1 ชุดพรามหมูบ้านห้วยงูในนะคุณแม่สุกันธามณีขัดพร้อมครอบครัวอีก1 ชุดเจ้าภาพสังฆทานนะมีพรามหมูห้วยงูใน1 ชุดคุณชัดชัยสุนโยคุณจิราพรเด็กหญิงเปรมิกาอินตะปัญญาคุณชัดชัยสุนโยคุณจิราพรเด็กหญิงเปรมิกาอินตะปัญญาอีก1 ชุดคุณสุนีสุรินพร้อมครอบครัวอีก1 ชุดคุณจรูนศิลป์คุณฉลวยอีไม่เอาใส่พานไว้ก่อนเอาใส่พานไว้ก่อนเจ้าเดี๋ยวเอาถ้าตัวนั้นเปิ่นจะเอาไปใส่คนเดียวก่อนรอเปิ่นประกาศก่อนหรือว่าจะเอาใส่พานมืดเขาก็จะเอาไปรวมกันใส่เนอะคุณจรูนศิลป์คุณฉลวยขันคำคุณแม่เสาคำนามบุญพร้อมครอบครัว1 ชุดคุณป้อเสานามบุญคุณแม่เสาคำนามบุญพร้อมครอบครัว1 ชุดอุทิศไปให้นายศรีทนสนธิยาคุณมนัสสุทธิสุนทรวงศ์พร้อมครอบครัวคุณสิริกรสิริกุลพิบุญพร้อมครอบครัว1 ชุดคุณพิไลวันสนธิยาอุทิศนางพีพันธ์สนธิยา1 ชุดนะเจ้าภาพสังฆทานต่อพอตู้สถานที่ปักเนื้อกำไว้หันก็ได้แม่มบึดถ้าเปิ่นบอกกันเปิ่นจะฮื้อปักก็ไปปักกันไปปักกันเลยไปปักคนเดียวก็ได้ตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนเนื้อเปิ่นจะฮื้อเฮากำหันกับเตือนนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเช็คกรรมการเดี๋ยวทุกอาจารย์เปิ่นจะประกาศก็กำไว้หันก่อนเขียนไว้หันก่อนนะเดี๋ยวพอตรงศิลาฤกษ์เปิ่นจะวางตรงหลุมศิลาฤกษ์นะเดี๋ยวเปิ่นก็จะได้เอาไปปักไว้เนอะสถาปักวางคุณปรัชญาคุณแสงเดือนปันดอนตองพร้อมครอบครัว1 ชุดคุณประภัสสอนคุณเพชรรัตน์ภูปรางทองพร้อมครอบครัว1 ชุดคุณประภัสสอนคุณเพชรรัตน์ภูปรางทองพร้อมครอบครัว1 ชุดคุณแม่ทาจิณการพร้อมครอบครัว1 ชุดคุณสมศรีมโนวรพร้อมครอบครัว1 ชุดคุณพ่อสมคุณแม่บุญปั่นตาเหียงพร้อมครอบครัว1 ชุดคุณนิคมคุณอารีคุณนิตยางูงามพร้อมครอบครัว1 ชุดคุณพีรดาสมเชียงใต้คุณไบรอันมาเซลเบอร์เน็ต1 ชุดคุณแม่ซุมแก้วเรือนพร้อมครอบครัว1 ชุดคุณเกตสรินอินคัตพร้อมครอบครัว1 ชุดคุณดวงจันทร์อินคัตพร้อมครอบครัว1 ชุดคุณแม่อุ่นเรือนอินแก้ว1 ชุดคุณจันทรากาทองพร้อมครอบครัว1 ชุดคุณสุเทพคุณบัวจันทร์สักเกล1 ชุดคุณยุพินเต็มไพรพร้อมครอบครัว1 ชุด อันนี้คือเจ้าภาพสังฆทานเนอะศรัทธาที่คุณโยมเพื่อนได้ส่งมาให้ได้ประกาศประชาสัมพันธ์พร้อมกับครอบท่านสท.ปรีชาอินทปรัญญาพร้อมครอบครัวอีก1 ชุดนางสาวพวงณภาคำฟูพร้อมครอบครัวอีก1 ชุดนี้อุทิศไปให้ป่อใจยะคำฟูคุณอารีรัตน์คุณเคนจิยามาอุชิ1 ชุดคุณจิราพรยังอุทิศให้ป่อท่านงูหินพญาเช็คคุณจิราพรยังอุทิศไปให้ป่อไอแม่ดีคำฟูอีก1 ชุดก็อนุโมทนาบุญครับศรัทธาสาธุชนทุกคนทุกท่าน ศรัทธาจะมาปูจาแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นศิลาแผ่นเพื่อจะได้ร่วมบุญวางศิลาฤกษ์เนอะเจริญปอนศรัทธาญาติโยมมาปูจาเอาที่คณะกรรมการมาจดเอาลายมาหมายเอาชื่อแผ่นดวงเนาะเอาเขียนไว้จะได้วางในแผ่นศิลาฤกษ์วางในหลุมที่เพื่อนจะได้วางศิลาฤกษ์ฐานศิลาฤกษ์ร่วมกันเท่ากับเฮาได้มีโอกาสสร้างกองบุญกองกุศลร่วมกันกับคณะเจ้าภาพซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์หลวงปู่ทองพระพรหมมงคลหรือว่าหลวงปู่ทองสิริมังคโลเนอร์ศรัทธาพี่น้องหมู่เฮาทั้งหลายครอบครัว
กิ่วแก้วนะโดยแม่จันฟองกิ่วแก้วพร้อมคณะลูกหลานของโยมแม่ซึ่งทั้งหมดเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่พระพรหมมงคลเหลือหลวงปู่ทองนะเปิดได้เป็นเจ้าภาพเก้าเจ้าสถาเก้าก็ได้เปิดโอกาสให้หมู่เฮาท่านเจ้าทั้งหลายได้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพร่วมกันในวันนี้บอกว่าจะเป็นแผ่นเลิกแผ่นดวงนะสถาเขียนวันเดือนปีเกิดของเฮาชื่อเสียงเรียงนามวันเดือนปีเกิดนะวางไว้ในฐานศิลาฤกษ์ฐานเจดีย์ที่เพิ่นจะได้กระทำการบูรณะปฏิสังขรณ์ต่อจากนี้ศรัทธาญาติโยมนะรับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหลังจากที่ได้วางศิลาฤกษ์แล้วเราก็จะได้มีการเริ่มต้นในการก่อร่างสร้างแปลงบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระธาตุเจดีย์ธาตุของเฮาที่วัดโสภณารามห้วยงูในฮื้อได้เป็นพระธาตุที่สง่างามเป็นที่สักการะบูชาแก่คนศรัทธาญาติโยมสมณศรัทธามูลศรัทธาที่เดินทางมาแสวงบุญอย่างวัดห้วยงูในวัดโสภณารามแห่งนี้ต่อไปตอนนี้ช่างศาลา ที่จะเป็นช่างที่ได้รับมอบหมายให้ทางเจ้าภาพมาก่อร่างสร้างแปลงธาตุเจดีย์นี้ก็ได้เดินทางมาประจำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะวางศิลาฤกษ์แล้วเพิ่นก็จะเริ่มพิธีเริ่มการก่อร่างสร้างแปลงต่อไปศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาถึงแล้วตอนนี้พี่น้องชาวเมืองฝางคณะของชมรมผู้ปฏิบัติธรรมวันเสาร์โยมแม่จงดีเชื้อกันทานะโยมแม่หลายๆนะได้หลายๆท่านจากบ้านเสาหินจากวัดพระพุทธบาทอุดมน้ำบ่อสวาได้เดินทางนำโรงทานมาร่วมออกโรงทานในวันนี้นะโรงทานมีหลายอย่างเนอะมีข้าวหนมนะมีขนมต่างๆข้าวหนมข้าวหนมครกเนาะแล้วก็กาแฟเนอะพี่น้องตังปังปอยวันนี้นำพุทราหรือว่าบัตตันนี่นะพุทราเอามาร่วมบุญเอาพุทรามาร่วมบุญครับเป็นออกมาเป็นโรงทานเนอะเฮ้อพี่น้องศรัทธาหมู่เฮาได้กินพุทราอร่อยล้ำของตังปังปอยเปิ้นมีเจ้าที่เปิ้นเป็นเกษตรกรเจริญปอนโยมแม่มาแล้วพี่น้องเชียงใหม่พี่น้องเชียงไฮ้ได้เดินทางมาถึงกันทึดแล้วเนาะก็จะมีพี่น้องจากวัดปากตางเจริญศรัทธาญาติโยมจากวัดปากตางเจริญเอาโรงทานมาร่วมบุญในวันนี้ตัวเนอะศรัทธาพี่น้องบ้านเฮานี้ไปร่วมบุญกับวัดปากตางเจริญมาโดยตลอดวันนี้ต่างวัดปากตางเจริญก็ได้นำโรงทานมาออกโรงทานที่นี่โดยเนอะ1 2เช็คเสียงตังพุ้นเป็นอย่างใดพ้องเอาเลยตังพุ้นเลยก็ได้เนอะ1 2เดี๋ยวขออนุญาตท่านมหากำเดียวเนาะสำหรับไม้มงคลนั่นญาติโยมทั้งหลายได้บูชาตามเจตนาเมื่อบูชาเรียบร้อยแล้วก็เอากำไว้ติดตัวก่อนเนอะไม้มงคลที่บูชาที่กองอำนวยการตามเจตนาเมื่อบูชาแล้วก็เอาไว้ติดตัวเก่าหั่นแหละเขียนชื่อใส่เอาสีเมจิกเขียนชื่อใส่ชื่อตัวเก่าสามีภรรยาครอบครัวลูก1 เล่มหลาน1 เล่มพ่อแม่เท่าใดก็เขียนชื่อไปในครอบครัวของเฮาเขียนเสร็จแล้วก็เอาไว้ติดตัวเก่าเวลาเปิ้นสืบชะตาเฮาก็เอาเข้าพิธีโดยตอนบ่ายถึงจะได้ตอกลักมงคลถ้าเฮาบูชาแล้วเฮาคืนให้กรรมการบึดก็จะเสาะหายากบ่มีไม้สำหรับเอาไปตอกวางศิลาฤกษ์อันนี้ทำความเข้าใจญาติโยมเนาะอันนี้มนท่านมหาเลย
ก็ทำความเข้าใจแจ้งให้ศรัทธาได้ทราบเนอะท่านอาจารย์ได้แจ้งให้ทราบชัดเจนแล้วตะกี้มีคนมาถามอาตมาก็ตัดสินใจบ่ได้ว่าจะยังใดนะ ตอนนี้ท่านอาจารย์บอกว่ากำไว้กับตัวหั่นรอพิธีรอเพื่อนบอกก่อนกำไว้หั่นจะได้บ่หายเนอะถ้ากลัวหายก็ใส่ในย่ามไว้ใส่ในถุงไว้แล้วก็ตอนที่เปิ้นประกาศว่าตอนนี้เนอะเอาลักไปปักได้ก็ไปปักตามที่เปิ้นบอกตอนนี้พังจะเอาไปเนี่ยเตือนเนอะยังบ่อนุญาตทำกิจกรรมอย่างเตื้อเพราะว่ายังบ่ได้ประกอบพิธีอันเป็นมังคละมงคลอย่างเตื้อเนาะเดี๋ยวถ้าเปิ้นเริ่มพิธีเจริญพระพุทธมนต์อย่างแล้วครูบาอาจารย์เปิ้นจะได้ประกาศบอกตอนนี้เหลือบรรนักแล้วเนอะเหลือบรรนักแล้วศรัทธาญาติโยมซองจดหมายตั้งเพมีเนอะศรัทธาที่จะเขียนชื่อเสียงเรียงนามจะให้หอมหยังมาที่กองอำนวยการอยู่ที่ปื้นต้นไม้เพื่อนเนอะข้างศาลานี่นะศรัทธาปื้นต้นไม้นะอีแม่เอาอันมิดยับกันไกอย่างก่อนนะแม่กันไกก่อนนะ อันเปิ่นแปะไว้นักเนอะปฏิทินไผ่ที่ปูจาแผ่นดวงแผ่นจัตตาอย่างเรียบร้อยนะตัง คณะกรรมการเปิ่นก็จะแจกปฏิทินให้ตัวนะแต่ว่าบอกให้ก่อนว่ามีจำนวนจำกัดศรัทธาหมดแล้วก็หมดเลยก็คือบ่มีแล้วก็จบข่าวมาให้เอาก็บ่มี แผ่นนี้กำไว้ก่อนกำไว้หมดเลยเดี๋ยวถ้าเปิ่นบอกก่อนตึงไม้นั้นนะกำไว้ก่อนเนอะกำไว้กับตัวก่อนกำไว้กับตัวรอเปิ่นบอกก่อนรอครูบาอาจารย์เปิ่นบอกไผมีไม้เอามาปักเนอะอีน่ะก็ไปปักเนาะตอนนี้กำไว้กับตัวถึง2อย่างนั้นนะเปิ่นจะบอกประกาศประชาสัมพันธ์ดูบาบึษเนี่ยท่านอาจารย์ใหญ่ครูอภิวัฒนวิกรมเปิ้นจะบอกถ้าเปิ้นบอกประกาศตอนนี้ไผมีลักเนอะไปปักลักเอาลักไปปักที่ฐานวางศิลาฤกษ์เขาก็จะได้ร่วมกันเอาลักไปปักไว้ตอนนี้กำไว้กับตัวก่อนกำไว้กับตัวหั่นนะเดี๋ยวเข้าพิธีที่เปิ้นสืบชะตาเวลา10 นาฬิกาเนอะ10 โมงตรงเริ่มประกอบพิธีทางศาสนาไหว้พระหับศีลสืบชะตากันวันนี้ก็เป็นโอกาสเลิกงามยามดีเริ่มต้นศักราชใหม่ปี 2569 ได้มาสร้างกองบุญกองกุศลร่วมกันได้มาร่วมกิจกรรมสำคัญการวางศิลาฤกษ์การก่อร่างสร้างแปลงบูรณะปฏิสังขรณ์ธาตุเจดีย์ของวัดโสภณารามของเฮาสาธุตุปีอ่อยมาถึงแล้วอันนี้อันปูจาปูจานี่ได้ปฏิทินเนาะได้ปฏิทิน1 เล่มเนอะศรัทธาได้ปูจาปฏิทิน ปูจาไม้มงคลปูจาแผ่นดวงชะตาเก็บไว้ก่อนอีแม่ไปหื้อหายเนอะถ้าเปิ้นประกาศว่าเอาไปปักก็เอาไปตอนนี้เก็บไว้ก่อนบ่หื้อปักเตื้อย่ำถึงเลิกงามยามดีเตื้อเก็บไว้ของไผของมันบ่ต้องฝากไผไว้เวลาเปิ้นบอกตอนนี้ไผมีลักเอาไปปักวางตีหลุมที่ฐานวางศิลาฤกษ์เฮาก็เอาไปปักพร้อมกันพร้อมกับแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นเลิกแผ่นดวงชะตาเนอะ ก็มีอยู่บัดนักต่อใดนะศรัทธาญาติโยมตอนนี้รู้สึกว่าเหลือจำนวนที่บัดนักแล้วศรัทธาไผ่ที่มาก่อนก็ถือว่ามีโอกาสได้ก่อนเนาะตอนนี้ครูบาอาจารย์เคลื่อนสีขาวของเฮาก็ทยอยเดินทางกันมาถึงหลายรูปหลายองค์แล้วท่านพระอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมพอคลื่นสีขาวได้เดินทางมาถึงตะวาแล้วศรัทธามานอน
อนเอาอากาศหนาวที่บ้านห้วยงูในตัวกันมีลูกเนนติดตามมา4 รูปนี่ท่านอาจารย์พระครูสมุวิสุวัตวรกิจโจนะผู้อำนวยการสถานีวิทยุวัดฝายหิน 104.50 เมกะเฮิรตซ์ก็ได้เดินทางมาถึงเมื่อแต่เจ้าแล้วออกมาตั้งแต่ตี4 ครึ่งนะตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วเช่นเดียวกันตุลุงหลวงปู่นะหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะตุปี้อ้อยนะมาติดตามหลวงปู่ก็มาถึงแล้วเช่นเดียวกันก็เดียวท่านอาจารย์เจริญเนอะสลับซับเปลี่ยนกันจิมรอตุลุงยองท่านอาจารย์ชัยวัฒน์นาคเสโนถ้าตุลุงยองเดินทางมาถึงก็จะได้มาช่วยกันอูจ๋าประชาสัมพันธ์อยู่ที่กองอำนวยการตัวเนอะมีชื่อเสียงเลี้ยงน้ำศรัทธาญาติโยมที่ให้หอมต่างๆก็จะให้ศรัทธาญาติโยมได้มีโอกาสร่วมบุญร่วมกุศลกันจนไปถึงเวลา11 นาฬิกาเนอะศรัทธาถึง11 นาฬิกาเนาะใครจะให้จะหอมอย่างก็มาให้มาหอมกันเนอะตุลุงเลินในฐานะของเจ้าภาพเจ้าภาพเจ้าของสถานที่พื้นที่เมืองฝางจะได้ช่วยกันอู้กันจะประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้เนอะตุลุงจัดการต่อเดี๋ยวจะได้ไปพบปะครูบาอาจารย์ก่อนพี่น้องคณะสัตยาบ้านห้วยงูในกู้หอกู้เฮียนพี่น้องคณะสัตยาต่างบ้านต่างจองที่ได้เดินทางมายังขวงแก้วอารามของวัดโสพนารามบ้านห้วยงูในของเฮาในวันนี้เป็นวันดีวันที่4 มกราคม 2569 วันดีเนอะพี่น้องเนอะวันนี้เป็นแห่มหน้าหนึ่งประวัติศาสตร์ของบ้านห้วยงูในเฮาเนอะเฮาก็จะมีพิธีสืบชะตาหลวงหรือว่าสืบชะตาหมู่บ้านแล้วก็ช่วงบ่ายมีพิธีวางศิลาฤกษ์สร้างพระธาตุเจดีย์เรียนเชิญเนอร์ภายที่เดินทางมาแล้วก็ใส่ขันแก้วตัง3ขันศีลขันนำตางเรียบร้อยแล้วก็มาแจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพไม้มงคลไม้มงคลแล้วก็แผ่นดวงเนอะแผ่นดวงแล้วก็ภายใครสืบชะตาก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดแล้วก็เอาไปใส่ที่บาทหลวงอายุเนอะตามอายุเนาะวันเดือนปีเกิดแล้วก็ใส่จตุปัจจัยตามอายุเกิดเนอะ60ก็ใส่60ก็ได้หรือจะใส่108 109ก็ได้เนอะแล้วก็มาบูชาไม้มงคลเนาะชุดตัวใดแม่ชุดละ99เอาเลข99เนาะ99ดีกว่าเลขมันงามดีเนาะส่วนมากเปิ้นก็ตึงบ่ท้อนนะเนาะเอา99เอา99 บาทเนอะเนาะเอา99นะเนาะส่วนมากเพิ่นตึงบ่ท้องเป็นธรรมเนียมหรอเป็นธรรมเนียมเพิ่นตึงบ่ท้อน99 บาทเด้อเขียนชื่อนามสกุลตึงแผ่นทองตัวเนาะแผ่นทองตัวไหนแม่แผ่นทองละ20 บาทเนอะก็เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเนอะแผ่นทองเขียนบ่ได้ก็คือคณะกรรมการมีแบงค์ปันแลกแบงค์ย่อยก็ทำคณะกรรมการเนอะบ่เป็นหยังจะเอาแบงค์ใหญ่มาแลกแบงค์ด้วยก็ได้เรียนเชิญเนอะพี่น้องเนอะวันนี้เฮาได้มาสร้างประวัติศาสตร์คือกับลูกกับหลานคือกับครอบครัวเนอะวันนี้จากพระธาตุที่เฮา
ก็จะได้บูรณะปฏิสังขรณ์ให้มันสดสวยงดงามเรียนเจอเนอร์ไม้มงคล99 บาทเนอร์แม่เนอร์เราก็เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เอาเก็บไว้ติดตัวก่อนเนอะไว้ติดตัวก่อนเนอะก็เดี๋ยวเพื่อนขึ้นไปตอกก็จะได้ไปตอกที่วงศิลาฤกษ์เนอะที่หลุมเนาะ99 บาทนะแม่เนอะไม้มงคล99 บาทแล้วก็แผ่นดวงแผ่นเงินแผ่นทองก็20 บาทเนาะ20 บาท120ได้2อย่าง120เต่าอายุ120 ปีเนอะโอ้เข้าท่าเฮ้ยเข้าท่ามันตรงล็อกไปเดียวอายุ120ภาษาเฮามาปูจาไม้มงคลอัน99แล้วก็พุทธมดอนตีเป็น100บูชาแผ่นดวงแผ่นเงินแผ่นทองอย่า20 บาท120โอ้จับพอดี120ภาษาโอ้จับพอดีเนอะมันมีที่ไหนนะวันนี้วันจับพอดีวันนี้ถึงวันจับแต่จับสปะจับเหนือจับใต้ตะวันออกโอ้เขาท่าเนอะพี่น้องเนอะบูชา99 บาทแล้วก็ทำซาวเนาะเป็น120ทำเนียมเนาะทำเนียมแบบเป็นอย่างเปิ้งนี้กันเปิ้งหูกันเนาะเปิ้งหูกันเป็นธรรมเนียมเนาะเขียนชื่อก่อนก็ให้กรรมการก็ได้เนาะคณะกรรมการตั้งผู้ช่วยผู้หลวงเขาเอาสมเขาตั้งผู้มีแลกแบงค์ใหญ่ก็แลกก็ได้เนาะที่กรรมการเนาะแลกหั่นแบงค์ปันแลกแบงค์ย่อยก็ได้เนาะได้ปฏิทินโดยกะเนาะเอาไม้มงคลนี่เปิ้นสมนาคุณไม้ปฏิทินเนอะปฏิทินนี่ของหลวงปู่เนาะของหลวงปู่ดอยเนอะหลวงปู่พระครูปฏิทานธรรมทินเนอะไม้มงคล99 บาทแผ่นเงินแผ่นทอง20 บาทไม้มงคลนั่นก็เขียนชื่อนามสกุลมันมีอยู่4 ด้านเขียนชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อลูกก็ได้เนอะมันมี4 ด้านหรอมี4 ด้านก็เขียน4 ด้านนะแล้วก็แผ่นเงินแผ่นทอง20 บาทแล้วก็สมคุณด้วยปฏิทินของวัดพระธาตุจอมพอเวียงป่าเป้าเนอะมาแล้วก็ใส่ขันแก้วตั้ง3เนอะขันศีลขันน้ำตาลเนาะแล้วก็ปูจาของชะตาเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดเนอะอายุต่อใดก็ใส่เต้าอันเอาใส่ในบาทหลวงเนอะบาทหลวงไม้มงคลกะ99 บาทเนอะไม้มงคลนั่นเลี้ยงเข้านะไม้มงคลนั่นไม้มงคลแบ่งเป็น2 แถววะถ้ามันเป็นแถวมันจะง่ายเนาะอันแรกกลางแรกตังอยู่99 บาทเด้อเอาแผ่นดวงไปแหมแผ่นเป็น120ปะท่อจับพอดี3 อย่างนะตุ๊3 อย่าง100เหรอ3 อย่าง100เหรอมีไม้มงคลแล้วก็แผ่นดวงปฏิทินนี้สมนาคุณได้3 อย่างได้100 บาทเนาะหรือว่า99เรียนเจอเนอะกรรมการก็ได้เนอะกรรมการเขียนหรือจะเขียนคนเดียวก็ได้เนอะเขียนคนเดียวก็ได้แล้วก็เก็บไว้ก่อนเราก็จะได้ตอกมันมีไม้มงคล9 อย่างหรอกมันจะมีความหมายแต่ละอย่างเนาะเรียนเจอเนอะพี่น้องคณะสัทธาบ้านห้วยงูในเฮา300 หลังคาเรือนอย่างน้อยก็600 คนขึ้นละเนาะ600 คนขึ้นวันนี้ก็ได้ขอได้มาสักเกิงนึงก็โอเคละเนาะโอเคละ300 หลังคาเรือนพี่น้องบ้านห้วยงูในเฮาก็ยังมานับประชากรแฝงแหมพี่น้องคนหนูเฮานี่ก็ประมาณสัก800-900 ครอบครัวหลัก
ชากรแฝงแห่งก็เป็นปันปลายวะเป็นปันปลายวะละวันนี้วันดีเนอะก็เรียนเจอเนาะครูบาอาจารย์พระสังฆะขึ้นสีขาวเจ้าของพื้นที่หลวงพ่อพระครูศรีรัตนคุณเจ้าวาดวัดโสพนาราม แล้วก็มีครูบาอาจารย์ภายในตำบลสันทรายนี่ก็เริ่มทยอยมาละท่านอาจารย์วัดสีถ้อยก็มาช่วยตั้งแต่ตะวาละหลวงพ่อพระครูอภิวัตรวณวิกรมพอขึ้นเสียขาวหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเจ้าวาดวัดปากทางเจริญก็เดินทางมาถึงเมื่อตะวาละหลวงพ่อท่านอาจารย์พระสมชาติหลวงพ่อพระครูวิสุวัดวรกิจโจก็เดินทางมาถึงแล้วครูบาอาจารย์ตลอดจนถึงประเดชพระคุณหลวงปู่พระครูปฏิทานธรรมทินหลวงปู่ดอยวัดพระธาตุจอมพอหรือว่าวัดอรัญญวารีเนาะพระจำมาพิษ ย่ำจอมพอครูบาอ๋อยก็มาแล้ว ตัววีอ๋อยท่านอาจารย์ทวีศักดิ์หรือตัววีนมก็ได้เดินทางมาถึงกันละประมาณตั้งแต่ตะวาละทีมงานถ่ายทอดวัดฝ่ายหินขณะนี้ถ่ายทอดสดผ่าน YouTube แล้วก็ผ่านสถานีวิทยุของวัดฝ่ายหินเป็นแม่ข่ายลักก็สัญญาณไปที่วัดปากทางเจริญขึ้นสีขาวก็กระจายกันไปตามสถานีวิทยุในเครือข่ายขึ้นสีขาวของเราอยู่ในขณะนี้ก็ออกอากาศถ่ายทอดสดตั้งแต่ตีสามมาละพี่น้องคณะสัตยาญาติโยมเนอะใครพอตัวเก่าก็เข้าไปที่ YouTube เขียนคำว่าพิมพ์คำว่าวัดฝายหินก็จะปรากฏขึ้นที่ในที่ YouTube เนอะวัดฝายหินเนาะวัดฝายหินได้หันทั้งภาพทั้งเสียงเฮาก็จะมีพิธีสืบชะตาหลวงประมาณ9 นาฬิกา 59 นาทีวันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุทธิตานุรักษ์ด็อกเตอร์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอจะมาเป็นประธานเนาะแล้วก็มีพระสังฆะภายในตำบลเฮานี้แห่ม9 ตน 9 องค์หลวงพ่อห้อยนูนอกหลวงพ่อห้อยนูกลางหลวงพ่อวัดศรีถ้อยหลวงพ่อวัดนันทารามหลวงพ่อวัดศรีบุญเรืองหลวงพ่อวัดต้นซ่านเนาะวัดสันทรายเฮานี่ก็หลายตนหลายองค์ภายในตำบลสันทรายเฮานี่แล้วก็มีครูบาอาจารย์พระสังฆะขึ้นสีขาวก็หลายตนหลายองค์ที่กำลังเดินทางมาก็มีหลวงพ่อพระครูปราโมทกัลยาพระอาจารย์พระอาทรงหวังเนาะวัดม่อนห้อยแก้วตุลุงยองอาจารย์พระครูสารทิศสารธรรมวัดหนองเหียงเนาะวัดหนองพระขาว จำชื่อเพชรหลวงพ่อวัดอย่างวัดเมกะเนาะก็มาเนอะก็หลวงพ่ออาจารย์มหานพดลก็อยู่ระหว่างเดินทางเนอะครูบาอาจารย์พระสังฆะหลายตนหลายองค์หลายตนหลายองค์เพื่อนก็ติดศาสนกิจเนาะหลายตนหลายองค์เพื่อนก็ใจก็ใครมาติดศาสนกิจอันนี้เขาก็ว่าอย่างตนใดที่ว่างปฏิศาสนกิจก็เดินทางมาร่วมอย่างหลวงพ่อรองเจ้าอำเภอดอยหล่ออาจารย์พระครูอภิวัตรวณวิกรมนี่ก็ปฏิศาสนกิจอันใดก็เดินทางมาถึงเมื่อตะวาละพร้อมกับลูกศิษย์พร้อมกับป่อสลาวันนี้เรียนเจอเนอร์วันนี้ได้รับความเมตตาจากคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่พระพรหมมงคลหรือหลวงปู่ทองสิริมังกโลวัดพระธาตุสีจอมทองโดยคุณโยมแม่จันฟองกิ่วแก้วคุณเชิดพงศ์กิ่วแก้วผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปินทยา
คุณพฤกษาติติธนาวินโชคทันตแพทย์พงเพชรกินแก้วคุณน้ำเพชรกินแก้วคุณเกษมบุตรบัวเด็กชายเพชรกินแก้วเด็กหญิงพรชิวากินแก้วคุณกัญญาคำปันในนามบริษัทเพชรอินทรีย์ทานสปอร์ตจำกัดในนามบริษัทเขมรัตน์ทานสปอร์ตจำกัดในนามบริษัทนครหลวงคอนกรีตจำกัดเป็นเจ้าภาพสร้างพระธาตุณวัดโสพนารามห้วยงูในที่นี่ร่วมกับพี่น้องคัตสดาบ้านห้วยงูในกับพี่น้องทั่วสารทิศผ่านขึ้นเสียข่าวในวันนี้ที่เราจะได้ร่วมด้วยช่วยกันภาคเจ้าสืบชะตาหลวงสืบชะตาหมู่บ้านภาคบ่ายเราก็จะได้ร่วมด้วยช่วยกันวางศิลาฤกษ์ร่วมกันพร้อมกับเจ้าภาพใหญ่ในวันนี้เรียนเจอเนอะพี่น้องเนอะใครยังมาได้กินข้าวง่ายเตี้ยก็มีข้าวต้มเนอะมีข้าวต้มตลอดจนถึงอนุโมทนาประกาศกองอินกองผมกองพยยมราชผีเก่าเน่าเมินเชี่ยววัดเชี่ยววาอันสิ่งสถิตณที่วัดโสพนารามที่นี่สิ่งสถิตต้นไม้ต้นตอกขุนดอยห้วยน้ำให้นาป่าตางที่ได้ยินเสียงไปถึงยังแวดอาณาเขตบ้านห้วยงูในนี่เจ้าภาพสังฆทานคุณโยมกนกพิษชัยนาพร้อมครอบครัวคุณโยมโคบายากิคุณจันทิพย์อินตะปัญญาคุณนัทวุฒิศิลาพันธ์คุณอาทิตยาวงคำคุณสุรกิจยศอ้ายพร้อมครอบครัวคุณเจรพรยังคุณจิราวันสุพลพร้อมครอบครัวคุณแม่ผินฤทธิ์แจ่มพร้อมครอบครัวคุณสมศักดิ์คุณบัวพันธ์คำอินทาพร้อมครอบครัวเจ้าภาพสังฆทานเรียนเชิญเนอจะเป็นเจ้าภาพไม้มงคลก็ชุดละ99 บาทได้แผ่นดวง1 แผ่นได้ปฏิทิน1 ชุดเจ้าภาพสังฆทานต่อคุณกนยาดวงตาพร้อมครอบครัวคุณสิริพรคุณทยาธรเขมวัฒน์กิจอุทิศฮือคุณป้อลังสันเขมกิจแล้วก็ฟาร์มหมูบ้านห้วยงูในคุณแม่กันทามณีขันติพร้อมครอบครัวเจ้าภาพสังฆทานต่อคุณชัดชัยสุนโยคุณจิรพรเด็กหญิงเปมิกาอินตะปัญญา2 ชุดคุณสุนีสุรินพร้อมครอบครัวคุณจรุนศิลป์คุณเฉลยขันคำคุณแม่เสาคำนามบุญพร้อมครอบครัวอุทิศเธอคุณพ่อเสานามบุญแม่เสาคำนามบุญพร้อมครอบครัวอันนี้2 ชุดน่าจะ2 ชุดเนาะอุทิศเธอนายสีทนสนธิยาคุณมนัสจุดที่ถอนวงพร้อมครอบครัวคุณสุทธิกรสิริกุลพิบูลพร้อมครอบครัวคุณพิไลวันสนธิยาอุทิศเธอนางพิรพันธ์สนธิยาเจ้าภาพต่อสังฆทานคุณปัชญาคุณแสงเดือนปันดอนตองครอบครัวชุดละ99 บาทตีเป็น101ได้3 อย่างเนอะโอสาธุพี่น้องต้นซานพี่น้องต้นซานเนอะชุดละ99 บาทเนอะ99 บาทได้ไม้ตอกมงคล1 อันแผ่นดวง1 ดอก1 ดวงแล้วก็ปฏิทินเนอะปูจาเนอะปูจาแล้วเอาไว้ที่ตัวก่อนเอาไว้ปูจาใส่นั่นเนอะแล้วก็ปูจาดวงเนอะปูจาดวงก็เอาไปขอซองที่กรรมการเนอะอายุเท่าใดอย่างแม่นี่75ก็ใส่75เนอะ
เสีย75ว่าไม่การแล้วก็ตัวไปเลินนี่มาไม่จ้างการตัวไปเลินนะบัดนี้อู้เต็มเสียงแล้วเนอะมาอ้อมเสียงละอย่าใส่เต็มสเต็ปละ เรียนเชิญ99 บาทได้ไม้ตอกมงคลได้แผ่นดวงอีนะได้แผ่นดวงแล้วก็ได้ปฏิทินเนอะรายชื่อต่อคุณปัชญาแสงเดือนปันดองตอนครอบครัวคุณประภัสสรคุณเพชรชลัดผู้ปางทองพร้อมครอบครัวอันนี้2 ชุดคุณแม่ทาจิณการพร้อมครอบครัวคุณสมศรีมโนวรพร้อมครอบครัวบาลังจมเจสมศรียะกะ คุณป้อสมคุณแม่บุญปันตาเหียงพร้อมครอบครัวคุณนิคมอาลีคุณนิตยางูงามพร้อมครอบครัวคุณพิษอาดาสมเสียงใต้คุณใบอั้นมาเชียวเบิร์ดเด่นพร้อมครอบครัวคุณแม่สุขแก้วเรือนพร้อมครอบครัวคุณเกตชลินก็ขันติพร้อมครอบครัวอ่านพิษก็ขอสุมาเนอะคุณดวงจันทร์อินขันติพร้อมครอบครัวคุณแม่อุ่นเรือนอินแก้วพร้อมครอบครัวคุณจันทราคุณจันทรากาทองพร้อมครอบครัวคุณสุเทพคุณบัวจันทร์ซักเรียวคุณยุพินเต็มภัยพร้อมครอบครัวประกาศกองอินกองผมกองพยายมราชผีเก่าเน่าเมินเชี่ยววัดเชี่ยววาขี้ตีนขี้มืออีพ่ออีแม่ปูป้านาอาที่ได้สร้างวัดสร้างวาวัดโสพนารามห้วยงูในที่นี่คือเขาเหล่านั้นมาอนุโมทนาอันเป็นลูกหลานตานเต้าอันเป็นตระกูลงนงกของพี่น้องคณะศรัทธา6 ฝั่งที่นี่หนอแต่งดินหินแต่งหากที่ได้ฝัง6เอาไว้ที่ห้วยงูในวันนี้เฮาได้มาสร้างร่วมสร้างห้างแปลงเป็นมังกะละในวันนี้ที่เฮาได้ช่วยกันร่วมกันสืบชะตาแล้วก็ช่วยกันแปลงพระธาตุที่นี่ในวันนี้พระอาจารย์มาสมศาสตร์ FC ถามหาเนอะอยู่ปุ่นเนอะที่หลองเข้าที่ต้อนรับคณะสงฆ์เนอะที่ต้อนรับคณะสงฆ์อนุโมทนากับชมรมผู้ปฏิบัติธรรมทุกวันเสาร์โดยคุณแม่จงดีเชื้อกันทามาตั้งโรงทานเนอะโรงทานเนี่ยอย่างแม่ขนมโคกก็ว่ากาแฟFC จะพระท่านอาจารย์สมศาสตร์อยู่ปุ่นเนอะอยู่ปืนหลองเข้าที่ต้อนรับคณะสงฆ์ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมอยู่ที่ปัลลำปุ่นเนอะที่ปัลลำปุ่นที่ต่องตึงปุ่นเนอะที่ต่องตึงปุ่นแล้วก็ท่านอาจารย์พระครูวิสุวัตรวรากิโจมันแต่ว่ามันท่านอาจารย์ปุ่นจะเมตตามาออกงานเนอะเพราะอย่างติดสารกิจต้องเฝ้าต้องดูแลระบบออกอากาศก็บอกค่อยมีเวลาวันนี้เมตตาพี่น้องคณะศรัทธาบ้านห้วยงูในได้มาเหยียบมาย่ำของแก้วอารามของวัดห้วยงูในเฮาวันนี้เนอะปุ่นหลวงพ่อเพิ่นอยู่ที่เครื่องถ่ายทอดท่านอาจารย์พระครูอภิวัตรได้กรมพอขึ้นสีขาวก็อยู่ที่ปลำเนอะที่ปลำปุ่นน่ะที่ปลำกับสามเณรน้อยอีกเขียวสัง4 ตน 4 องค์เนอะ4 ตน 4 องค์อีกเขียวสัง9 ขวบ 6 ขวบ 7 ขวบปุ้นลูกตา2 อย่างปุ้นเอามาเป็นสาวยุคเซ็ตเอาก็จุนเจียกันไปเนาะเดินเจอเนอะแล้วก็หลวงปู่ดอยหลวงปู่พระครูธรรมไปเททานธรรมทินเนอะหลวงปู่ดอยก็เมตตามากู้ครั้งเนอะมากู้ครั้งที่วัดห้วยงูในโดยหลวงพ่อพระครูศรีรัตนคุณหลวงพ่อเจ้าวาดวัดโสพนารามห้วยงูในเฮานี่ก็เปิ้นก็มีความปิติยินดีมีครูบาอาจารย์มีคณะศรัทธาทั้ง4 ทิศมาร่วมโดยช่วยกันมาทำบุญในวันนี้
เป็นสร้างความปิติยินดีเป็นมังกรละแล้วก็มังกรละยิ่งเขาได้นิมนต์พระสารเนาะพระสารที่เขาหันนั่นนะอายุ100 กว่าปีละที่จริงแล้วก็จะมีพี่น้องห้อยงูเนี่ยได้ไหวได้สาวันนี้เปิดโอกาสให้ด้วยความเมตตาหลวงพ่อพระครูศรีรัตนคุณเจ้าอาวาสวัดโสภณารามห้วยงูในได้นิมนต์ลงมาเป็นประธานในวันสืบชะตาเนอะคือพี่น้องลำปางมาไหวมาสาคือพี่น้องในห้วยในเวียงมาไหวมาสาคือพี่น้องดอยหล่อมาไหวมาสาอายุ100 กว่าปีเนอะเรียนเจิญเนอะไผ่จะตอกไม้มงคลชุดละ99 บาทได้ไม้มงคล2ได้แผ่นดวง3ได้ปฏิทินของหลวงปู่เนอะเรียนเจอเนอะแล้วก็ไผ่จะสืบชะตาก็เขียนชื่อวันเดือนปีเอาไปใส่ในบาทหลวงนั่นเนอะจตุปัจจัยทั้งหมดเราก็จะได้รวบรวมเอาไปสร้างพระธาตุของเฮาเนอะวันนี้ก็เรียนเจิญเนอะเรียนเจิญพี่น้องคณะสัตยาเนอะก็ไผ่ยังบ่ได้ปูจาไม้มงคลก็เรียนเจิญเนอะหรือว่ายังบ่ได้ใส่โขงชะตาเนาะโขงชะตาบาทใหญ่เนอะบาทหลวงโยงฝ้ายไปละมาจังใดแม่อันนี้เลยนิมนต์อาจารย์ผมก็ยังมาได้จองเด้ออาจารย์ตัวพี่อ้อยก็เป็นมือทำงานของหลวงปู่วัดพระธาตุจอมพอบัลลังก์ตุลุยองมาแล้วก็ถ้าจำรถของท่านอาจารย์พระครูกนยาปาโมดเนาะท่านอาจารย์สมหวังถ้าจำมาเพชรนะน่าจะแม่นแล้วก็วันนั้นมีโอกาสมีบุญได้นั่งรถท่านอาจารย์พระครูวัดม่อนห้อยแก้วไปจอมไปอมก๋อย น่าจะแม่นละท่านอาจารย์พระครูกนยาปาโมดท่านอาจารย์ตุลุงยองเนาะท่านอาจารย์ชัยวัฒน์นาคเสโนหรือตุลงยองเฮาก็น่าจะเดินทางมาถึงละครูบาอาจารย์พระสังฆะหลายตนหลายองค์เด้อที่เดินทางมาในวันนี้เนาะแล้วก็ครูบาอาจารย์ภายในตำบลเฮาเนาะหลวงพ่อห้อยงูกลางหลวงพ่อห้อยงูในเนาะครูบาอาจารย์พระสังฆะหลวงพ่อวัดศรีบุญเรืองหลวงพ่อวัดนันทารามเนาะครูบาอาจารย์พระสังฆะเนอไผ่จะไปจิมลงทานชมรมผู้ปฏิบัติธรรมทุกวันเสาร์อันนั้นลงทานโดยธาตุมาแล้วโดยผู้ใฝ่ธรรมวัดพระธาตุสีมาโพตโพธารามวัดพระธาตุม่อนเป็นโดยแม่บัวพันธ์แม่คำเกื้อการลงแล้วก็มีหลายท่านเนาะเอาเข้านุกงาเนอะเข้านุกงาเนอะสูตรพี่น้องหัวฝายพี่น้องไทยใหญ่เฮาเนอะสูตรว่าจิมพอเนอะบัดเจ้เข้านุกงาละพี่น้องลาหูนะพี่น้องลาหูนี่เนี่ยจะบอกอันนี้เนอะคนละสูตรกันเนอะอันนี้สูตรพี่น้องหัวฝายจิมเนอะแล้วก็เดี๋ยวกำลังมาถึงละกำลังตานอยู่เนอะตุ๊กไปเลินก็เอานมหั่นกระป๋องต้องกินกับนมเนอะกินกับนมมันลำคนเท่าเนี่ยเพิ่นกินกับน้ำอ้อยกับน้ำตาลลองมาประยุกต์กินกับนมข้นเขาท่าอยู่ถ้าได้จีนี่จะลำอยู่ถ้าทอดนี่จะอมน้ำมันไปหน่อยจะจีก็จะลำเนอะลงทานก็มีหลายลงทานเนอะหลายชื่อลงทานเดียวกันเนอะเดี๋ยวเสาะพอก่อนก็เรียนเจิญเนอะโอ้มีแหมชื่อหนึ่งสุมาเตะลืมอาจเจ้าภาพสังฆทานเนอะประกาศกองอินกองผมกองพยยมราชท่านสทปีชาอินตะพร้อมครอบครัวนางสาวพวงนภาคำภูพร้อมครอบครัวนิอุทิศป่อชัยยะคำภู
คุณอาลีรัตน์คุณเคนจิยามาอุชิพร้อมครอบครัวเนาะอันนี้1 ชุด1 สังคุณจิราพรยังอุทิศให้ท่านงูหินพญาท่านงูหินนกยาเช็คแล้วก็คุณจิราพรยังอุทิศให้ป่ออ้ายแม่ดีคำฟูอันนี้เจ้าภาพสังฆทานสุมาอภัยตัว มีตังปืนบ่ได้อ่านก็เรียนเจอเนอะพี่น้องคณะสัตยาเฮามีสตุ้งสตังก็เป็นอย่างเนอะเฮามีให้มีแหงเฮาก็มาช่วยกันตั้งแต่วันดงวันดาละ3 4 5 วันมาแผงปามปลำมาพิวมากวาดมาช่วยกันยกโต๊ะยกตังขนเข้าขนของมากวาดมาเพียวเฮาก็ได้บุญได้กุศลเหมือนกัน งานใหญ่อย่างอี้เนี่ยคนเดียวบ่ได้พี่น้องคณะสัตยาก็จะต้องร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้ละมือคนนิดคนหน่อยก็เกิดเป็นงานใหญ่อย่างวันนี้พี่น้องคณะสัตยาเฮามีเงิน100เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเฮามีให้มีแหงเฮาก็หอมให้หอมแหงเฮาอยู่บ้านโกกะนะโมลูกบ่ได้บ่เป็นหยังได้ยินเสียงพ่อหลวงประกาศได้ยินเสียงแกวัดประกาศได้ยินเสียงตุหลวงประกาศเฮาก็ยกมือ10 นิ้วโอ้วันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุธานด็อกเตอร์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมตตาเดินทางมาถึงแล้วเนอะเดินทางมาถึงแล้วรบกวนฝากไอ้น้องดูแลคนขับรถตัวเนอะอันไอ้ไม่น้อยมิดก็ได้พอเนอะน้ำคงน้ำแข็งเครื่องดื่มอ๋อเรียนเชิญคนขับรถเนอะรถเบนซ์รถโตโยรถแล้วก็ฟอร์จูเนอร์สีดำเนอะแล้วก็รถสีขาวก็เรียนเชิญเอาไปจอดรบกวนเอาไปจอดตั้งนอกกับนอกรบกวนเอาไปจอดตั้งนอกกับเนอะสารทีขับรถตู้เจ้าเอาไปจอดตั้งนอกกับเนอะจอดตั้งหลังเนอะจอดตั้งหลังที่จอดรถปะเลอะเนอะถามชลบเนาะเดี๋ยวจะมีชลบเฮาบริการเนอะรถเอาไปจอดตั้งหลังก็ได้เนาะจอดที่ลานขวางตั้งหลังเนอะก็เดี๋ยวก็จะมีรถมาแหมนักอยู่เนาะเฮาก็จะนี้ก็วันนี้หลวงพ่อได้เมตตาเดินทางมาแล้วเนอะลงทานผู้ปฏิบัติธรรมบ้านหัวฝายเนอะบ้านหัวฝายได้เอาใส่ในซองเอาใส่ในตู้ก็ได้ใส่ในตู้เนอะลงทานเนอะลงทานมาแล้วเนอะเข้าลงทานเข้าปุกบ้านหัวฝายคณะสัตยาบ้านหัวฝายเนอะแล้วก็ลงทานผู้ปฏิบัติธรรมทุกวันเสาร์ที่ปฏิบัติธรรมที่สำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่21ของวัดพระพุทธบาทโดยคุณแม่จงดีเชื้อกันทาเนอะพร้อมคณะแต่กี้ไม่อามเนาะไม่อามบ้านอย่างเมืองแร่เนาะเอาข้าวต้มข้าวควายมาตัวเนอะข้าวต้มคาราบาวเจอเนอะไม้มงคลชุดละ99 บาทเนาะ99 บาทมีไม้มงคล1 ชุดแผ่นดวง1 แผ่นแล้วก็ปฏิทินเนอะปฏิทินเขียนชื่อได้4 ชื่อเนอะเขียนชื่อได้4 ชื่อแล้วก็เก็บไว้ที่ตัวก่อนเนอะเขียนที่กรรมการนะเนอะบ่ายโมงกันบ่ายโมงปลายเนอะถ้าใครมันมีเวลาก็เป็นยังฝากกรรมการก็ได้เนอะฝากกรรมการก็ได้พระหลวงจะพาชาสัมพันธ์ก็ได้วันนี้เครื่องเสียงก็ได้รับความอนุเคราะห์พระหลวงเฮาเนอะห้องก็ชื่อพระหลวงเริ่มชื่อพระหลวงพระหลวงเก่าเฮาเนี่ยพระหลวงพระหลวงพันก็ได้รับความอนุเคราะห์พระหลวงพันเฮาบริการเครื่องเสียงกู้งานเนาะของตุ้มเลินมันบ่พร้อม มันพอแล้วก็เท่าละ
เครื่องมันหนัก ยกบ่ได้บ่เดี๋ยวนี้ก็เลยละโคโลอติวัดท่านบ่เดี๋ยวนี้ก็มีการมีงานเนี่ยก็ใจเครื่องปนหลวงเนี่ยเปิ่นกระทัดรัดดิ แล้วเปิ่นคล่องตัวชัวร์กว่าแน่กว่าวันนี้ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากปนหลวงพันปนหลวงอดีตปนหลวงบ้านเฮาเนี่ยปนหลวงบ้านห้วยงูในเฮานี่และวันนี้ปนหลวงใหม่เฮาผู้ช่วยสอบตสทเนาะก็มาช่วยกันหลายพวกเกวัดพวกอาจารย์กรรมการวัดกรรมการว่าก็มันมาช่วยกันเรียนเจอเนอร์ก็ไม้มงคลเนอะชุดละ99 บาทตีเป็น101เนาะเฮาอู้เอาเปิงอู้เป็นมงคลได้ไม้มงคล1ชุดได้แผ่นดวง1ชุดแล้วก็ได้ปฏิทิน1ชุด99 บาทได้3อย่างเนอะเขียนชื่อนามสกุลไม้มงคลมี4ด้านเขียนชื่อเฮาเขียนชื่อกู้ข้างเขียนชื่อลูกก็ได้เขียนชื่อไผ่ก็ได้เนาะได้4ชื่อเนอะเรียนเจิญเนอะเรียนเจิญก็เสียงแค่แหบแค่แห้งก็ได้จะเปลี่ยนเป็นผู้หลวงพ้องเนาะได้ประชาชนได้ถึงโอกาสฝึกผู้หลวงอีหรอเนี่ยคนเฮาเนี่ยเอาหน้างานก็จะได้อู้จ้างสมัยแต่ก่อนทุกปีเลินก็อู้บ่จ้างเนาะลบหน้าลบตาสันยงเหมือนผีเข้าบัดเดี๋ยวนี้ก็เอาเข้าไมการเรียนเจิญผู้หลวงเนอะนะครับตอนนี้นะครับนอกจากคณะศรัทธาบ้านเฮาบ้านใกล้เรือนเคียงรวมไปถึงคณะศรัทธาต่างบ้านจางจองนะครับป้อศิลแม่ศิลป้อออกไม่ออกนะครับมาถึงแล้วนะครับนอกบรรยากาศของวัดโสพนาราม หรือว่าบ้านห้วยงูในหมู่5ตำบลสันทรายเขาเนี่ยมันร่มเย็นพี่น้องนะครับเพราะว่าท่านอาจารย์ประโกศรีรัตนกุลก็ปลูกไม้นะครับเป็นไม้พยุงเนอะนะครับอย่างที่นะครับนอพระนะครับเพราะว่าท่านตุลุงเลินก็ดีท่านอาจารย์มหาสมชาติก็ดีได้แจ้งอย่างพี่น้องคณะศรัทธาทุกท่านเวลาวางศิลาฤกษ์เนอะบ่ายโมง39 นาที 13.39 เพราะฉะนั้นพี่น้องที่มาบูชานะครับบอกว่าจะเป็นไม้มงคลแผ่นเงินแผ่นทองก็เขียนชื่อเลยถ้าเขียนบัตรได้อ่านบ่ออกก็มีทั้งผู้ช่วยทั้งชลบกรรมการบริการท่านเขียนให้ครบ4 ด้านแผ่นทองเหมือนกันนะครับเขียนแล้วก็เก็บไว้นะครับบางท่านว่าเนี่ยได้หาจะมาหอมนะครับสลุงพ้นหน้าพระธาตุสลุงพ้นวันนี้ถ้าจะเต็มอยู่เนาะสลุงน้อยเดียวบัดได้บาทน้อยเดียวนะครับถ้าจะเต็มบาทอยู่ท่านจะร่วมจิตเจตนาศรัทธานะครับบาทอยู่ตั้งหน้าหันเนนะครับ4 ถึงหันบ่นะครับท่านไปพอคนเดียวให้หอมแล้วแต่สำหรับนะครับปูจาไม้มงคลก็ดีแผ่นทองก็ดี99 บาทเนอะพี่น้องเนอะ92 ตัวแล้วเวลาหอก็39นะครับ 13.39 เพราะฉะนั้นเลข9อย่างเดียวในพี่น้องเนอะนะครับเลข9อย่างเดียวเลขอื่นบ่เอาเลข9ดาวเกตห้องดาวเกตเนาะเลข3ดาวขยันดาวอังคารดอก39เวลาเขานะครับปีฟังเถอะเก็บไว้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเพิ่นทำพิธีท่านก็เอาไปไว้นะครับดอกไม้มงคลเนอะสำหรับปฏิทินล้านนาสบับปักกระตืนอันนั้นแถมเพื่อฟรีนะครับวันขึ้นปีใหม่ละปี69ปีม้านะครับมาเมียม้าปีม้าทองเพราะฉะนั้นพี่น้องก็เก็บปฏิทินเนอะเปิดพอรอวันหนีวันไหนวันดีวันเสียวันอย่างสปะอยู่ในห้านหมดนะครับอันนี้ก็ต่างวัดนะครับเราบริการท่านชรบแจ้งมาสำหรับรถที่ข้างมีหานว่ารบกวนตั้งโชเฟอร์ย้ายได้ก่อว่ะขอเพื่องบุญเหตุกรรมตื้อนอกบอกว่าเดี๋ยวรถกันอื่นมามันไปบัดได้ว่ะเนี่ยได้หาเขาไปจอดตั้งหลังดีว่ะนะครับเนาะจอดตั้งหลังก็ดีเหมือนกันเนาะนะครับเพราะว่าเขาเผื่อรถกันอื่นนะพี่น้องเนาะกันอื่นก็จะได้จอดต่อไปนะครับแล้วก็สำหรับโรงทานนะครับโรงทานที่มาเนอะที่ได้ยังบ่ได้ประกาศอนุโมทนาบอกบุญอย่างเตื้ออนุโมทนาสาธุตั้งเตบบุตรเตวดาตั้งบุญได้ยินได้ฟังอนุโมทนาก็เอารายชื่อมาได้เนอะถ้าเป็นป้ายไวนิวก็เดียวผมจะเตียวไปพอเนาะ
ตะกี้ก็ไปจิมกาแฟละนะครับของหลวงพ่อพระครูดร.สุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางนี่มีกาแฟเนอะมีกาแฟมีขนมครกบริการเต็มที่นะครับบริการเต็มที่กินเต็มที่นะครับห้ามห่อพริกบ้านเนอะ อันนี้โอเล่นบ่ได้ นะครับตอนนี้ก็เวลา9 โมงเกิงนะครับเดี๋ยวในช่วงที่จะได้10 สตางค์ให้กับผู้พี่น้องเขาทุกท่านนะครับพุทธศาสนิกชนพ่อศีลแม่ศีลพ่อออกแม่ออกอุบาสกอุบาสิกานะครับเนาะเดี๋ยวเขาก็จะตัดตังคืนนี้แล้วก็ออกตังคลื่นวิทยุขึ้นสีขาวนะครับเพื่อพระสงฆ์เปิ้นประกอบพิธีซึ่งวันนี้ก็ดังวัดวารามเฮาได้กราบอาราธนานิมนต์พระเถระนุเถระมาจากหลายที่หลายตังหลายอำเภอหลายจังหวัดนะครับมารวมกันนะครับวันนี้นะเพื่อให้กับพี่น้องที่มาร่วมงานวันนี้นะครับได้บุญได้กุศลบุญกุศลยิ่งใหญ่พี่น้องนะครับเนาะก็ในส่วนของเจ้าภาพอุปถัมภ์นะครับเจ้าภาพอุปถัมภ์ก็จะมีรถเครื่อง2 กไก่รอเรือ 3247รถเครื่องรถขอเฮือนตั้งเหนือเนื้อท่านก็ไปย้ายรถกับรถเครื่องรถเครื่องสีดำ2 กไก่รอเรือเชียงใหม่3247รถยามาฮ่าสีแดงดำขอย้ายกำเพราะว่าท่านรถขอไปย้ายมาได้3247รถเครื่องของไผ่กรุณาย้ายตัวบ่ย้ายไปเป็นอย่างท่านล็อกคอเนาะแล้วชลบจะโยกไปเลยเนอะถ้าบ่ย้ายนะเอาอู้กะดีๆนะนะครับเนาะย้ายรถเครื่องเดือนเนอะเพราะบางท่านจอดไว้แล้วล็อกคอแล้วรถเปิดมาเฉียวชนทิ่มก็เป็นเรื่องกันเลยพี่น้องนะครับเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือตัวนะครับนั่งต่างในฮะเนอะถ้าบ่ปอเขามีนะครับตามโรงทานก็ไม่ต้องไปไหนนั่งในโรงทานก็มีนะครับได้สายสิญจน์นะครับฮู้กันทุกท่านนะครับเนาะถ้าบ่ปอก็เอาเก้าอี้ได้ต่อสายได้เนอะได้สายสิญจน์บางท่านว่าสายสิญจน์เพื่อจะเอาหลังจากทำพิธี10 สตางค์แล้วจะไปมัดมือลูกหลานที่บ้านได้นะครับท่านก็เอามาแหมเพิ่มเติมแล้วก็มามัดผูกกันไว้เนาะเอามาเป็นม้วนก็ได้เป็นอย่างหาเนอะเป็นอย่างนะครับเนาะอันนี้ก็แจ้งกับคณะสถาตุยนะครับสำหรับเจ้าภาพนะครับอุปถัมภ์ในนะครับพิธีวางศิลาฤกษ์ก็จะมีคณะศิษยานุศิษย์หลวงพ่อพระพรหมมงคลหรือว่าหลวงปู่ทองสิริมังคโลนะครับก็จะมีคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วคุณเชิดพงศ์กิ่วแก้วทันตแพทย์พงเพชรกิ่วแก้วคุณน้ำเพชรกิ่วแก้วเด็กชายพัชระกิ่วแก้วเด็กหญิงพรชีวากิ่วแก้วผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปินทยาคงพฤกษาทิติทาวินโชคคุณเกษราบุตรบัวและก็คุณกัลยาคำปันนะครับนอกจากนั้นปปก็ยังมีบริษัทเพชรอินทรีย์ทานสปอร์ตจำกัดบริษัทเขมรัตน์ทานสปอร์ตจำกัดและบริษัทนครหลวงคอนกรีตจำกัดนะครับนี่ก็เป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์นะครับเนาะเพราะว่าการก่อสร้างครอบองค์เดิมนั้นมันต้องมีค่าใช้จ่ายพี่น้องนะครับฐานนะครับแต่ว่าถามเจนาฐานขนาดกว้าง9 เมตรสูง21 เมตรเนาะประมาณนั้นนะครับข้อมูลนะครับก็เดี๋ยวจะไปยี่พอลงทานนะครับเนาะติดต้นลำไยรถเครื่องย้ายเลยยัง3247ย้ายแล้วเนาะอันก็บ่ต้องรอคอเนอะฝากพี่น้องตัวเสถียรชลบเพิ่นย้ายท่านตัวนะครับก็เจ้าภาพสังฆทานตะกี้ก็อ่านไปรอบนึงแล้วนะครับก็จะมีหลายๆท่านเป็นเจ้าภาพสังฆทานนะครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับท่านตัวยรวมไปถึงเจ้าภาพโรงทานรวมไปถึงตั้งแม่บ้านหลายท่านนะครับเนาะอิดมาหลายวันแล้วพี่น้องบางท่านก็ลูกเจ้านะครับเป็นข้าวต้มเพราะว่าตะวาก็มีพี่น้องนะครับทั้งพระเถระนุเถระนะครับหลวงพ่อรองเจ้าคณะโดยรอพระภิกษุสงฆ์แล้วก็ตั้งสลามาแต่ว่าเขาก็ต้องเลี้ยงข้าวเปิ้ลนะครับพี่น้องก็ตั้งแม่บ้านกับลูกเจ้านะครับเนาะต้มกุ้งต้มข้าวแล้วก็ในช่วงมาตอนนี้แหมนะครับเพื่อจะเสร็จพิธีก็คงจะต้องบ่ายพุ่นนะครับอันนี้ก็รอพี่น้องช่วงนี้ก็พิธีจะเริ่มกี่โมงผมไม่แน่ใจนะครับว่าเขาจะเริ่ม10 สตางค์กี่โมงนะครับเนาะก็คงจะรอพระสงฆ์ก่อนนะครับพอพระสงฆ์ครบก็คงจะเริ่มพิธีตอนนี้เวลา9 โมง
36 นาทีพี่น้องนะครับเนาะนะครับไผ่ที่ยังนะครับยังไปได้บูชาแผ่นเงินแผ่นทอง ไม้มงคลนะครับก็มาทางนี้ได้นะครับมีกรรมการเด้อไปให้ปุ้นเขียนปุ้นเขียนทั้ง4ด้านเลยว่าต้องกลัวเขามีบริการให้เรียบร้อยไม้มงคลเขียนชื่อนะครับพร้อมครอบครัวลูกเต้ายาติกาวงศาพี่น้องเขียนเข้าไป นะครับเนาะถ้านึกได้ก็เขียนเข้าไปถ้านึกบ่ได้ก็พร้อมครอบครัวก็แล้วแต่พี่น้องแล้วก็แผ่นตองนะครับเนาะแผ่นตองก็เขียนไปเนอแผ่นตองไม้มงคลเก็บไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอพิธีตอนบ่ายนะครับก็มาเพาะมาหอมกันแล้วก็พี่น้องบางท่านบางคนใกล้หอมใกล้ร่วมทำบุญนะครับในการสร้างพระธาตุก็ท่านก็ไปใส่ที่สลุงเนอะตีหน้าพระวิตีหน้าพระธาตุสลุงหลวงนั่นนะครับหลายๆท่านก็เอาไปใส่ตรงนั้นเนอะนะครับปฏิทินก็เก็บไว้นะครับปฏิทินพื้นเมืองนะครับมอบให้กับท่านนะครับ3 อย่างกับ99 บาทนะครับเนาะ99 บาทเลข9อย่างผมว่านะครับเนาะก็ตามเลขของโหราศาสตร์นะครับเลข1ก็เป็นวันติดนะครับเนาะเลข2ก็วันอังคารเลข3นะครับเลข2วันจันทร์เลข3วันอังคารขออภัยตัวเลข4วันพุธเลข5วันพัดมันมีเรียงตามนี้เราพี่น้องเนาะเลข6วันศุกร์เลข7วันเสาร์นะครับแล้วก็เลข9ดาวเกตนะครับเลข8ราหูเลข0ดาวมฤตยูนะครับตามนี้4ก็เหมือนกันพี่น้องเนาะวันติดก็สีแดงอย่างนี้แหละครับเนาะไปเกิดวันจันทร์ก็สีเหลืองว่าอันนะครับวันอังคารก็สีชมพูวันพุธก็สีเขียววันพัดก็สีส้มสีแสดนี่แหละครับวันศุกร์ก็สีฟ้าสีน้ำเงินวันเสาร์สีม่วงนะครับวันอาทิตย์สีแดงนะครับมันก็ไล่สีไปตามนั้นพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นเวลามีการเนี่ยเพื่อนก็จะขอความประเมินจากท่านใส่เป็นสีเนอะเพราะฉะนั้นตามสีนะครับเนาะแต่ถ้ามาวัดมาว่าก็สีขาวพี่น้องไปงานอาวะมงคลก็สีดำนะครับสีขาวดำก็แล้วแต่เนี่ยครับอันนี้ก็เพราะว่าเขามีทั้งพุทธทั้งพราหมณ์นะก็ว่าก็ไปตามนั้นนะครับเนาะแล้วแต่ความเชื่อพี่น้องเนอะชลบเพิ่มเติมเก้าอี้แล้วเนอะเพราะบางท่านเราโอ้อยู่ไก่ไปเฮ้ยไก่มูขอไปนั่งใกล้ๆก่อนได้นะครับเอาเก้าอี้เลี้ยงนะครับเนอะเป็นแนวน้อยแปลงห้อมเพื่อเปิ่นเตียวในเนอะชลบจะระบอแปลงห้องแปลงมันจะใส่ทันทีถ้าเตียวออกมาได้ชัดเจนเปิ้นจะไปห้องน้ำแปลงห้องเมื่อเปิ้นน้อยห้องเตียวนะครับเราห้องเตียวแล้วก็โยงได้มาได้สายสิญจน์ไผ่เปิ้นมีก็โยงมาได้เจ้ารอบต้นไม้ก็ได้เนาะไผ่มีได้สายสิญจน์ก็จระบอรอบต้นไม้ได้เนอะเขาก็จักกันไปเอาโยงกันไปจระบริการเต็มที่จระบจิตอาสาเนาะ นะครับเนาะอันนี้มันช่วยเต็มที่รอดนี่นะจะไปลืมเนื้อแปลงห้อมไม่น้อยนะครับห้อมเมื่อเปิ่นเตียวไอ้น้อยมองเขาบางคนเป็นหัวเข้าก็บดีแค่เหยียดนะครับมันถี่เกินไปบอกเป็นเหยียดแข้งเหยียดขาเขามาดังไหนเนอะพอออกไม่ออกศรัทธาต่างบ้านนะครับเนาะที่มาตัวกับตั้งหัววัดหัววาตั้งพระอาจารย์บางท่านก็เป็นฟังจากขึ้นสีขาวบางท่านก็ฟังวิทยุจากขึ้นสีขาว นะครับส่วนใหญ่จะฟังขึ้นสีขาวเนาะนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทางศาสนาเฮาโดยตรงนะครับพี่น้องนะครับก็ตั้งกองอำนวยการเนอะนะครับไผยังบัดได้นะปูจาไม้มงคลแผ่นเงินแผ่นทองมาตั้งนี้ได้เนี่ยกองหน่วยการเฮาถ้าเขียนบัตรได้บอกให้กรรมการเนอะแม่เขียนแล้วเนาะแม่เขียนชื่อแล้วเนาะเขียนชื่อนะครับ4 ด้านเลยเนอะเขียนชื่อคนนั้นคนนี้ใส่เข้าไปนะครับเป็นไม้มงคลนะครับมงคลมังกรละนะครับเนาะเป็นมงคลแล้วก็บางท่านมงคลอยากขอให้หอมได้ก่อนะครับก่อสลุงอยู่ตั้งหน้าฮันเนอร์ให้หอมแล้วแต่จิตเจตนาศรัทธาบอกว่าบะบักบะแบนนะครับ
แต่ถ้าปูจาชุดไม้มงคลแผ่นเงินแผ่นทองแล้วก็ปฏิทินนั้นขอ99 บาท ขอ99 บาทนะครับเนาะนะครับต้องกลัวพี่น้องนะครับอากาศเย็นนะครับเนาะอากาศเย็นตัวอย่าอยู่ใต้ต้นไม้ใต้ห่มตัวเองนะครับเย็น2เย็นนะครับเก้าอี้เขาก็แปลงแนวๆเลยเนอะจรบแปลงเป็นแนวๆหน่อยนึงนะครับท่านบ่ต้องกลัวครับมาวัดโสพนารามห้วยงูในสะดวกสบายบางท่านว่าห้องน้ำอยู่ตั้งไรหานะครับก็ตั้งเหนือนะครับตั้งเหนือเนี่ยมี2ที่หลังศาลาหลวงพ่อนี่ก็มีห้องน้ำนะครับตรงมุมปุ้นก็มีตั้งหลังวัดก็มีนะครับมีม้วนห้องน้ำนะครับแล้วแต่ท่านท่านจะเข้าตั้งใดตัดใดเอาท่านสะดวกสบายว่านะครับก็อีนี่เขาจะแม่มาตั้งเพนตั้งปุ้นมาต้องแม่แล้วเนาะตั้งปุ้นนะตั้งปุ้นเขามาแม่ละเพราะว่าเขารถเข้าออกง่ายดีขอเพิ่มมาตั้งแล้วนี่ตั้งต้นไม้นี่ครับต้นไม้พยุงนี่นะครับจะได้โฮมจะได้เย็นสบายนะครับลงทานลงทานนะครับที่ยังบ่ได้มาแจ้งมามาบอกได้ลงทานนะครับนอกจะได้อนุโมทนาสาธุนะครับนอกแล้วก็นิมนต์พระองค์ไหนก็ได้นะครับถ้าท่านจะตานพระองค์ไหนก็ได้โอ้อันรถมันจะเร็วได้วะฮะพอลองพอนะครับเนาะนะครับก็ขอบคุณนโมทนาตัวบางท่านเพื่อนก็ให้ฮอมาตั้งขึ้นสีขาวนะครับ2 วันนี้ผมได้ไปประชาสัมพันธ์บอกบุญบางท่านเพื่อนก็ฮอมาเนาะก็เพื่อว่าปั่นก็ได้ก็บ่เป็นอย่างนะครับก็อาศัยสื่อตั้งวิทยุพ่องตั้งเสียงตามสายพ่องนะครับเพื่อเจนจนพี่น้องมาร่วมบุญกุศลในครั้งนี้นะครับสำหรับเจ้าภาพสังฆทานนะครับเนาะตะกี้ก็ตู้ลุงเรือนเพื่อก็ประชาสัมพันธ์อนุโมทนาบุญไปครั้งหนึ่งละนะครับช่วงนี้ผมก็ใจพอตับลงทานเนาะต้องขอบคุณตังลงทานตัวนะครับเนาะที่มาร่วมนะครับเอาลงมาปัจจัยมาทำบุญอย่างเดียวนะเอาลงตัวนะครับนะครับอันนี้เป็นโรงทานนะครับเนาะโรงทานก๋วยเตี๋ยวนะครับเดี๋ยวต้องพอยกำก่อนนะครับเพราะเขาไม่ลอยมาสะดวกสบายย่าพี่น้องเนาะต้องดูก่อนนะครับโรงทานก๋วยเตี๋ยวโบราณอันนี้เป็นโรงทานก๋วยเตี๋ยวโบราณเนี่ยนะสูตรโบราณแท้ๆน่ะโดยคณะศรัทธาวัดดับภัยอำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับแล้วก็คณะศรัทธาวัดพระพุทธบาทอุดมวัดหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางนะครับละอ่อนเฮาย้ายเก้าอี้หน่อยบ่ละอ่อนเนี่ยเฮาเก้าอี้ย่อยบ่เฮาไปนั่งตะปุ้นบ่นะเฮาลุกเอาไปนั่งตะปุ้นไปเพราะว่าเอาเก้าอี้บ่ฮื้อละบ่ฮื้อเก้าอี้นี่ละเพราะว่ารถมันโกงมาเพชรทางเพชรมันนั่งตะปุ้นไปนั่งตะห้องปุ้นเฮาบ่ฮื้อเพิ่มตัวนี้ละนะครับเพราะว่ารถจะมานั่งชลบพอรถเตอร์เนอร์ชลบเฮ้ยเปิดจอดแล้วก็เอาพี่น้องคณะศรัทธาพี่น้องคลื่นสีขาวลงเรียบร้อยแล้วก็เฮ้ยเปิ้นไปจอดรถตั้งหลังเจนาอยู่ปูนก็หาเจกนงพิษไม่ไหนเจเดือนโซหาเจนานะครับเดี๋ยวไปจอดตั้งหลังเลยเนอะชลบพอตัวเก้าอี้นี่เขาบอกเฮ้ยตั้งแล้วเนอะเก้าอี้นี่นะห้ามตั้งเด็ดขาดบอกเฮ้ยตั้งละมันรถบนตีโกงยากนะครับตอนมีนะครับคณะศรัทธามาหลายที่นะครับผมก็พอไปเป็นที่เนาะนะครับเดี๋ยวจะอู้สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะไม่นี่จะมอบเพื่อตุลงเรือนต่อไปพักกินน้ำอุ่นคอแห้งเลยโรงทานอย่างนะครับเนาะของตู้ลุงดอยห้อมกินห้อมตานอย่างครับเนี่ยผมพอยกำก่อนเนาะ
นะครับไปพอตามโรงทานต่างๆเนอะนะครับของโรงทานตู้ลุงดอยวัดพระธาตุจอมม่อนจอมพออำเภอเวียงป่าเป้านะครับโรงทานข้าวพัดนะครับเนาะเนี่ยก็อ่านไปตามเนี้ยนะครับแล้วก็โรงทานอย่างนี้โรงทานอย่างโรงทานอย่างนี้โรงทานอย่าง ทดสอบ อ๋อพี่เครือวันคำอินตากับพี่เบญจวรรณยามาโมโตะขนมเส้นเนาะโรงทานขนมเส้นนะครับเนาะอันนี้โรงทานของไผ่เนื่องไผ่ป้อบุญมาแม่จันตาสุปทาโรงทานขนมอย่างเนี้ยข้าวกำเนื้อข้าวกำเอาตุ้ยพอรถผู้ช่วยตุ้ยพอรถตัวให้เคลียร์เรียบร้อยขออนุญาตกำเนอโคศกอยู่ทางใดมู่นี่เจริญสุขเจริญธรรมโรงทานยำมาม่าตอนนี้ยำมาม่ามีกรอบของครอบครัวแม่วันนาพ่ออินสมพดังมงอาทิตยาน้องอาทิตยาอันนี้โรงทานที่ไหนครับโรงทานวัดป่าตางเจริญของหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเนาะพระครูอภิวัตรมาไก่ปางทานเจริญดอยหล่อนะครับมาไก่บักไก่ขนาดนี้พอเด้อครับเนอะมันมาจากดอยเด้อเนาะชื่อดอยหล่อเนาะปากทางเจริญข้าวมันไก่ครับลำแน่นอนนะครับเนาะสาธุเนอะครับตอนนี้หลวงพ่อมาตั้งไรบ้างเนี่ยครับเนี่ยนะครับเดี๋ยวพอโรงทานเป็นที่นะครับเนาะว่ามาตั้งใดกันพ่องนะครับปากตางดอยหล่อก็มาละของหลวงพ่อท่านรองเจ้าคณะนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องด้วยเนอะชลบดูโลดตัวดูโลดตัวเนอะดูโลดดูลาตัวครับไว้สาองสาธุผู้เจ้าเก่าจะมาได้ไหมได้ร้อยก่อนทดสอบศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายเนอะตอนนี้ครูบาอาจารย์ที่ใดกราบนิมนต์เพื่อจะเข้าเป็นเนื้อนาบุญเป็นสงฆ์พิธีวันนี้นะครับหลวงพ่อตุลุงพระครูสัทธิสารคุณนะครับวัดหนองผ้าขาวว่าครับน้ำดิบประสางเนอะมาละนี่หลวงพ่อสมณสถาไก่ขนาดเนอะว่าใจไก่บ่ได้นะไก่ใบไก่บอดโรงทานครอบครัวสวรักษ์จยาเศรษฐโชคหรือว่าเจ๊กุ้งก๋วยเตี๋ยวก๋วยนะครับท่านอาจารย์มหาสมชาติครับไม่มีแล้วครับไม่มี2ตัวเนอะนะครับท่านสามารถเปิดได้เลยนะครับเนาะขอบคุณก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะหรือว่าเจ๊กุ้งก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนะครับเนาะหมูตุ๋นครับนี่หมูเลยครับวันนี้โคศกมาหลายคนเนอะเปลี่ยนกันคนน้อยเนาะ วันนี้เน้นรักเมตตาเน้นรักเนอะสามเณรอารักษ์อันนี้นิมนต์ได้ได้จ่าครับพี่น้องห้วยงูพี่น้องเมืองฝางขอกราบนอบน้อมยังกุลพระติทรัยรัตนาผ่านแพ้วพระเกี่ยวเจ้าต่าง3ประการไม่มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อันเป็นสารณะที่เปิ่งของหมู่เฮาต่างหลายขอกราบไหว้สาบุญญาปรมิธรรมท่านครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทุกรูปทุกองค์
โดยความเคารพอย่างสูงสุดยิ่งครับผมเจริญปอนคณะสัตยาติโยมโอ้โหจะมาได้เนาะมันเสาะหาหนทางมาอยู่ เสาะหาหนทางกว่าจะมาได้ก็ปก9 โมงป่ายวันนี้ก็เพื่อจะมาก็เพื่อมาถึงก็มาเข้าอย่างแล้วก็มาจากกับสถาญาติโยมดีอกดีใจเนาะสถาญาติโยมที่อาตมาก็บัลละสัญญาว่าจะมาที่นี่อย่างใดก็ต้องมาเนาะมากินห่วมตาลห่วมบุญห่วมกุศลกับสถาญาติโยมวันนี้ก็ขอให้สถาญาติโยมปีใหม่แล้วเนอะปี2569วันนี้เดือน4เดือนหยี่ใต้แฮมมานี่วันนี้แฮมมานี่1 ค่ำวันนี้เนาะจางเกี้ยวขึ้นสู่หงคำโอ้วันนี้เหมาะเนอะไผ่ทำการมงคลวันนี้เหมาะเนอะจางเกี้ยวขึ้นสู่หงคำวันนี้ถือว่าเป็นวันใจเลิกวันพุกนี้เป็นวันพุกนี้เป็นวันผีหัวหลวงวันพุกอย่างก็ฟังทำกลางป่าจ้าวันพุกนี้นอตอนนี้ก็ได้เวลาคุปเปิลจะสืบโหราชตาขอยกมือ10 นิ้วกราบราธนนนท์ครูบาอาจารย์พระสังฆะที่ได้ราธนานิมนต์มาสืบชะตาวัดห้วยงูในเนอเดินเจอนิมนต์ครับผมแล้วก็ครูบาอาจารย์พระสังฆะที่เดินทางมาจากขึ้นเสียขาวก่อนนิมนต์นะครับโยมเจ้าภาพโดยโยมกนกพิชชัยนาก็มีความปิติยินดีก็ขอราธนาครูบาขึ้นเสียขาวที่มาจากต่างบ้านต่างจองนะครับโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอโดยรอหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลโดยรอเขต1เนาะหลวงพ่อภูกัญญาประโมทท่านอาจารย์วันชัยหลวงพ่อวัดไม่กาครูบาอาจารย์พระสังฆะนะครับขอเมตตาจะหลวงพ่อทั้งหลายได้ขึ้นอาจส่งครับผมครูบาอาจารย์พระสังฆะภายในตำบลที่ได้กราบราธนานิมนต์เกาะขึ้นที่บนอาจส่งที่มีเก้าอี้นะครับขอตุปิโกดูแลกำเนิดครูบาอาจารย์ขึ้นอาจส่งนิมนต์ท่านอาจารย์มาชมชาติครับ นิมนต์ท่านอาจารย์มาชมชาติเดี๋ยวจะเอาไม้ตะปุ้นก็ได้ครับอาจารย์ครับนิมนต์ท่านอาจารย์มาชมชาตินิมนต์ครูบาอาจารย์พระสังฆะที่จะได้เมตตามาร่วมพิธีสืบชะตาหลวงในวันนี้ครับหอมก็นี่เนอะใส่ตู้นี่ก็ได้หรือจะไปใส่โคงชะตาก็ได้แล้วพอจะมาบริร่วมเป็นเจ้าภาพชุดละ99 บาทเนอะไม้มงคลชุดละ99 บาทมีไม้มงคลมีแผ่นดวงแล้วก็ปฏิทินอาจารย์ชาตินิมนต์นะครับนิมนต์ต่อเลยเนอะเดี๋ยวผมจะไปดูแลด้านอื่นอยู่ครับเสียงมันยุดบ่ได้เนาะนิมนต์ตุลุงยองคำครับเรียนเจอเนอะพายังบ่ได้ปูจาแผ่นดวงเตื้อก็เรียนเจอเนอะละ99 บาทไม้มงคลแผ่นดวงปฏิทินของพระธาตุจอมพอเราก็พอจะสืบชะตาก็เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดไว้ที่ปาดดวงเนอะคณะสถาเฮาที่มาร่วมเกาะเรียนเจอเนอะจับจองเก้าอี้เนาะจับจองเก้าอี้ที่สืบชะตาเนอะก็เฮาก็เตรียมการไว้เนิ่นๆเนาะเพราะว่าเฮาก็จะมีพิธีก็หลายพิธีอยู่ก็กลัวคาดว่าเวลาจะเลทไปเกี่ยวกับฉันเพลตัวพอสืบชะตาหลวงนี่ก็ต้องได้ใจบทใหญ่บทหลวงเนาะนิมนต์ท่านจำสมชาติเนอะคณะสถาที่จะ
มาร่วมก็เรียนเชิญเนอะจับจองเก้าอี้แต่ละเก้าอี้เนอะครูบาอาจารย์จะขึ้นเสียข่าวก่อนนิมนต์นะครับเนอะท่านอาจารย์พระครูสมหวังท่านอาจารย์พระครูน้องน้องเงือกอะ ท่านอาจารย์พระครูตลอดจนถึงหลวงพ่อพระครูสีตานุรักษ์ครับ เจ้าภาพเพื่อนไม่ขอไม่ตาครูบาอาจารย์ครับก็ทางหลวงพ่อเจ้าวาดวัดทุ่งงูในว่าบ่ได้กำหนดว่าจะเก้าหรือเก้าครับเพราะว่าครูบาอาจารย์เดินทางมาในของแก้วอารามของวัดห้วยงูในนี้ถือว่าเป็นมงคลมดครับหลวงพ่อพระครูศิริรัตนคุณได้ปรารภเอาไว้ว่านิมนต์มดครับสาวดุสิตเนี่ยดูแลหลวงพ่อจะเอาฝางเด้อแกไปอ้วอาจารย์อันนี้มนต์ท่านอาจารย์มาชมชาติมาปะกับคุณโยมกนงพิษกรรมนอกท่านอาจารย์ชมชาตินิมนต์ครับมาปะกับคุณโยมกนงพิษชัยนากรรมครูบาอาจารย์ขึ้นเสียข่าวก็นิมนต์นะครับเนอะนิมนต์หลวงปู่ดอยครับหลวงปู่ควาธรรมทินหลวงพ่อครูบาอาจารย์พระสังฆะก็ถ้าฝ่ายปปก็เอาโยงกันเนอะแบ่งกันเนาะฝ่ายติดต่อคณะกรรมการเด้อก็เรียนเจอเนอะภายจากแผ่นดวงก็ชุดละ99 บาทเขียนชื่อนามสกุลได้แผ่นดวงได้ไม้มงคลแล้วก็ปฏิทินของพระธาตุจอมพ่อของวัดพระพุทธราชอุดมก็ใกล้จะหมดแล้วก็ หลวงพ่อก็ทำมาอยู่ 3,000 กว่าแผ่นก็แต่ว่าก็มีทำพิธีสืบชะตาหลวงประจำปีตำจานชมชาติเจอโยมคนดงพิษหรือยังคณะสัตยาที่เดินทางมาถึงยังขวงแก้วอารามของวัดห้วยงูในนี้ก็จับจองเนอะจับจองเก้าอี้หรือใครจะมาบูชาแผ่นดวงไม้ตอกมงคลก็ชุดละ99 บาทได้ไม้ตอกมงคลได้แผ่นดวงได้ปฏิทิน3 อย่าง1 ชุดเรียนเจอเนอะท่านสทท่านรองนายกพ่อหลวงพ่อกำนันเนาะเขตสันทรายนี่ก็ จะบ่ค่อยได้คุ้นเคยเท่าใดคนอู้นี่ก็อยู่เขตโป่งเนาะ เรียนเจอเนอะคณะกรรมการเนาะตั้งพ่อหลวงเขาบ้านเฮาก็ได้พ่อหลวงใหม่ก็เรียนเจอเนอะก็ฝ่ายปปก็สืบเอาก็ได้เนอะสืบเอาแล้วใครได้เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเอาไว้ใส่บาทหลวงนั่นเนอะใส่ในบาทหลวงหั่นใส่ในบาทหลวงวันนี้พระธาตุโดยพระธาตุจอมพอลงทานอย่างแม่ข้าวพัดก็กล้วยทอดก็ว่าข้าวพัดก็กล้วยทอดเนอะวันนี้เมตตาจากหลวงปู่ปฏิทานธรรมทินหลวงปู่ดอยวัดพระธาตุจอมพอเวียงป่าเป้าตั้งลงทานข้าวพัดกับกล้วยทอดถ้าจำมาเพชรเนาะสมรมผู้ปฏิบัติธรรมทุกวันเสาร์มีขนมโคกแล้วก็วัดพระธาตุสีมหาโพธิ์โดยกลุ่มไปบ้านหัวฝายเข้านุกงานเนอะนี่มนต์อาจารย์ครับอาจารย์มาสมชาติครับเจอโยมอนนพิษอีกยังครับก็รอสักคำเนาะรอครูบาอาจารย์พระสังฆะพร้อมสักคำนึงเนาะใจเย็นๆลอยๆเนาะ ใจเย็นๆเหมือนน้ำร้อนลวกไก่อันนี้อาจารย์สมชาติครับแล้วเปิ้นใช่ไหมไหนใช่ไหมไหน
ตั้งปุ่นเหรอตั้งในปุ่นตัวนี้กันอาจารย์หมดเลยนะครูบาผมก็ใหญ่อ๋อตู้ลงมาน่ะ ที่จะจุดเทียนเนี่ย11 คนทั้งใน4 คน 5 คนเนี่ยมีแม่จงดีตัวนึงแล้วก็อันขอเชิญที่แขกมาเนี่ยขอตู้ละกันได้ก่อน11เขาประกาศ11 คนนี่กำลังได้4 คน 5 คนอยู่เขามีแม่จงดีมีเจล่าเนาะเจล่าจันทร์คุณป้าตัญญาแล้วก็แม่จงดีเจรัน แม่จงดีเจรันแม่จรันเจรัน1 2 3 4 5 6ละป้าแถม7ที่เป็นมานะคะตู้ละกันเนาะขออนุญาตเราจะหักเหตุการณ์อันเป็นต้านถูกเรา อ๋อได้ ทันอะไรอ่ะ สั่งเท่าไหร่500เจ้าจุดต่างฝ่ายพิธีการเนอปน้อยปนานครูบาอาจารย์กราบนิมนต์ของพ่อใหญ่ท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ครูบาอาจารย์คลื่นสีขาวทุกรูปทุกองค์ท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์ท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทท่านอาจารย์พระครูกัลยาณปราโมทย์ท่านพระอาจารย์พระครูสริศสารครุณกราบนิมนต์ที่บริเวณลานพิธีนะครับเนื้อกราบนิมนต์ศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนตั้งหลายได้หาที่นั่งที่ในบริเวณพื้นปลำผามเต้นนี้เนอะจำเป็นครับเอาจานนิมนต์ว่าเลยครับตังคุณใจหมดกราบนิมนต์เอาท่านอาจารย์ใหญ่ท่านอาจารย์สมปานเจ้าอาวาสเนอะนั่งให้คนเต็มคำท่านอาจารย์พระครูสถิตสารคุณท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทท่านอาจารย์พระครูกัลยาณประโมทท่านอาจารย์พระครูสมุวิศวัตวรกิจโจเนอะหลวงพ่อท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์เนาะกราบนิมนต์นะครับเนื่อวันนี้ครูบาอาจารย์และศรัทธาญาติโยมก็บอกว่าขอกราบนิมนต์ทุกรูปทุกองค์ที่เข้ามาสถานลานธรรมในสถานที่แห่งนี้ได้เป็นเนื้อนาบุญโมดนะรวมถึงครูบาอาจารย์ในพื้นที่ที่ได้กราบอาราธนาเพื่อนได้มาเป็นสงฆ์พิธีวันนี้ก็ทุกรูปทุกองค์นะครับเนอะกราบนิมนต์ทุกรูปทุกองค์หลวงปู่นั่งที่เดิมนะครับหลวงพ่อใหญ่ท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์นะแล้วก็ทุกรูปทุกองค์เนาะที่ได้กราบนิมนต์ไว้กราบนิมนต์เลยครับได้ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจจานันท์เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้รักผู้ใหญ่ของครอบครัวคลื่นสีขาวของเฮาสถาก็อาศัยปารมีธรรมของหลวงปู่ของครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์ที่เป็นหลักยึดเป็นที่พึ่งที่อิงของพระลูกพระหลานในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาศรัทธาญาติโยมอีพ่ออีแม่ก็หาที่นั่งเอาเนอะถ้าตั้งในนี้เต็มเนาะตรงศาลาตรงด้านตั้งในพุ้นก็สามารถจะนั่งได้เนอะแต่ว่าคงจะต้องนั่งเสื่อนั่งกับพื้นเพื่อสะดวกในการที่ถ้าครูบาอาจารย์เพื่อนั่งตั้งลุ่มเขานั่งสูงอยู่ก็จะบางงามเนาะ
นั่งในศาลาพุ่นก็ยังมีตีนั่งอยู่ถ้าเกิดว่าศรัทธาญาติโยมมากันนักตรงในนี่นะก็สามารถเอาเก้าอี้มาขยับขยายพื้นที่ต่อไปเนอะตอนนี้ได้เวลาที่จะเริ่มประกอบพิธีทางศาสนาวันนี้ก็จะมีพิธีแยกเป็นสองส่วนเนอะศรัทธาตอนเจ้านี้ก็จะมีการสืบชะตาสืบชะตาก็ถือว่าอยู่ในช่วงปีใหม่นะเป็นมังคละเป็นมงคลแก่หมู่บ้านแก่ชุมชนแก่ตำบลแก่อำเภอของเราวันนี้พระเถระพระมหาเถระผู้รักผู้ใหญ่ได้เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญฮือศรัทธาอีพ่ออีแม่ทั้งหลายพร้อมกับภิกษุสงฆ์สามเณรเจ้ามากันถือว่ามากันนักหนาเนาะวันนี้ก็เป็นนับว่าเป็นบุญของพี่น้องคณะศรัทธาวัดโสภณารามบ้านห้วยงูในของเราศรัทธาญาติโยมครับผมทุกอย่างพร้อมเนาะเพื่อจะให้ศรัทธาพร้อมตัวก็ฟังละเอาได้ครับครับเอาศรัทธาตอนนี้ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าพร้อมแล้วเนอะศรัทธายังเสียงดังเศร้าๆอยู่ก็จะประกอบพิธีทางศาสนามาได้ขออิติปิโสสักรอบก่อนเนอะอิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติกถาเนี่ยคือคนเงียบนะตอนนี้ทุกอย่างเงียบเพียบพร้อมครูบาอาจารย์เนื้อนาบุญทุกรูปทุกองค์ได้เมตตาคืนสู่อาสนะอาจทรงเป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อไปจะได้ประกอบพิธีทางศาสนากราบถวายความเคารพในเมตตาปารมีของหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์เจ้าคณะอำเภอฝางกราบถวายความเคารพในเมตตาหลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่หลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดม่อนจอมพอลำดับต่อไปจะได้เริ่มประกอบพิธีต่างศาสนาเป็นลำดับไปในนามครูบาอาจารย์ท่านพระครูศรีรัตนคุณและคณะศรัทธาวัดโสภณารามห้วยงูในขอกราบในเมตตาหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์ได้เมตตาเป็นประธานจุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัยกราบในเมตตาหลวงพ่อครับศรัทธาญาติโยมทุกท่านได้โปรดอยู่ในความสงบเน้อน้อมจิตน้อมใจเข้ามาสู่ในพิธีแห่งนี้หลวงพ่อใหญ่จะได้จุดเทียนจุดธูปเพื่อเป็นการบูชากุลของพระรัตนตรัยเจ้าประนมมือขึ้นเน้อศรัทธาญาติโยมสงบสำรวมกายวาจาใจอาจจะเป็นบุญใหญ่ของเฮา
ราบในเมตตาของหลวงพ่อเป็นอย่างสูงครับลำดับต่อไปจุดเทียนสัตพันธ์ขอกราบในเมตตาหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินม่อนจอมพ่อได้เมตตาจุดเล่มที่หนึ่งครับกราบในเมตตาของหลวงพ่อใหญ่ท่านพระครูสาธุกิจจานันท์เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อเมตตาจุดในเล่มที่สองครับลมมันแห้งเนอะถ้าอย่าดับไปแล้วกันเนี่ยฮะใส่เตียนมันหน่อยเอาหาวิธีเอาอย่างบังก็ได้ตอนที่หลวงปู่จุดถ้าลมมาหาอย่างบังโอเคคนรูปที่สามขอกราบในเมตตาท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมผอ.คลื่นสีขาวได้เมตตาเป็นตัวแทนครอบครัวคลื่นสีขาวครับท่านพระครูศรีรัตนคุณได้ลูกกันสองตนนะไปถึงสองแล้ว เอาตู้หลวงก่อนตู้หลวงตัวใหญ่ครูบาอาจารย์เป็นตัวแทนจุดนะต่อไปก็จะเป็นศรัทธาญาติโยมนะก็ถือว่าเป็นตัวแทนถ้าวันนี้พอไปทางใดก็มีแต่ผู้มีเกียรติทั้งหมดอยากจะเชิญทุกคนแต่เวลามันบ่พอเนาะฉะนั้นก็ขอรวบรัดตัดตอนมาเป็นตัวแทนศรัทธาพี่น้องในการที่จะจุดเทียนสัตพันธ์ดังต่อไปนี้ศรัทธาญาติโยมท่านแรกเรียนเชิญท่านสท.ปรีชาอินตะปัญญาเนอะเข้ามาเลยเนอะท่านสท.คนนั้นนะกะอยู่ห้านะกะโอ้ได้หลายตำแหน่งนี่เรียนเชิญพ่อหลวงจำปาท่านพ่อหลวงจำปาอบกระโทกเนาะเรียนเชิญพ่อหลวงเรียนเชิญคุณปรัชญาปันดอนตองปันดอนตองและสุดท้ายเรียนเชิญโยมแม่จงดีเชื้อกันทาในนามกลุ่มผู้ปฏิบัติธรรมวันเสาร์ก็เป็นสายบุญเป็นตัวแทนของพี่น้องเมืองฝางเนอะครบแล้วเนาะเอาเลยคุณโยมเรียนเชิญคุณโยมกนกพิษพร้อมกับโยมแม่จงดีเชื้อกันทาจุติบัตรน้ำมนต์เนอะอีพ่อตะกี้ลวดประเคนกันศีลเขาครับคุณท่านสท.ปรีชาเดี๋ยวจ้ะมาจุดกูเลยเอามาโคบายาชิกะคุณโยมมาเพ่มาติเวจงดีเพ่จุดติบัตรน้ำมนต์เนอะเทียนเชิญนวลจุดด้วยกันสองคนต่อไปปอาจารย์มัคคนายกปอาจารย์เนอะได้นำศรัทธาญาติโยมไหว้พระรับศีลต่อไป2-3ต่อไปก็จะได้ปูจาดอกไม้ไหว้พระรับศีลอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามาอิมินาสกาเลนะ
สังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิโอกาสต่อไปก็สมทานศีลห้าสานโดมะยังพันเตติสาลเนสาปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปีมะยังพันเตติสาลเนนาสาปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปีมะยังพันเตติสาลเนนาสาปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ตุติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ โหติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉา ตุ มิ ติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ โหติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉา ตุ มิ ติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ โหติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ทาติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ทาติยัมปีธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ทาติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามิ ติสรณะกัมมนังนิธิตัง อามะพันเต ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปตังสมาธิยามิ ทานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ อตินนาตานา
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาเมสุมิชฌาจลาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมระยะมัชฌะปมาตฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุลาเมรยามัชฌะปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปตาสีเลนะนิพุติยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย สาธุ สานตุวิปติปฏิภาญาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาศายาปาริตังพุทธมังคลังวิปติปฏิภาญาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยาวินาศายาปาริตังพุทธมังคลังวิปติปฏิภาหายาสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลกาวินาศายาอริตังพุทธมังคลังปริตัวนะเมตตาทันอาวิกิตจิตตาปริตังพานันตุสักเคกาเมจารุเปกิริสิกราตาเตจันตริเควิมาเนทิเปราเทจกาเมตรวนาคหเนเกหาวัตถุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาจรตรวิสเมยากากันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทาวเมสุนันตุธรรมสวนาคาโลอายัมภทันตาธรรมสวนาคาโลอายัมภทันตาธรรมสวนาคาโลอายัมภทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังส
สารนังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิสานากามนังนะโมเมสัพพะพุทธานังทาวาติงสาวาลาลกาโนตันนังกาโลมหาวิโลเมทังกาโลมหายาโสสารนังกาโลโลกายิโตติปังกาโลโจตินตาโลกนทัญโยจานาปาโมโคมังกาโลปุริสาสะโพสุมาโนโนติโลเลวะโตราติวัตโนโสภิโตคุณสัมปันโนอโนมัทธสิจานุตตโมปัตตุโมโลกาปัจโจโตนาราโตวาราสารติปัตตุโมตโลสัตตสาโลสุเมโตอากาปุกาโลสุจโตสัพพะโลกโกปิยาทัสสินาราสะโพอัตตาสิการุณิโกธัมมาทัสสิตาโมโนโทสิตาโตอาสะโมโลเกติโสจาวาตาตวาโลปุโสจาปาวาโลปุตโตวิปัสสิจานุปโมสิกิสัพพะอิโตสัทธาเวสัพโพสุขาตายาโกกาโกสันโตสัตตาวาโหโกนาคัมมโนรนัญจาโหกัสสะโพสิลิสัมปันโนโกตโมสักกายาปุงคาโวอัตถวิสัตติสังฆตาอิเมพุทธามหิติกาการุณาสัมปันนาสัพพะโลกาภิปุจิตาหิติตัสสะปะระพุทธาอุตตมากาปุคลาเทปิสังฆคุณาสุปิติเยอามาตังวะตังเอเตพุทธาติตาจามังคลาโหติสัมปทาทวิสัตติเมพุทเตอาหังวันตามิสัมปทาเตสังญาเนนะสิเลนะขันติเมตตาภาเลนะจติปินโนอนุรักขันโตอาโรกายเยนะสุเขนะจาตาวิสัตติเมพุทเทโยนาโรสารนังกาโตกะปาติสัตตาสะอาสานิตุกาทิงโสนะคาจติอัตถวิสัตติพุทธปาริตังนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสาวกตาเทวะเตนิทานะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธาสิลาติติโนนะโมมัตตยารัตถัสสะรัตนาตยัสสะสัทธุกังนะโมมากาทิตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปินะโมการะปะปะเวนะวิคัจฉันโตปัทถวานะโมการานุปาเวนะสุวัตติโหตุสัพพัตตานะโมการะจเตเจนะวิธิมิโหมิเตชวา
เสวนาจะ จะบาลานังปฏิทานันจะเสวนาปูชาจะปูชานิยานังเอตัมมังคลามุตตามาวาเตโลปาเตสวาโสจะปุเปจักาตาปุญญาตาอัตตาสัมมาปานิติจาเอตัมมังคลามุตตามังพาหุสัจจัญจาสิปัญจวินัยโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจายาวาจาเอตัมมังคลามุตตามังปาตาปิโตปัตตานังปุตตาตาลัสสะสังฆาโหอันนาโกราจะกัมมันตาเอตัมมังคลามุตตามังทานันจะธรรมัจจาริยัญจายตากานันจะสังฆาโหอันอัจฉานิกัมมาเนตัมมังคลามุตตามังอาลาติวิลาติปาปามัจจานาจะสัญญโมอะปะมาโทจะธรรมเมโสเอตัมมังคลามุตตามังคลาโวจะนิวาโตจะสันตุติจักตาโยตากาเลนะธัมมัสสวานังเอตัมมังคลามุตตามังคันติจะโสวาจะสัตตาสัมมานานันจะทัสสานังกาเลนะธัมมัสสะกัจจายเอตัมมังคลามุตตามังตะโพจะพระมัจจาริยัญจาริยสัจจานาทัสสานังนิพพานาสัจจิกิริยาจาเอตัมมังลามุตตามังพุทธัสสะโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสานะกัปปติอาโสกังวิลาจังเขมังเอตัมมังคลามุตตามังเอตติสันนิกัตวานาสัพพธรรมปาราจิตาสัพพตาโสติงกัจจันติตันเตสังมังคลามุตตามันติมหามังคลาสุตตายังกินชีวิตตัง หิทาวาหุลังวาสังเคสุวายังรัตนังปานิตังนาโนสัมมังอาทิตาทากาเตนะอิตัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวาติโอนตุขยังวิลกังอามาตังปานิตังยะตัสสะคาสักกายมุนิสัมมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสัมมาทิกินจิตัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสุวัติหนตุยังพุทธเสโทปาริวันนายิสุขิสัมมาทิมังนันตาริกัญญมาองสัมมาทินาเตนะสัมโมนาวิสติตัมปิธัมเมรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุเยปุคาลาอันทัสสะตังปัสสัทธาจัตตาลิเอตานิโยคานิโอนติเตตะขินายาสุขตัสสะสวากาติสุตินานิมหาปารานิตัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุเยสุปยุตตามานาสัทธานานิกามิโนโกตมัสสะสานามิเตปฏิปัตตาอามาตังวิกายอาลัตตามุตตานิปุติงปุจฉามานาอิตัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุขีนังปุระตังนาวังนาทิสัมภาวังวิรัตตาจิตตายติเกปวัสสมิงเตกินาปิญจวิโลนิยัญจัตตานิปันติทิลายะยาปฏิโปอิตัมปิสังเครัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติหนตุเวสัญญาสัพพะโลกั กั ส สสมิงมานาสัมภาวะเยอปาริมานังอุตังอโตจ
ติริยัญจาสัมปตังอเวลังอสัมปตังทิทัญจารังนิสินโนวาสยาโนวายาวัตสาวิกตามิโตเอตังสันติงอติตยาพรหมเมตตังวิหารังอิตัมมาองติติงจานุปกัมมาวัฏสนเนนะสัมปันโนกัมเมสุวินัยเกตังนาหิจตุคัปปาสยาปุณะเรติการณิยาเมตตังสุตตาวิโลปะเคหิเมเมตตังเมตตังอิลาปะเคหิเมจตุปะเตหิเมเมตตังเมตตังปะอุปะเทหิเมมะมังอัมปัทะโกเองสิมะมังเองสิติปัตตะโกมะมังจตุปะโตหิสิมะมังหิสิปะอุปะโตสัพเพสัตตาสัพเพปันนาสัพเพปุตตะจักเทวราสัพเพปันตารานิปัสสันตุมากิติปาปมากมาปะมโนปุณโธอะปะมโนธัมโมอะปะมโนสังโฆปะมนาวัตตานิสิริสัพพานิอายิวิจิกาสัตตปันนิอุณนานาบิสระโพโมสิกาคาตาเมระคาคาตาเมปาริตาปฏิกามันโตโพธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสันตันนาสัมมาสัมพุทธานาติติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิโตอนุตตโลปุริสัตธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสนังพุทโธภะคะวะติสวะกะโตภะคะวะตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภะโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสัมมิจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติสังกัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสาอุคาลาอิสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิการณิโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติพาหุงสังอัสสังมาปินิมิตาสาวุตันตังกิเมฆาลังโอทิตาโครัสเสนามาลังธนาทิธรรมาวิตินาจิตตวามุนินโตตันเตจัสสะภวันตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกามาปิโยจิตตาสัพพาลติงโกลัมปันนาลาวะกัมมะกัมมะตัตตายะกังกันติสุตันตวิทินาจิตตวามุนินโตตันเตจัสสะภวันตุเตชยมังคลานินาลาคิริงกัจฉาวรังอาทิอันตาบุตังทวาคิจักกัมมัสสนิวาสุทารุนันตังเมตตัมปุเสกวิตินาจิตตวามุนินโตตันเตจัสสะภวันตุเตชยมังคลานิอุคิตากัมมัติอันตาสุทารุนันตังทวันติโยชนะปัตังกุริมาลาวันตังอิติปิสังคตมโนจิตตวามุนินโตตันเตจัสสะภวันตุเตชยมังคลานิกัตวานากัตถามุทารังอิวะกปินิยจิตจายานุตวัจนังจายกายมัจเจสันเตนะโสมาวิทินาจิตตวามุนินโตตันเตจัสสะภวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมาติสัจจวัตเกตุงวัตปิโลปิตามนังอติอันตาพุทธังปัญญาปฏิปัจจาริโตจิตตวามุนินโตตันเตจัสสะภวันตุเตชยมังคลานินันโทปนันตาพุจจกังวิพุทธังมหิติงพุทเทนะเทลาพุจจเขนะธัมมาปยันโตอิโตปะเทสวิตินาจิตตวามุนินโตตันเตจัสสะภวันตุเตชยมังค
กาลานิทุกขาติติปุจจเกนะสุตตะหัตตังคัมมาวิชุติชุติเมติปะกาวิทานังยานาคเตนะเวเจนะชิตวามุนิโตตันเตชัสสะภวันตุเตชยมังคลานิเอตปิพุทธชยมังคลาอัตตกตาโยวาจโนตินาติเนสารเตมตันเตหิตวานันเนกวิวิธานิจุปัฏฐวันนิโมกขังสุขังอธิกามยานโรสปัญโยมหากรุณิโกนาโทหิตายาสัพปานินางโพเรตัวปาลามิสัพปะปะโตสัมโพธิมุตตัมมังเอเตนะสัจจวัจเจนะหุนตุเตชยมังคลังชยโตโหติยามุเลสกายานังนันติวัตโนเอวันตวังวิจโยอิจยันสุจยมังคเลอปาลาจิตาปะลังเกจิเสปะดาวิโภคเลอภิเสเกสัพพพุทธนาอากาปะโตอโมตติสุนังคตังสุมังคลังสุปปะตังสุโหติตังสุขันโนสุโมโหโตจัสสุยิตังพมจาริสุปัฏฐกินังกายกัมมังวาจากัมมังวัฏกินังปัฏฐกินังมโนกัมมังปณิทิเตปัฏฐกินาปัฏฐกินานิกันตวนาลปันตันเตปัฏฐกิเนเตอัตตลัทธาสุขิตาวิโลลาหาพุทธัสสะสะเนอโลกาสุขิตาโหตัสสะสัพเพหิยติเปอติอุณัสสะวิจโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตาหิตตายะตวันตังกันหาหิเตวะเตปาริวัจเจรัจตันเตอมานุเสหิภวะเกปยะเคนะเควิเสปุเตอาคาลามารเนนะจัสสะปะสัมมามาลนามุตโตตะเปตัวกาลามาริตันตัสเสวะอนุภาเวนะโหนตุเทโวสุขิสัตตาสุทธาสิลังสัมมาตายะธัมมังสุจาริตังจาเรเสวะอนุภาเวนะโหนตุเทโวสุขิสัตตาลิขิตังทิฏฐิตังปุจฉังทารนังวัจจานังคารุงปะเรสังเทสนังสุตวะตัสสะอายุปวัฏฏติสักกัตตวะพุทธรัตนังโอสัตตังอุตตมังวารังหิตังเทวมนุสสนังพุทธเตเจนะโสตินานันสันตุปัตตวาสัพเพทุกขาอุปาเมนตุเตสักกัตตวะธรรมรัตนังโอสัตตังอุตตมังวารังปณิลาหุปัสสัมมานังธรรมเตเจนะโสตินานันสันตุปัตตวาสัพเพปยาอุปัสสะเมนตุเตสักกัตตวะสังขารัตนังโอสัตตังอุตตมังวารังอาหูนายังปะหูนายังสังฆเตเจนะโสตินานันสันตุปัตตวาสัพเพโรคาอุปัสสะเมนตุเตอติอุนัสสะวิจโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตตาหิตัตตายะตังตังกันหันหิเตวะเตปาริวะเจระจตันเตอมานุสหิภวะเกปยะเกนะเกวิเสพุเตอะกาลามารเนนะจัสสะภะสัมภามารณะมุตโตตะเปตวะกาลามาริตังตัสเสวะอนุภาเวนะโหนตุเทโวสุขิสัตตาสุทธาลังสัมมาทายะธัมมังสุจาริตังจาเรตัสเสวะอนุภาเวนะโหนตุเทโวสุขิสัตตาลิกิตังอิจิตังปุจฉังทารนังวาจานังกะลงปะเรสังเทสนาสุตวะตัสสะอายุปวัฏฏติเวสัชชังเทวมนุสนังกัตถุกังติติกังรัสสังอัมปิลังลาวานันเจวะสัพพพยาติวินาสันตุเอกาติวิติจตุปัญจจสัตตาตินังตัตถายาวะทุกขวินาสันตุชีวิตันนังทัตตันตุเตชีวิตันนังทัตตันตัสสะอายุวันนังสุขังปะลาชีวิตันนานุภาเวนะโหนตุเทโวสุขิสัตตาชีวิตันนังจโยทัตตวะโอสัตตังอุตตมังวรังสาริรังทุกขังนาเสติเพสัจฉันธัมมามุตตมัง
กาลายานังนิจจายังสัมปารายานังปุญญานิปัลลาโลกัสสมิงปฏิตาโหติปานิปานิลังอิมินาชีวิตาเนนาตุมากังกิงภวิสติทิขายุกาสตาหนตุสุกิตาหนตุสัพพตาโยสุตตาติสักกัจจังศิลาวันเตสุตติสุนันนาทานังวรังทัตตวชีวิตานังมหังปัลลังเอวังมหิติกาเอสายติตาปุญญาสัมปตาสมาธิลาปัสสันติปันติตากตาปุญญาตันติอาทิอุณาสาวิชโยนิทิโตสิริทิติปฏิเตโชชยสิทธิมหิติมหาคุณาปาริมิตาปุญญาธิการัสสะสัพพันตาลายานิวาลานาสัมมันตัสสะกาวะโตวะละหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตวะติสามหาปุริสารคนานุภาเวนะอาสิตยานุภายัญชนะนุภาเวนะทุตลาสตมังกลานุภาเวนะจัมมานาลังสียานุภาเวนะเกตุมลานุภาเวนะทัสสะพลานุภาเวนะทัสสะอุปปาลามิตานุภาเวนะทัสสะพลามัตตาปลามิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธรรมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอินทานุภาเวนะพลานุภาเวนะยยะธรรมานุภาเวนะจตุรสิทธิสาสัทธรรมคันธานุภาเวนะนวโรกุตละธรรมานุภาเวนะสิทธิกรรมกานุภาเวนะสัมมาปฏิญานุภาเวนะสลาปิญญานุภาเวนะจตุสัจจยานานุภาเวนะสัสสะปลายานานุภาเวนะสัพพัญญุตายานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะสัพพปาริตานุภาเวนะตนาตยสรณานุภาเวนะตุยังสัพพโลกาสุขุปัฏฐวาทุกขโทมานาสุปายาสาวินาสันตุสัพพะอันตารายาปิวินาสันตุสัพพะสังกัปปะตุยังสมิสันตุติกายุตาตุยังโหนตุสัตตวสาติเวนะสมังคิโกตุสัพพตาอากาสัพพตตวันนาภูมิกังกามหาสมุทธาอาราคคาเทวตาสัทธาตุเมอนุราคันโตจักโกสติสังฆโตธรรมานังวิจโยตัตถาวิริยัมปิติปัสสันติโพชังคาจัตตตาปะเลสมาตุเปกาโพชังคาสเตเตสัมปัฏฐาสีนามุนีนาสัมมาตาตาภวิตาภาหุลิกตาสวัตันติอภิญญายานิพพานายาจะโพธิยาเอเตนะสัจวัจเจนะสุติหุนตุสัพพตาเอกสัมมิงสัมมเยนะโทโมคัลลานันจักกัสสปังคิลาเนทุกิเตติสวะโพชังเกสตาเตสยเตจัตตังอภินันทิตวโรคามุจิสุตังคะเนเตนะสัจวัจเจนะสุติเตโหตุสัพพตาเอกตาธรรมราชภิเกลัญเยนะปิภิโตจุนตันเทเรนะตัญเยวะปันนาเปตวานาสัทธารังสมุทิตวาจะอาปัตตาธรรมาวุธาสิตานาโสเอเตนะสัจวัจเจนะสุติเตโหตุสัพพตาปะหินาเตจะอาปัตตาตินันนัมปิมเหสีนังมะคาอัตตากิเลสวะปัตตานุปติธรรมตังเอเตนะสัจวัจเจนะสุติเตโหตุสัพพทาชยาสนากตาพุทธาเจตวามารังสวะหานังจตุสัจจมัตตาราสังเยปิเวนสุนาราสัพพตังหังการาตโยพุทธาอันตวิสตินายกาสเพปฏิติตามยหังมัตตเกเตมุนิสราสิเสปฏิติโตมยหังพุทโธธัมโมทัพพิโรจโนสัพพิติสังโฆปฏิติโตสัพพะอุกเลสัพพะกุณาการโรหัตถเยเมอนุโรโตสาริปุตโตจัตตังคิเนโกตัญโยปิติภะกัสสมิงโมคคาราโนจวัมมะเกทักขิเนสวะเนมหังอาสุอนันตลาหุลากัสสะโพจามหานาโมอุปสุวะปะโสตะเกเกสันติปิติภะกัสสมิงสุริโยวะปะปัง
การโรนิสินโนเสริสัมปันโนโสปิโตนิปุงคาวกุมารกัสสะโพเทโลมหิสิจิตตวัตโกโสมหังวัตเนนิจังมาริสานิคุณากาโลปุณโญอากุลิมาโลจะอุปาลินันทสิวลีอิเมปัญจมหาเทลานาลเตติลกัมมะเสสาสิเตมหาเทลาจิตตวันตาจิโนราสาชลันตาศิลเตเจนากัมมังเกโสสันติตาลัตนาปุลโตอาสิทักขิเนเมตตาสุตกังตัจจกังปัจจโตอาสิวัมเมอังคุลิมาระกังคันธามุราปาริตัญจาตนาติยสุตกังอากาเสอสิเสสัพพการาสันติตาชินานังปะระสัญยุเตธัมมาปะกาลาลังกาเทวสัตโตเมสกะเจนะสัมมาสัมพุทธปัญจเรวตาปิตาทิสัญจตาปะจันตุปัฏฐวาอเสสาวินัญญังยันตุอนันตากุณาเกชะสาชินาปัญจารมัจจามิวิหารันตังมหิตะเลสัทธาปะเรนตุมังสเปเตมหาปุริสาสปัยเจวเมกะโตระโกสุระโกพุทธานุภาเวนะจิตตุปัตตวะธรรมานุภาเวนะจิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะจิตันตรายโยจารามิธรรมานุภาวะปริโตติชยปัญจลาปนาลัสสะคตานิทิตาทุกขปัตตาจานิทุกขปยาปัตตาจานิพยาสุขปัตตาจานิสุขาวันตุสัพเพปิปานิโนเอตาวาตาจามเมหิสัมปะทังปุญญาสัมปะทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยานานังรัตันตุสัตยาสิรังรักันตุสัพพะตาภาวนาวิรัตตาหุนตุกัจจันตุเทวตาคัตตาสัพเพพุทธาปลาปัตตาปัจเจกานันจะยังวาลังอรหันตานันจะเตเจนารักังวันธามิสัพพโสนังกัตยากพุทธานังปะปะกะหานิวารณังปริตัสสานุภาเวนะหันตวะเอสังอุปาทเวนะคัตตยากพุทธานังปะปะกะหานิวารณังปริตัสสานุภาเวนะหันตวะสัพเพอุปัทเวนะคัตตยากพุทธานังปะปะกะหานิวารณังปริตัสสานุภาเวนะหันตุเตสังอุปัทเวพุทโธมังกลาสัมพุทโธสัมพุทโธติปัตตุตโมพุทธมังกลามังคัมมาสัพพทุกขาปมุญจเลธโมมังกลาสัมพุทโธกัมปิโลทุตโสอนุธรรมามังกลามังคัมมาสัพพปยาปมุญจเลสังโฆมังกลาสัมพุทโธลาตกินายโยอนุตตโรสังฆมังกลามังคัมมาสัพพโลกาปมุญจเลสุโขพุทธานังอุปโตสุขัสสะธรรมเทศนาสุขัสสังคัสสะสามัคคีสามัคคานันตโปสุโขกันติโยเสโทชะเนตัสสมิงเยโกตปฏิชัยโนวิชาจารณะสัมปันโนโสเสโตเทวมนุเสติวัตปฏิอาทิโจรติมาปฏิจันติมาสนะโตกันติโยตปฏิสัยตปฏิพรหมโนอัตสัพพมโหราตังพุทโธตปฏิเตชะสาโลกยาปรมาลาปาสันตุติปรมังทานามิสัสสะปรมายาตินิพพานังปรมังสุขัง ต่อไปก็จะได้สุมาโคตานโอกาสเทวบุตรเทวดาโยสันนิสิโนวลาโบติมูเลมาลังจะเสนังมาจิงวิจโยสัมโพธิมากันจิงวะอานันตัญญาลโนโยโลกุตโมตังปนามามิพุทธังตังปนามามิธัมมังตังปนามามิสังฆังสาธุสาธุอาหังวันตามีอิตังโนสปาวะโตปุจุปะกาลนาวิเศตนังวลาทาคินายากาญะตัวเล
วาจีตัวเลมโนตัวเลสันจิจะปามาเตนาวาสันจิจะปามาเตนาวาอติตาโตสังปัจจุปนาโตสังสัพพังโตสังขมันตุโนสุนันโดบนโตเจตนานังกาอินโตยัมมะกาปาลาจาโทลานีจากุตาสิเลียมาพิธานาอาวาสกาจาติปิตามาตาปุปกาลปุญญังวากาดนาทัสมาตุเมหิอนุโมตมานาฟังลาภุงเทวาตันเต้าอยู่ดันดาวเขตคงคายธรณีพื้นแผ่นตะไลอากาศกว้างโลกจากกาวานไปปนมแผ่นดินข่มตัวตุดาวคงเทตดาวดงลีอยู่ในหน้าที่นั้นน้ำตุกเถื่อนธรรมสาลาสลีตั้งเส้นยาและวลีตั้งกิลีปาปะเตอสุเลมากมวลมีตั้งกลุ่มพันกันตาปายักมาเหสีไตลามีอาเวจิตีลาเต้ายมพิบาลจาตุโลกทั้งสี่องค์การจอมเจียงเต้าราชองค์อินอมารินจันทร์พระโสกามาวัดดาลาเจิญมาตั้งคงโสลสะแผ่ถึงผมมวลมากตลาบต่อเต้าเนสัญญาเจิญมาปัตตานุโมทนาลวดเป็นสกีพญานแด่มูลสถาเป็นจริงคนนำชื่อแห่งจายิงเมื่อถวายแด่พระอินทร์เจ้าว่าวันนี้หมายมีมูลสถาเจ้าภาพอุปธรรมคณะศิษยานุศิษย์พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังกาโลคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปินเทยาคุณปรึกษาทีทาวินโชคทันตแพทย์พงษ์เพชรกิ่วแก้วคุณน้ำเพชรกิ่วแก้วคุณเกษลาบูดบัวเด็กชายพัชระกิ่วแก้วเด็กหญิงพรชีวากิ่วแก้วคุณกันและยาคำปันพร้อมกับบริษัทแต่เพชรอินซีทานสปอร์ตจำกัดและบริษัทเหมรัฐทานสปอร์ตจำกัดบริษัทนครหลวงคอนกรีตจำกัดพร้อมโดยคณะคาถาขึ้นสีข่าวทุกท่านทุกคนได้ตั้งนาบำมาเพนตานเตี้ยงงานเตี้ยแต้ดีลีกุศลบุญลอยสีนี่นามีเหลือแลขอพายแผ่ถึงผมมาลูกาอากาศเทวดาถึงอินพรมจูดาวตั้งจาตุโลกาบาลเต้าตั้งสีนางธรณีสลีกุตามาตนจำบุญเป็นอันมากเทวดาหักษายังห่อเฮือนขาวาดพุทธศาสนางตังลาหูโนปคาตังอริยเมตใจเจ้าตนองค์อาตนที่จะเกิดมาโผดมนุษย์จารเมื่อไปลุนขอส่วนบุญอย่ากากาตังเชื้อชาติญาติกาตังปริญาสามิกาลูกเต่าตังคูบาอุปาสาเจ้าตนบุญหลายเจ็ดเจนข้าคุณเป็นเก้าเจนข้าคุณเป็นแดนแสนเจนข้าคุณเป็นขนาดสเปสตาสัตว์ทั้งหลายที่มีปืนฟ้าเหนือนาแผ่นดินตั้งสี่ตีนสองตีนและฝูงที่หาตีนบ่ได้ขอกู้ส่วนที่มุรัสธาผู้ขาทั้งหลายได้สร้างไว้หือได้เศร้าเอ่ยจุตุนจุตัวสัตว์นั่นจุงจักมีเตียงแต่ดีลีพุทโธโนธัมโมโนสังโฆโนพุทโธคารโวธัมโมคารโวสังโฆคารโวอัมหากังดีคาลตังหิตายายาวะสังวาตันตุโนอันดับต่อไปก็ว่ากล่าวนะโมสามจบและจะได้กล่าวคำถวายสังฆทานนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมะยังพันเตพัตตานิสัพปริวาลานิภิกขุสังคัสสะโอโนสยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิพัตตานิสัพปริวาลานิปฏิคันหาตุอัมหากัง
ทีคารตั ที ง คารตัง นิตายะ นิตายะ สุขายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริ ข้า ญ แด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ข้าพระเจ้าทั้งหลา ขอย น้อมถวา ขอย น้อมถวา พัต ย ตาหา ภั ร ตตาหาร พร้อมกับของบริวา พร้อ ร มกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสง แด่ ฆ์ พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จง ข รั อบ พระสงฆ์จงรั พั บ ตตาหา ภัต ร ตาหาร พร้อมกับของบริวา พร้อม ร กับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ทั้งหลายเหล่า ของ นี้ ข้าพระเจ้าทั้งหลา แก่ ย ข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโย เพื่อ ชน์ ประโยชน์ และความสุ และ ข ความสุข แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเถิด ตลอดกาลนานเธอญ สาธุ ศรัทธาสาธุชนท่านเจ้าทั้งหลาย บัดนี้การเจริญพระพุทธมนต์จากครูบาอาจารย์พระมหาเถระ ที่ได้กราบนิมนต์มาเป็นเนื้อนาบุญในวันนี้จบสิ้นลงไปเป็นที่เรียบร้อยบรมวลมัคคณายกปอาจารย์ได้สุมาควาตานได้คดเกณฑ์เว้นตานบัดนี้วัตถุตยตานทั้งหมด ถือว่าเป็นของบริสุทธิ์จะได้ยกยื่นยอตานถวายแก่ครูบาอาจารย์มีพระพุทธเจ้าเป็นเก้าเป็นประธาน ถวายพระพุทธในนามของคณะศรัทธาในนามของสมณศรัทธาก็ขอได้กราบในเมตตาท่านพระครูศรีรัตนคุณได้ถวายพระพุทธลำดับต่อไปอาตมาจะขออนุญาตอ่านชื่อเรียงไปเรื่อยๆเพราะว่าบางท่านยังบ่มาถึงตอนเจ้านี่เตื้อเป็นเจ้าภาพตึงภาคเจ้าและภาคบ่ายเนอะท่านแรกนะเจ้าภาพสังฆทานเรียนเชิญคุณโยมกนกพิชชัยนาพร้อมกับครอบครัวถวายครูบาอาจารย์ประธานสงฆ์รูปที่หนึ่งเนอะรูปที่สองเรียนเชิญคุณโคบายากิคุณจันทิพย์อินทปัญญาเรียนเชิญคุณณัฐวุฒิศิลาพันธ์คุณอาทิตยาวงคำเรียนเชิญคุณสุรกิจยศอายพร้อมครอบครัวเรียนเชิญคุณจิราพรยังเรียนเชิญคุณราวันสุพลพร้อมครอบครัวเรียนเชิญคุณแม่ผินฤทธิ์แจ่มพร้อมครอบครัวพายพังดึงเด้อเนอะพังดึงเด้อเนอะเดี๋ยวมันจะวุ่นวายแม่ตั้งใจถวายตาลพร้อมกันก่อนตั้งใจเพราะว่าตีเปิ้นมาประเคนเป็นตัวแทนเฮาเนอะพังตื้นจ้ะเดี๋ยวจะเอาฮื้อ เรียนเชิญคุณสมศักดิ์คุณบัวผินอินตาเรียนเชิญคุณกัลยาดวงตาเรียนเชิญคุณสิริพรคุณธัญธรเหมวัฒกิจเรียนเชิญผู้จัดการฟาร์มหมูห้วยงูในเรียนเชิญคุณแม่สุกันธามณีขัดพร้อมครอบครัวประเคนแล้วกลับไปนั่งที่เดิมได้ในเลออีแมนเนอร์ประเคนเลยเนอะเพราะว่าอาจจะมาบ่พร้อมกันท่ามันจะเมินเนาะเรียนเชิญคุณชัดชัยสุนโยคุณจิราพรเด็กเยมเปมมิกาอินทปัญญาเรียนเชิญคุณสุนีสุรินพร้อมครอบครัวเรียนเชิญคุณจรุณศิลป์คุณฉลวยขันคำเรียนเชิญคุณแม่เสาคำนามบุญพร้อมครอบครัวเรียนเชิญคุณแม่เสาคำนามบุญพร้อมครอบครัวเรียนเชิญคุณบรรณัฐสุทธิสุนทรวงศ์พร้อมครอบครัวเรียนเชิญคุณสิริกรสิริกุลพิบุญพร้อมครอบครัวเรียนเชิญคุณพิไลวันสนธิยาพร้อมครอบครัวเรียนเชิญคุณปรัชญาคุณแสงเดือนปันดอนตองโรงทานตอนนี้ก็ยังบ่ต้องพังเปิดเนอะ ครูบาอาจารย์ยังบ่ฮื้อปอนกับเรื่องฟังเปิดจ้ะโรงทานปิดไว้กรรมก็เดี๋ยวมันจะวุ่นวายเนาะเดี๋ยวมันจะวุ่นวายขออนุญาตกรรมฮับศีลฮับปอนดีๆก็เปิดเนอะเรียนเชิญคุณประภัสสรคุณเพชรชรัตน์ผู้ปรางทองเรียนเชิญคุณแม่ทาจินการ
เรียนเชิญคุณสมศรีมโนวรเรียนเชิญคุณป้อสมคุณแม่บุญปันตาเหียงเรียนเชิญคุณนิคมคุณอารีคุณนิตยางูงามเรียนเชิญคุณพิราดาสมเชียงใต้คุณไบอันมาเซลเบอร์เน็ตเรียนเชิญคุณแม่สุ่มแก้วเรือนเรียนเชิญคุณเกษรินอินคัตเรียนเชิญคุณดวงจันทร์อินคัตเรียนเชิญคุณแม่อุ่นเรือนอินแก้วเรียนเชิญคุณจันทรากาทองเรียนเชิญคุณสุเทพคุณบัวจันทร์ศักเร็วเรียนเชิญคุณยุพินเต็มไพรและครอบครัวศรัทธาบางเตื้อเปิ่นเป็น2 สำรับเนอะเข้ามาได้เลยเนาะถ้าตั้งในพุ่นครบแล้วเนอะตั้งนอกเพชรตะกี้บ่ได้ยือพอตั้งหน้านี่ยังครบก่อตั้งนอกเรียนเชิญคุณโยมกับนกพิษชัยนามาตั้งเพศแห่งกรรมเรียนเชิญคุณโยมกับนกพิษชัยนาเนอะมาตั้งหน้าเพศเรียนเชิญคุณโยมไปตั้งในหลวงพ่อใหญ่เลยไล่มาเลยเพราะว่าตั้งปุ้นเปิ่นมาบัดสะดวกบางที่เปิ่นบักกล้าเข้ามาตั้งหน้าเนาะเรียนเชิญคุณโยมเนอะขอบคุณครับหลวงพ่อใหญ่เนอะไล่มาเลยเนอะคุณโยมเรียนเชิญท่านสทมาช่วยตั้งเพศจิมถัดมาเลยท่านสทมาคุณโยมกนกพิษที่หลวงปู่หลวงพ่อใหญ่พ่อหลวงบ้านเรียนเชิญพ่อหลวงบ้านพ่อหลวงบ้านเนี่ยถวายที่ท่านอาจารย์ตั้งหน้าเนาะตั้งพี่แหมตั้งหน้าพี่แหมพ่อหลวงบ้านตั้งหน้าเข้ามาลูกเข้ามาได้เลยสาธุนี่แฮมมาสาธุเรียบร้อยก็ขอบคุณศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่เป็นเจ้าภาพสังฆทานทั้งที่ได้มาประเคนถวายและบ่ได้มาประเคนถวายเนาะก่อนอนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านลำดับต่อไปลำดับต่อไปหลวงพ่อใหญ่แต่สมมุติสักหน่อยหลวงพ่อสักน้อยก่อน เป็นมังคละเป็นมงคลเนาะศรัทธาก่อนที่ครูบาอาจารย์จะได้กล่าวสัมโมทนียกถาฮือศีลฮือปอนกลับในเมตตาหลวงพ่อใหญ่ท่านพระครูสุจิตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางได้เมตตากล่าวสัมโมทนียกถาถวายความเคารพหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุจอมพ่อหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการภิกษุสามเณรทุกรูปเจริญพรญาติโยมที่มาร่วมงานในการวางศิลาฤกษ์ในครั้งนี้ทุกท่านทุกสารทิศโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ขึ้นสีขาวที่ได้มาร่วมกันพระเจ้าประสงค์ได้เจริญพุทธมนต์เป็นสิริมงคลคือแก่สถานที่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้สืบชะตาขึ้นปีใหม่คือแก่ศรัทธาญาติโยมทุกท่านตอนบ่ายก็จะมีการวางศิลาฤกษ์สร้างเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุโดยเจ้าภาพเดินทางมาจากเชียงใหม่คณะลูกหลานญาติมิตรก็จะได้ประกอบพิธี2 ขั้นตอนภาคเจ้ารับปอนจากลูกเจ้าประสงค์ไปส่วนหนึ่งและภาคบ่ายก็จะมีการวางศิลาฤกษ์เจดีย์ญาติโยมจะหานว่าเจดีย์เป็นจะได้มีอยู่แล้วถึงมาสร้างมาแปลงให้ใหม่
ราะว่าเจดีย์อันเก่านั้นเปิ้นว่าบักให้ถูกรูปแบบทรงเท่าใดให้มันเข้ากับร้านนาจารีตประเพณีล้านนาจึงไปเอาแบบของพระเจดีย์จุลมณีที่ประดิษฐานที่วัดเกตการามเชียงใหม่มาเป็นแบบมาเป็นแบบและสร้างรูปแบบถูกเบ้าเพื่อช่วยการบูรณะปฏิสังขรณ์สืบสารอายุของพระพุทธศาสนาคือการกุ่งรุ่งเรืองเจริญยิ่งขึ้นไปในวาระโอกาสขึ้นปีใหม่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่2569เราได้รับพรจากผู้เจ้าประสงค์สังฆะไปเป็นที่เรียบร้อยก็ขอให้ท่านทั้งหลายทั้งสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาญาติโยมทั้งไกลทั้งไกลทั้งพี่น้องห้วยงูในทุกท่านได้อยู่ดีมีสุขมีโชคมีใจคิดได้สมความมุ่งมา่ความปรารถนาคือประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัย4ประการคือมีอายุวันนะสุขะภาระมีปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกทิวาราตีการเหมือนกันทุกรูปทุกท่านทุกคนด้วยเทินนิมนต์ให้ปอนเนาะยะถาวาริวังหาปูราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโตปนารโสยะถามะนิโชติลาโสยะถาพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโกวินาสันตุมาเตวัตุวันตรายโยสุขีเทโยโกภวสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโลโกวินาสันตุมาเตตุวันตรายโยสุขีเทขายุโกติโยวิวัชชันตุสัพพโรโกวินาสันตุมาเตภวะตุวันตรายโยสุขีเทขายุโกภวะอภิวาเสเรสนิจังพุทธาปัจจาโนจัตตารโอธรรมาวัฏติอายุวันโนสุขังภะรังรัตนาตยานุภาเวนรัตนาตยเตสัสสะตุกโรกะพยาเวราโสกาสันตุจุปัตถวะอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสัสสะชัยสิทธิธานังปังสุทธิงภะคยังสุขังภรังอายุจวันโนจะโภกังวุฒิวาสตวาสาจะอายุจะเชียวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังการตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิงภวันตุเตตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสทธาโสทิงภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพวตาสัพพสังฆานุ
ภาเวนัสสัทธาโสทิภะวันตุเต สาธุอิตัง ตานากัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนนิจังตังศีลกัมมังนิพพานาปัจจโยโหนตุโนจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจโยโนนิจังยังกินจิกุสลังกัตตะปังกัมมังสัพเพกาเทกาตังปุญญังโนอนุโมตันโตโสนันโตพนโตเยเตวาอาสามิงทาเนอาทิคาตาทิคายุกาสัทธาโหนตุสัมปัสสัตตานังสุขีอัตตานังปาริหารันตุกาปิตาสุขิตาหุนตุตุกาปโมนจันตุสัมเปยาตากาสุขิตาโหตุกาปโมนจันตุสัมเปอายาตากาสุขิตาหุนตุตุกาปโมนจันตุสัมเปปิสาสัพเพยัคขาสัพเพเปตาสุขิตาหุนตุตุกาปโมนจันตุสัพเพนาคตาสุขิตาหุนตุตุกาปโมนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหุนตุตุกาปโมนจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจยาสุขิตาหุนตุตุกาปโมนจันตุสัมปะสัมปะจินังจามิจันตุโววันตามิพันเตสัพพังอาปาลาทังกามาทะเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินานุโมติตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมทามิสาธุอนุโมทามิอายุวันโนสุขังภะลา สาธุพิธีทำบุญเจริญพุทธมนต์ภาคเจ้าจบไปท่านหนึ่งแหลมท่านหนึ่งก็คือตอนบ่ายเดี๋ยวน้ำมนต์ไปแพทที่นี่แหละศิลาฤกษ์ที่ไม้มงคลนะไม้มงคลนิมนต์หลวงพ่อไปแพทน้ำมนต์ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายผมน้ำมนต์เดี๋ยวนั่งที่เก่ากันเนอะครูบาอาจารย์เพิ่นจะได้ปะพรมน้ำพุทธมนต์ช่วงบ่ายนั้นตัวแทนเอาวัดดับภัยเนอะดับภัยผมน้ำมนต์ดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยช่วงบ่ายนั้นเวลาเที่ยงเกิงเนอะญาติโยมพิธีจะเริ่มมาแล้วก็ศรัทธาก่อนจะลุกไปนั่นดึงได้แล้วก็ขอเมตตาก้นไผ่ก้นมันแก่งดับอำละจยานก้นไผ่ก้นมันเลสักยานันคาโนวังตะวังวิจโยโหหิจยามังกะเลอปาลายกเก้าอี้หันหน้าไปทางพระธาตุเนอะญาติโยมเก้าอี้ของไผ่ของมันเนอะยกตอนนี้เลยเพราะว่าจะลำบากคณะกรรมการขยับเก้าอี้ปโมวัตติสุนักสุมังคารังสุปปาตังสุโหติตังสุขโนโหตัวจะสุยิตังพรหมจาริสุปทักกินังกัมมังวาจากัมมังปทักกินังปทักกินังมโนมังปณิยติเตปทักกินาปทักกินาตวานรพันตัดเทปทักกินเนสาธุสาธุสาธุเฮายังบาลาพระแต่เนอะถ้าเฮาลาพระเฮาก็จะพากันปิกบ้านไปก่อนขอบคุณหลวงปู่
วัดพระธาตุจอมพอเนอะเป็นถวายลงทาน มีข้าวพัดเอาบุญเนาะข้าวพัดอเมริกันอย่างข้าวพัดไข่เจียวครับ แล้วก็ลงทานของวัดดับภัยกับพระบาทเนอะก๋วยเตี๋ยวโบราณเนอะไปจิ้มเนอะที่ใต้ก็โซนนั่นไปจิ้มกัน แล้วหลายลงทานทดสอบสอง ช่วงบ่ายนี้ขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ช่วงบ่ายนี้ขอกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์9 รูปนะครับเวลาเที่ยงกึ่งนะครับ1. พระเดชพระคุณพระราชกิติสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 7วัดพระธาตุเฉลิมพระเกียรติ 2. หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุม่อนจอมพอ 3. หลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดม 4. หลวงพ่อพระครูโอภาสปัญญาคมรองเจ้าคณะอำเภอเสมิงวัดดับภัย 5. หลวงพ่อพระครูสาธุกิจจันดันเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อวัดพระธาตุดอยน้อย 6. พระครูสถิตสารคุณวัดหนองพระขาว 7. หลวงพ่อพระครูอดุลธรรมโสภิตวัดปฐุมาวาสที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอฝาง 8. ท่านพระครูวิสิตปุญญาพรเจ้าคณะตำบลสันทรายวัดนันตาราม 9. ท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์วัดสายมูลนะครับจำนวน9 รูปเป็นตนเมตตาเจริญชัยมงคลคาถาภาคบ่ายที่ในปลัมด้านทิศใต้ขององค์พระธาตุเจดีย์นะครับสตาหาเวลาเที่ยงเกิงเนอะจะเริ่ม
งทองร่ำไรในยามอุตสายังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหนน้ำพระทัยฉโลมใจคนทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่นรอยยิ้มพระพักตร์ยังส่องแสงในดวงใจไทยไม่ลืมเสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้สวนดอกไม้ยังบานดังวันเก่าราวกับเจ้าดอกไม้รู้ว่าพระองค์จากไปแต่กลิ่นหอมยังพัดผ่านใจให้ระลึกถึงพระเมตตาแผ่นดินนี้ยังส่องสว่างด้วยพระคุณอันยิ่งใหญ่ขอเดินตามรอยเท้าแห่งพระแม่ไปด้วยศรัทธาไม่เสื่อมคลายขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทยแม้เสด็จสู่ฟ้าไกลแต่พระหฤทัยอยู่ในแผ่นดินนี้ดวงใจไทยทุกดวงขอพักดีขอถวายรักนี้นิรันดร์แด่พระพันปีหลวง การเทศนา การเขียน การค้นคว้าซึ่งอาจจะเป็นเรื่องเฉพาะตัวแต่ก็สามารถฝึกขึ้นมาได้
ขึ้นสีขาวตัวพี่น้องศรัทธาห้วยงูในได้ท่านหลายคนหลายที่หลายต่างเดี๋ยวโดยเฉพาะเกาะภาคตอนบ่ายก็อันเป็นลูกศิษย์ลูกหาพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลเนาะโดยเมตตาธรรมตังขอบคุณเนอร์แม่แล้วก็มีคุณแม่จันฟองคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วพร้อมด้วยคณะและบริษัทเพชรอินทรีทรานสปอร์ตเพิ่นจะมาได้วางศิลาฤกษ์พระธาตุเจดีย์ในวันนี้ตอนนี้ก็กำลังพอคอยดูแลเนาะกำลังตั้งเตียนต่อเตียนสัตพันธ์ตั้งลานพระธาตุเจดีย์ผู้โหผู้ช่ำชองช่วยกันเนอะพี่น้องศรัทธาต่างบนนั้นก็วันนี้ได้รับเกียรติจากหลายท่านที่มาวันนี้เพิ่นจะถ่ายรูปที่หน้าพระธาตุเจดีย์องค์เจดีย์เนอะโดยอาจารย์สาธิตธีรปัญโยพร้อมด้วยคณะญาติโยมเนอะศพเตินเนอะสถาบันธรรมาภิวัตรนะขยับขยายกันนะแม่เด้อจับจองสำรองเป็นเจ้าของที่นั่งเดี๋ยวน้องๆเพื่อจะได้ตีกองสะบัดใจดูมีการละเล่นกองสะบัดใจก็ขออนุโมทนาเนอะวันนี้เรามาร่วมงานบุญสืบชะตาโดยแล้วก็มาร่วมงานบุญวางศิลาฤกษ์แล้ววันที่15ก็จะไปลืมเนอะวันที่15 มกราที่พุทธมณฑลจังหวัดเชียงใหม่เพิ่นจะฉลองพระธาตุเจดีย์พุทธคยาเนอะเพิ่นสร้างมาเป็นวงเงินเป็น20 ล้านฮะในนามของคณะศิษย์ของหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลเนอะที่พุทธมณฑลนะโดยคุณเชิดพงษ์แล้วก็คุณแม่จันฟองกิ่วแก้วคณะญาติหลายท่านตัววันที่15เป็นงานบุญใหญ่เต็มวันแต่ตอนนี้ก็กำลังจัดแจงเนอะศรัทธาญาติโยมงานบุญช่วงเวลาตั้งแต่เดือนธันวามกรานี่งานบุญมีหลายปีนี้ก็รู้สึกว่างานบุญมีนักมีหลายตัวเพราะว่างานสวดมนต์ข้ามปีงานเข้ากรรมปฏิบัติธรรมงานปล่อยหลวงปล่อยลามปล่อยล้องานปล่อยล้อก็มีนะหลายที่โดยเฉพาะเดือนมกรานี่นะหลายที่มีงานบุญหลายที่ฉะนั้นเฮาใกล้ที่ไหนก็ไปร่วมงานบุญกันเนาะงานบุญต่างวัดมีมาตลอดนะเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาญาติโยมเฮาเหมือนกับวันนี้นะแต่เวลาว่าเขามีการมีงานคืนนี้สำคัญเนาะตะกี้พระโยมเขาเนาะอีพ่ออีแม่เขาว่าบ่ได้ยินเสียงกำลังจะเปลี่ยนก็เพราะว่าสถานีตังเมืองฝางนี่เพิ่นกำลังปรับปรุงเพิ่นกำลังจะเปลี่ยนระบบ100.25เอกเนาะมาเป็นพ่อว่านะจะดังแฮงกว่าเก่า88.50จะดังกว่าเก่าให้หลวงพ่อว่านะจะดังแฮงกว่าเก่าบางคนนะก็โฮมไผโฮมมันเนาะเหมือนกับเฮาติดนิยายติดละครซออีน่ะเนาะมันโฮมไผโฮมมันเนาะบางคนก็โฮมติดไปตามดุริยะดนตรีติดโฮมซอโฮมบันเทิงมันโฮมบางคนก็โฮมน้ำโฮมธรรมไม่กันเนาะที่มาใส่บุญวันนี้คนชอบฟังธรรมถึงมนโฮมซอที่เพิ่นฟังน้ำฟังธรรมกันทุกช่วงรายการธรรมไม่กันเนาะได้มาฟังน้ำฟังธรรมกันที่กับศรัทธาญาติโยมมาต่ำขึ้นฟังน้ำฟังธรรมฟังวิทยุนี่ไม่เครียดนะโยมเนาะช่วงรายการฟังอันอื่นนี่มันจะเครียดไปแต่ว่าฟังน้ำฟังธรรมนี่มันอย่างอาจารย์ท่านอาจารย์ตุพี่เลินโยมเนาะตุพี่เลินแปลว่าตะกี้ฟังในหนทางมาแต่ว่าฟังยิ้มเข้าเนี่ยมันอย่างอาจารย์ท่านอาจารย์ตุพี่เลิน
ตัวพี่เลินไปว่าตะกี้ฟังในหนทางมานะอิ่มเข้าเนี่ยมันกัดตองถ้าอิ่มน้ำอิ่มธรรมเนี่ยมันอิ่มบุญอิ่มกุศลด้วยกันเนาะมันจะอิ่มอกอิ่มใจเองนะตัวพี่เลินว่าก็เป็นความจริงนะโยมเนาะอาหารเลี้ยงกายธรรมะเลี้ยงใจเฮาฟังก็เพื่อว่าจะให้เฮานั้นมีความสุขบานหวานใจอิ่มใจอุ่นใจอิ่มใจเป็นจะได้นี่นะเฮาอิ่มอกอิ่มใจเป็นจะได้ที่พี่เลินว่ารู้ว่าพอประได้มันม่วนมันมีความสุขอันนี้แหละคืออิ่มปีติเกิดอิ่มบุญอิ่มกุศลอิ่มอย่างบัดเต้าอิ่มน้ำอิ่มธรรมที่พี่เลินไปให้ข้อคิดเพราะฉะนั้นก็คณะสัทธาญาติโยมเนาะฟังเทศฟังธรรมฟังน้ำฟังธรรมฟังครูบาอาจารย์ออกรายการทางเมืองฝางนี้ก็หลวงพ่อใหญ่เฮานะพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์ด็อกเตอร์นี่เป็นเก้าเป็นกันเลยนะถ้ามีเปิ้นเขาก็หู้จักกันนะเนอะแม่เนอะถ้ามีหลวงพ่อใหญ่เขานะมาหู้จักกันเนาะเปิ้นตั้งสถานีที่วัดเปิ้นนั่นแหละที่วัดพระพุทธบาทอุดมนะแล้วก็เขาก็ได้แผ่พายกระจายเสียงไปตามหมู่บ้านต่างๆแผ่พายกระจายเสียงตั้งในหัวในเวียงก็วัดฝ่ายหินโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจวันนี้เพิ่งก็มาเนอะอาจารย์ท่านผอ.ขึ้น104วัดฝ่ายหินอาจารย์เพิ่งก็มาเนอะแผ่พายกระจายเสียงไปทางปุ้นทางลำปางกาเนี่ยลำปางก็อาจารย์ท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีนะเจ้าคณะอำเภอวังเหนือนะเจ้าวาดวัดบรรพตสถิตนะอันนี้ก็เป็นเก่าเป็นกันอาจารย์พระมหาสมชาติชาตปัญโยมหาสมชาตินี่ก็เป็นตนบุญแห่งตัวนึงด้วยที่ว่าออกรายการในช่วงรายการที่ว่าทางใดมันได้ออกเพื่อกดเตนไปเหมือนกับพระอาจารย์เนนลักษ์ปัญโยนันท์พระอาจารย์เนนลักษ์ก็มานโยมด้วยวัดสันเมืองไปจะร่วมบุญกับเปิ้ลก็เจิญได้นะมากับน้องเจเจเปิ้ลมาไล่เลี่ยกันเนี่ยนะออกวัดมาพร้อมๆกัน5 โมงนะได้พ่อจะฟ้อนเนอะน้องๆพ่อจะฟ้อนแล้วก็ทั้งเวียงป่าเป้าโดยเนอเวียงป่าเป้าก็โดยการนำของหลวงปู่สถานีก็ออนไลน์ไปเหมือนกันนะแล้วก็ทางเมืองฝางทางแม่แจ่มทางเมืองลี้ทั่วสารทิศถ้าฟังออนไลน์นะทั่วสารทิศกำเดียวเพื่อจะฟ้อนเพื่อจะมีกิจกรรมน้องหนูเพื่อจะฟ้อนลำอวยพรของกองสบัดใจไม่ได้เด็กกี้ก็เดียวก็มาทางหน้าเนาะจะได้โชว์ความสามารถน้องนักเรียนนะทางอาจารย์สอนกำลังสาธิตจะเอาทางใดขอบคุณเครื่องเสียงพระหลวงตัวนี้พระหลวงพันเนาะพระหลวงก็อู้จัดดีอ่ะโตฟังมาสุดต่างในพระหลวงเด้อบอกสถานที่เอิ้นตังชลบพ่องอีกอ่ะถ้ามีอย่างก็เอิ้นมาในพระหลวงเด้อมีอย่างก็เอิ้นมาอันนี้มนต์หลวงปู่นั่งตั้งหน้าครับเด้อหลวงปู่จะได้ชมพิธีสงฆ์แต่กันเนาะขอกราบไว้สานิมนต์พิธีสงฆ์เนาะที่เปิ้นได้กล่าวนามไปแต่กี้เนาะขอกราบไว้สาตังประลัมพิธีที่วังศิลาฤกษ์ตังปูนเนาะตามมัธยศัยกันเด้อญาติโยมเด้อเปิ้นมีห้วยงูนอกห้วยงูกลางห้วยงูในดูแต่ห้วยงูในชื่อเปิ้นว่าวัดโสพนารามโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูศรีรัตนคุณอาจารย์เปิ้นเป็นเจ้าคณะตำบลเลยก็เก่าแล้วที่เอามาเข้ากล่ำประสวดมนต์แปลมาดูหนังสือเลยนะอาจารย์เปิ้นช่ำชองในการสวดมนต์แปลเข้ากล่ำเขาแล้วนี่วัดสีถ้อยโดยวัดสีถ้อยนี้เป็นวัดบ้านเกิด
ของเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูอดุลศิลกิจนะวัดพระธาตุคำวัดธาตุคำเดี๋ยวเกียมตัวกันก่อนเนาะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายทุกคนทุกท่านตั้งอกตั้งใจวันนี้ได้รับบุญเหมือนกันหมดขายยกย้ายขายที่เนอะโยมเนอะเขามาต้อมกันได้เพื่อมันขาดช่วงนะโดยต่างกลางนี่ยังมีที่ว่างอยู่เด้อแต่พี่น้องศรัทธาเพิ่งกำลังมาก็มีรถที่มากำลุนนี่ก็มีเพราะมันถ่ายตามเดียวเพิ่นดันไลฟ์สดท่านมาหาไลฟ์สดเนี่ยมันจะได้หันงามหูงามตาแล้วก็เจริญพรขอบคุณทางพ่ออาจารย์เขาเดินเด้อโธ่เพิ่นเวียนตาลม่วนบดูหนังสือมีในหัวมดไอ้น่ะเพิ่นว่าพ่ออาจารย์พ่อนานตะกี้สุมาโคตานขอบคุณทางพี่ไอ้ชลบเฮาทุกท่านทุกคนเดินเด้ออำนวยความสะดวกยกเข้ายกของยกแกงแล้วก็ยกสั่งกำยากะได้พี่ไอ้เฮาทางชลบทุกนายทุกท่านตัววันนี้พี่น้องศรัทธาญาติโยมบ่มีไผ่ปิกตัวเนอะแต่ว่าพระคุณเจ้าที่เพิ่นมารอบแรกตะกี้นะวัดใกล้วัดไก่นี่เพิ่งไปกรรมกำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ในวาระโอกาสปีเมืองล้านนาเมืองเชียงใหม่ละปูนเชียงไฮ้เป็นน่านพะเยานี่นะมีกินมีตาลก็ม่วนกับการกินการตาลนี่บ่มีเหตุเพศภัยร้ายอันตรายฝนบัดตกหายใหญ่น้ำก็บัดท่วมใหญ่ภูเขาไฟก็ระเบิดอย่างด้านอาจารย์พระครูว่านะเนาะกินม่วนตาลหวานเพราะว่าเฮาเข้าวัดเข้าวาอาบน้ำฟังธรรมสาเข้าจังหันได้มาปกสร้างห้างแปลงตั้งคุดน้ำบ่อก่อกรรมแปลงวัดวาอารามแปลงวิหารกำจูพระเจ้าก็เลยแคล้วคลาดปลอดภัยได้บ่ถูกภัยพิบัติน้ำท่วมใหญ่กาน้ำท่วมใหญ่กาหรือว่ามีพายุลมแรงกันเนี่ยบ้านอื่นเมืองอื่นเอาไปดีกว่าได้เปิ้นเป็นเปิ้นตายกันนักก็เป็นโยมอินดูเปิ้นเพราะว่าเอาไปพอดต่างประเทศก็ดีที่อื่นที่ไก่ภัยพิบัติมันรุนแรงนะเรียกว่าภัยธรรมชาติเจริญพรต้อนรับท่านเด้อเข้ามาทางในฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเฮาเนาะอดใจรอสักกรรมแถมสักบึดนี่ก็ตั้งคณะคุณโยมเชิดพงศ์กิ่วแก้วคุณแม่จันฟองพร้อมคณะแต่พี่น้องดงหลวงมาจัดหลายพระหลวงบัตรเขาแต่พระหลวงสมบัติไววางขอนี้นำทีมมาแล้วมากันหลายที่หลายตังเจริญพรท่านเจริญพรตีนั่งก็เดียวพอตีนั่งให้เบิ้ลเด้อตอนรับพี่น้องบ้านไก่บ้านไก่โอ้ท่านนายกเนาะเอาต้อนรับนะพระหลวงต้อนรับนะครับตอนนี้ก็ตั้งท่านนายกเทศมนตรีตำบลสันทรายเนาะโอ้ยพ่อฉาว่าสุมาเด้อทุกเจ้าเก่าลืมไปครับตั้งสอทอดังพระหลวงหมู่เก้าพระหลวงสมศักดิ์นะครับรองประธานมันดังกระเพาะเนี่ยรองแก้วมันดังกระเพาะนะครับเพราะว่าได้เตรียมเก้าอี้ไว้ให้ท่านนะครับตั้งหน้าขอเป็นผู้สูงอายุเนาะเรียนเจนตั้งตั้นปอยาใจตัมมะลังกานะครับวันนี้เอานักเรียนมานะครับกล่องสบัดใจนะครับมันกระเพาะเนี่ยตั้นปนะครับเนาะผู้หลวงจับปาอยู่กับท่านนายกเนาะเจิญทางนี้เนอะนะครับเจิญทางเพศเลยนะครับครูบาอาจารย์โรงเรียนห้วยงูกลางนะครับเนาะนั่งตรงนี้เลยเนอะนะครับเพราะว่าช่วงเจ้านี้เรียบร้อยละ10 ชะตาให้กับผู้เข้าร่วมทุกท่านทุกคนตัวนะครับตั้งท่านรองผอ.ก็มานั่งคุยกับทางนี้นะครับเนาะเดี๋ยวถ้าได้เวลาเลิกหามยำดีแล้วก็นะครับเบื้องต้นก็คงจะเป็นตังส่งก่อนนะครับเนาะจุดทูบเทียนตอนนี้เอาเคลียร์เรื่องเตียนก่อนพี่น้องเพราะว่ามันแดดฮ้อนมันเป็นน้ำผึ้งนะครับพอน้ำผึ้งมันเจอแดดมันก็อ่อนปวดเปียบให้สัตว์นะครับเนาะตอนนี้นะครับ
ก็ท่านช่วยพอเถอะเนอะนะครับถ้าเป็นไปได้เฮามันนั่งตั้งหน้าให้มันเต็มเพราะว่าอย่างครับถ้ามันเต็มมันถ่ายรูปงามไม่ไปได้ไม่ใช่อย่างเก่าครับเหมือนก็นะครับเนาะมันถ่ายรูปงามนะครับก็รอเจ้าภาพนะครับเนาะว่าไงครับอ๋อเดี๋ยวจัดการเองว่าเป็นยังครับเดี๋ยวผมจัดการอ๋อมันจะก้นกับแป๊บหนึ่งอ่ะก็กราบถวายความเคารพครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระที่เคารพอย่างสูงทุกรูปเจริญสุขสวัสดีกับพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่ได้มาร่วมงานการวางศิลาฤกษ์พระธาตุเจดีย์ของวัดโสภารามห้วยงูในวันนี้ทุกคนทุกท่านนะวันนี้เราได้มาร่วมกันสร้างบุญญาบารมีใหญ่คือการสร้างพระธาตุซึ่งเป็นที่สักการะพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เฮาทั้งหลายนั่นได้บูชาการวะเพื่อให้เป็นสิริมังคละแก่ตนตัวของหมู่เฮาซึ่งวันนี้มันก็เหมือนกับกำอู้กำกรอนของคนบักเก่าที่เปิ้นบอกว่าวัดเป็นแหล่งร่วมงานประสานมิตรวัดเป็นแหล่งร่วมจิตผลิตกุศลวัดเป็นแหล่งร่วมงานการมงคลเชิญทุกคนร่วมวัดพัฒนาและตอนนี้ท่านเจ้าภาพซึ่งเป็นประธานในพิธีฝ่ายคารวาสก็ได้เดินทางมาถึงแล้วสักกำหนึ่งเราจะได้เริ่มพิธีในการวางศิลาฤกษ์แต่ว่าขอให้ท่านเจ้าภาพได้พักผ่อนตามอัตยาศัยย่อนจิตย่อนใจหายเหนื่อยหายอิดจากการเดินทางสักครู่หลังจากนั้นเราก็จะได้เริ่มพิธีในการวางศิลาฤกษ์พี่น้องท่านใดที่ยังบ่ได้ร่วมกินร่วมทานได้ร่วมทำบุญก็เจริญพรเนอะไปกำไปจูไปอุดไปหนุนกันเพื่อให้วัดวาพระศาสนานั้นมันเจริญรุ่งเรืองอันยิ่งนานวันเข้ายิ่งนานวันเข้าเนี่ยท่านผู้ฟังสาธุชนทั้งหลายศาสนาพุทธจะล่อยหล่อลงไปพอวัดแต่ละวัดวัดบ้านนอกบ้านนาก็จะอาสาธุอนุโมทนาอนุโมทนาโยมแม่จงดีเชื้อกันทาแล้วก็ญาติโยมเนอะได้มาร่วมกินร่วมทานกันอ้าวสาธุอนุโมทนาบุญเดี๋ยวฮับปอนก่อนเนอะบัดนี้มีกลุ่มปฏิบัติธรรมวันเสาร์เมืองฝางนำโดยแม่จงดีฟันกันทาพร้อมกับญาติธรรมทั้งหลายก็ได้น้อมนำมายังจตุปัจจัยทายธรรมมาอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาขอบุญกุศลเหล่านี้จงเกื้อกูลให้โยมนั้นในการกลุ่มรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนามีอายุมั่นขวัญยืนจัตตารโอธรรมาวัฏฐันติอายุวันโนสุขังพระรังสาธุอนุโมทนาบุญกับโยมแม่เนอะแล้วก็ญาติโยมทั้งหลายนะฮะเจริญพรคุณโยมเจ้าภาพเข้ามาพักที่ปลำผำเต็นท์ฝั่งตรงนี้เนอะโยมเนอะเจิญเข้ามาฝั่งตรงนี้ได้เลยได้เข้ามานั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยได้เลิกหามยามดีครบพร้อมแล้วแหมสักกำหนึ่งเขาก็จะได้เริ่มพิธีในการทำบุญถวายทานในวาระโอกาสนี้ซึ่งวันนี้เราทั้งหลายมีจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกันเหมือนพระอาทิตย์มีดวงเดียวซึ่งเราก็มีอันเดียวกันคือมีพระพุทธเจ้าพระองค์เดียวกันเป็นศาสดาของเราเอาไว้สักการะบูชาแล้ววันนี้เราได้มาร่วมกันสร้างแปลงพระบรมสารีริกธาตุเพื่อให้คนทั้งหลายได้มาสักการะบูชาเป็นมหากุศลโยมเป็นที่ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าคนเห็นพระธาตุคนเห็นพระบรมสารีริกธาตุที่ได้สร้างได้แปลงไว้จิตใจที่มันขุ่นมัวจิตใจที่มันบ่ม่วนบ่งันก็จะทำให้เกิดความม่วนงันจันเล่าขึ้นมาในจิตใจเพราะฉะนั้นอาตมาภาพก็เลยบอกว่าวัดเป็นแหล่งร่วมงานประสานมิตรวัดเป็นแหล่งรวมจิตผลิตกุศลวัดเป็นแหล่งร่วมงานการมงคลเชิญทุกคนร่วมวัดพัฒนา
วันนี้วัดโสภารามหรือว่าวัดห้วยงูในเป็นวัดที่เราจะมาจอมหอมกันเพื่อมันก้านกุ้งรุ่งเรืองไปต่างหน้าพระศาสนานั้นเจริญรุ่งเรืองบ่มดบ่เสี่ยงไปในยุคสมัยของเฮานะเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนเน้อท่านใดที่ยังบ่ได้ให้ได้หอมนะร่วมทำบุญนะซึ่งเป็นมหากุศลบุญใหญ่ในวันนี้ก็เจริญพรเชิญได้เลยได้มาร่วมการร่วมงานกันเฮาดูบรรยากาศนะของคนกินคนตาลที่เป็นคนมีศีลมีธรรมโอ้บรรยากาศมันม่วนนะมันสงบร่มเย็นบ่วุ่นวายนะบ่มีเรื่องของเหล้ายาป่าปิ้งเข้ามาเกี่ยวข้องนะบ่มีอบายมุขเนาะซึ่งเป็นเหล้ายาป่าปิ้งมากั้นมากางบ่ฮื้อเฮานั่นได้เข้าถึงสาระธรรมสำคัญในทางพระพุทธศาสนาก็เรียกว่าเป็นปารมีนะของเฮาที่ได้มาร่วมสร้างร่วมแต่งกับเปิ้นซึ่งการสร้างการแปลงจะต้องใช้เวลาญาติโยมที่อยู่ใกล้เนาะมีเวลาก็แวะมาพอแวะมากอยนะแวะมาดูแลกันได้ในการแปลงพระธาตุเฮาก็มาดูความคืบหน้าเนาะว่าโอ้เปิ้นวางศิลาฤกษ์วันที่4 มกราคม 2569 ที่ผ่านมาโอ้วางแล้วตอนนี้ไปถึงตังใดที่ไหนพ่องมีความเจริญก้าวหน้าไปห้อมใดมุมใดเขาก็มาพ่อมากอยกันนะคือมันการกุ้งรุ่งเรืองไปทางหน้าอันนี้ก็เป็นบุญหนึ่งเนอะที่เขาจะได้มาร่วมบุญกันในการสร้างการทำการแปลงนะพระบรมสารีริกธาตุนะที่ถึงนี้เอาอนุโมทนาบุญกับโยมแม่แม่สาธุอนุโมทนาบุญกับแม่บัวพัดเนอะสาธุอนุโมทนาบุญเจอเนอญาติโยมเนอนะตอนนี้ขบวนแห่นะมาในปรำพิธีแล้วนะใกล้จะถึงพระธาตุเจดีย์นะฮะตอนนี้แห่เข้ามาเรื่อยๆนะอันเจ้าหน้าที่ได้พอได้กอยว่าฮูบที่เปิ้ลแห่มาจะเอาไปวางไว้ตรงไหนติดตรงไหนแนะนำกันเนอะบอกกันนะอันนี้เป็นงานบุญของหมู่เฮานะงานรื่นเริงที่มันมีดนตรีตึ้งตั้งเนี่ยมันได้แต่รื่นเริงนะมันบ่ได้ความสงบแต่งานอย่างเงี้ยมันกลิ่นม่วนตาลหวานนะต่างคนต่างมาได้ใจที่เป็นมหากุศลนะอาจจะบ่คืนเครงเหมือนกับงานทั่วไปแต่ว่ามันเต็มไปด้วยบุญด้วยกุศลนะพระศาสนานั้นเปิ้นวางระบบไว้อย่างนี้หรอกนะให้เรามากินมาทานกันตามหน้าบุญนะฮะวันนี้วัดโสภารามวัดห้วยงูในตำบลสันทรายอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เป็นวัดที่จอมหอมพี่น้องทั่วทุกสารทิศนะมาร่วมกันกินร่วมกันทานร่วมกันสร้างบุญญาปารมีท่านผู้ชมญาติโยมสาธุชนทั้งหลายขณะนี้กระบวนแห่นะของนักเรียนโรงเรียนบ้านใกล้เรือนเคียงนะเปิ้นก็ได้มีใจนะมาห้อมมาจ้อมมาหอมกับหมู่เฮาเป็นใจเดียวกันเหมือนดวงอาทิตย์มีดวงเดียวนะใจของพุทธศาสนิกชนก็มีใจเดียวนะเป็นใจที่ซื่อตรงต่อพระพุทธเจ้านะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะได้กะหันกันในวันนี้นะฮะเพราะฉะนั้นญาติโยมสาธุชนปรบมือกับละอ่อนหนึ่งกำครับนะฮือกำลังใจเปิ้นเนอะนะฮะฮือกำลังใจละเล็กละอ่อนที่เปิ้นแห่นะกองสะบัดใจเข้ามามอบของที่ระลึกท่านเจ้าภาพนี่ต้องอนุโมทนาปรบมือแห่งกำหนึ่งครับขอบคุณตึงเจ้าภาพนะขอบคุณตึงละเด็กละอ่อนที่แห่กันช่วยกันมานะในพรำขำเต้นตัดนี้ญาติโยมที่นั่งอยู่ตังนอกนะขยับเข้ามานั่งตังในเนอะนะสักกำหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะได้พร้อมกันทำพิธีตอนนี้ทุกอย่างก็ใกล้จะครบจะพร้อมแล้วญาติโยมสาธุชนก็ได้มาถึงนะโดยเฉพาะท่านเจ้าภาพนะฮะแล้วก็หมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายที่จะได้มาร่วมกินร่วมทานกันในวันนี้ก็จุ่มเย็นท่านผู้ฟังอันนี้คือประโยชน์อย่างหนึ่งของต้นไม้นะถือว่าเฮาได้บุญใหญ่บุญหลวงที่ได้มาอยู่ปืนต้นไม้ที่ห่มที่เย็นนะบ่ต้องได้เปลืองเต็นท์นะอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เฮาหันว่าวัดแต่ละวัดเนี่ยควรที่จะปลูกต้นไม้ให้เยอะนะให้มันล่มมันเย็นแบบนี้นะแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะฮะ
นะเฮาก็จะได้กินได้ตานกันตั้งแต่นี้เป็นต้นไปหลายงานก็จะเกิดขึ้นนะฮะในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจต่างคนก็ต่างเขียมเงินเขียมทองนะใจในสิ่งที่มันจำเป็นแต่ว่าบุญนั้นมันเป็นตัวนำนะให้หมู่เฮาทั้งหลายได้กินได้ตานกันนะเอาละพี่น้องญาติโยมสาธุชนทั้งหลายปรบมือกับละอ่อนนักเรียนแห่งกรรมหนึ่งครับนะละอ่อนนักเรียนนะฮะเจิญครับเจิญนะเขาจะได้รับชมกองสะบัดใจของพี่น้องทั้งหลายเนอะนะฮะก็มันเป็นดีม่วนงานสั่นเล่ากับการกับงานถ้าไปฟังดนตรีสมัยใหม่มันตึงๆตั้งๆมันบ่ม่วนนะเนาะถ้าอย่างอี้นะละอ่อนมาแสดงบทบาทในการเป็นเยาวชนซึ่งใกล้ชิดศาสนาโดยอาศัยวัฒนธรรมของสะบัดใจนะมาใจนะฟังพอแล้วมันก็ม่วนใจเย็นใจอิ่มใจนะแล้วก็เฮาสามารถนำเอาฮีดหอยแบบนี้นะไปใจที่บ้านเฮาได้นะเฮ้อพี่น้องบ้านเฮานั่นใจจุ่มใจเย็นใจหวานแต่ถ้าเป็นดนตรีนะสมัยใหม่เนาะที่มันตึงๆตั้งๆเนี่ยมันคงบ่ม่วนนะมันม่วนกำเดียวนะแล้วก็กลับไปกับเมาขี้ห่าแล้วมันก็บ่ม่วนหลังจากนั้นแต่ถ้ามาอย่างนี้เฮาได้มาเห็นเฮาได้มาให้กำลังใจลูกหลานตานเต้าเฮาซึ่งเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่จริงคนในวันนี้ก็ขาดในเรื่องของการเข้าวัดในเรื่องการกินการทานแต่ว่าวันนี้ที่วัดโสภารามวัดห้วยงูในของเฮาทั้งหลายมีละอ่อนที่จะมาสืบทอดเจตนารมณ์ในการค้ำจูพระศาสนาต่อจากเฮาครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์เนนเปิ้นก็อู้กันเนาะหวั่นใจกันว่าโอ้ถ้าพี่น้องในยุคสมัยนี้มดเสี่ยงไปแล้วเนี่ยคนสมัยใหม่ที่จะมากินมาทานเข้าวัดเข้าวามันก็จะน้อยแต่ว่าวันนี้เรามีความหวังซึ่งละอ่อนละเด็กลูกหลานเฮาเนี่ยเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่เปิ้นเข้าใจในความเป็นของรุ่นใหม่แล้วก็คล้ายๆกับว่าบะทิ้งของเก่าแล้วก็บะเมาของใหม่เปิ้นเอามามิกภาษาวิชาการปัจจุบันนี้เปิ้นฮ้องว่ามิกคือเอามาผสมกันเพื่อมันเข้ายุคเข้ากับสมัยญาติโยมลองขอลองกอยเป็นดีม่วนดีงันเนาะฟ้อนลำต่ำเต้นหน้าพระธาตุเพื่อสักการะบูชาถวายเป็นพุทธบูชาต่อพระธาตุแล้วก็เอามาให้ท่านเจ้าภาพแล้วก็ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมกินร่วมทานที่วัดโสภารามวัดห้วยงูในวันนี้ได้หันกันนะฮะอันนี้ก็เป็นบุญหนึ่งที่ละอ่อนได้เอามาสักการะบูชาพระธาตุของวัดห้วยงูในเฮาในวันนี้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายใจเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าใจเฮาจุ่มเย็นเป็นสุขใจเฮามีศีลมีธรรมแล้วเนี่ยมันก็จะมีความม่วนอยู่ที่ไหนก็ม่วนเนาะมีความสุขที่หั่นถ้าใจเฮาสุขสงบแล้วใจเฮาจุ่มเฮาเย็นเป็นศีลเป็นธรรมแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ที่ไหนตั้งใดจะกินที่ไหนตั้งใดจะยะอะไรอย่างที่ไหนตั้งใดมันก็ดีม่วนดีงันมันก็จะมีความสุขกายสบายใจต่อพอลูกหลานเฮาแล้วท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไม่ใช่ธรรมดาเนอะวันนี้นะเปิ้นลวดลายเปิ้นเอาเต็มที่เนาะแสดงเงื่อมูฮัมได้หันพี่น้องที่อื่นที่ไก่ลูกต่างเชียงรายลำปางแต้น่านพะเยาแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ได้มาขอมากอยมาหันในวันนี้ก็ถือว่าม่วนอกม่วนใจแท้ๆนะครับลูกหลานต่างเต้าของพี่น้องวัดห้วยงูในหรือวัดโสภารามมีศิลปะวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามปรบมือให้กับพี่น้องโดยเฉพาะเราอ่อนนักเรียนหมู่ที่มาฟ้อนมารำเมื่อเราได้หันเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาต้องอนุโมทนาขอบคุณนะครับเราอ่อนจัดนักนะฮะปรบมือให้กำดึงฮะเจริญพรละอ่อนที่แสดงตะกี้โดยเฉพาะการแสดงศิลปะวัฒนธรรมมารับรางวัลที่ท่านเจ้าภาพตั้งหน้านี้เนาะ
นะฮะมารับรางวัลที่ท่านเจ้าภาพดังหน้านี้เอาลูกมาเลยลูกมาหนูมาเลยด้านหน้าท่านเจ้าภาพนี้นะฮะหมู่พี่น้องกองก็มาตัวเนอะนะพี่น้องฟ้อนมาตัวนะมาเชิญฮะนะถ่ายรูปกันสักน้อยนึงก่อนหมู่เฮาจะไปฟังเด้อเนอะอาตมาลูกลำปางวันนั้นยังบ่ฟังนะเนาะนะ พี่น้องอยู่ใกล้กันเนี่ยอย่าไปฟังนะว่าอาตมาพวกเรา3 ทุ่มเราจะปิกนะวันนี้นะเพราะฉะนั้นนะอนุโมทนาบุญครับละอ่อนเนอะที่มาฟ้อนมารำนะเฮืองานมันกลมกล่อมนะเพิ่นใจภาษาว่ากลมกล่อมดีงามตอนนี้กำลังถ่ายรูปนะเป็นที่ระลึกกับท่านเจ้าภาพนะด้านหน้านะฮะก็ละอ่อนเข้ามาเลยลูกนะเข้ามาทั้งหมดเลยเนอะนะนั่งลงลูกนะฮะแถวหลังคุกเข่าแถวหน้าพับเพียบนะฮะอันภาพนะใหญ่ในการมาเป็นประธานในการวางศิลาฤกษ์ในวันนี้มีแม่จันฟองกิวแก้วคุณเชิดพงษ์กิวแก้วนะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปินทยานะคุณพฤกษาทิติทาวินโชคนะฮะอันทันตแพทย์พงเพชรกิวแก้วคุณน้ำเพชรกิวแก้วคุณเกษราบุตรบัวนะเด็กชายพัชระกิวแก้วเด็กหญิงพรชีวากิวแก้วนะคุณกัลยาคำปันบริษัทเพชรอินทรีย์ทานสปอร์ตจำกัดบริษัทเขมบรัฐทานสปอร์ตจำกัดนะซึ่งมาเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ของวัดโสภารามวัดห้วยงูในวันนี้นะฮะเอาละเด็กละอ่อนนะขยับเข้ามาเนอะมารับปัจจัยของรางวัลจากท่านเจ้าภาพในฐานะที่เป็นละอ่อนได้สืบสารวัฒนธรรมประเพณีที่ดีงามมาฟ้อนมาลำในงานต่างๆนะฮะต้องอนุโมทนาหมู่เฮาปรบมือแห่งกำหนึ่งครับนะอนุโมทนาบุญจัดนักเนอะตบมือกี้เตื้อละจำไว้นะโยมนะแล้วเอาไปตีเป็นหวย นะต้องอนุโมทนาบุญกับละอ่อนแท้ๆนะฮะกับอันท่านเจ้าภาพที่ได้มอบรางวัลให้กับละอ่อนอันเนี้ยมันก็เป็นการเปิดโอกาสให้ลูกหลานเขาได้มีเวทีในการแสดงตัวแสดงตนที่ผ่านมาเนี่ยเปิ้นบ่ได้ยะได้ทำเวลามีงานใหญ่ๆนะก็มีแต่ผู้รักผู้ใหญ่มาเป็นคนดำเนินการหมดละเด็กละอ่อนก็บ่ได้มีโอกาสได้มายะมาทำเขาก็บ่ค่อยเข้าวัดเข้าวาแต่วันนี้เขาเปิดพื้นที่นะเฮอละอ่อนนั้นได้มาร่วมบุญกันเหมือนที่อาตมาภาพบอกว่าวัดเป็นแหล่งร่วมงานประสานมิตรวัดเป็นแหล่งร่วมจิตผลิตกุศลวัดเป็นแหล่งร่วมงานการมงคลเชิญทุกคนร่วมวัดพัฒนาวันนี้วัดโสภารามหรือว่าวัดห้วยงูในเป็นวัดพัฒนาเพราะว่ามีตึงพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ที่น่าเคารพนับถือมีตึงท่านเจ้าภาพนะมีตึงพุทธศาสนิกชนที่มาจากทั่วทุกสารทิศของประเทศไทยมาจ้อมมาหอมกันที่นี่นะเพื่อให้เป็นพลังในการมาสร้างพระธาตุที่อยู่ที่นี่ในการสร้างนั้นเปิ้นจะสร้างครอบพระธาตุเก่าที่มีอยู่อาศัยหิดหอยของการสร้างพระธาตุปฐมเจดีย์ที่จังหวัดนครปฐมนะฮะจังหวัดนครปฐมเนี่ยเจดีย์เดิมทีนี่เป็นเจดีย์ในพุทธศตวรรษหรือว่าพศ500นะหรือว่าพศ300นะหลังจากนั้นนะบัจใจเป็นที่แรกนะฮะเป็นที่สองนะที่แรกที่พุทธศาสนาเข้ามาในประเทศไทยแห่งแรกเนี่ยอยู่ที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะแต่ว่าที่นครปฐมนั้นเป็นที่สองนะฮะก็จะสร้างพระธาตุในลักษณะนั้นก็คือสร้างพระธาตุครอบพระธาตุไว้เก็บพระธาตุเก่าเดิมที่มีอยู่ซึ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะเป็นอนุสรณ์ของพุทธศาสนาอยู่แล้วเพื่อมันงามขึ้นเพื่อมันดีขึ้นอันนี้ก็เป็นเจตนาที่เป็นมหากุศลแล้ววันนี้เราทั้งหลายได้หันเจตนาอันเป็นมหากุศลนั้นก็ได้มาร่วมกันนะจับไม้จับมือกันบางพ่องมาตั้งแต่ตี 5นะลูกบ้านเนาะตื่นเจ้ามาตี 4ตี 5เดินทางกันมานะอันนี้ก็เป็นบุญที่เราได้ให้ได้หอมได้แก่ตั้งใจกันมาดีแล้วเอาละบัดนี้
ได้เวลาแล้วนะจะได้มอบปัดเคนไม้นะให้กับท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมได้ดำเนินพิธีการในลำดับต่อไปขอกราบถวายความเคารพครับขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชกิติสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุเฉลิมพระเกียรติครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ทุกรูปกราบอาราธนาพระสงฆ์มหาเถระจำนวน9รูปที่จะได้เป็นตนเมตตาเจริญชัยมงคลคาถาหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุม่อนจอมพ่ออำเภอเวียงป่าเป้าหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์เจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมหลวงพ่อท่านพระครูพาดปัญญาคมรองเจ้าคณะอำเภอเสมิงวัดดับไผ่อำเภอเมืองเชียงใหม่หลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจจานันท์เจ้าคณะอำเภอดอยหล่อวัดพระธาตุดอยน้อยท่านพระครูสถิตสารคุณวัดหนองผาขาวอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนหลวงพ่อท่านพระครูอดุลธรรมโสภิตวัดปทุมวาดที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอฝางหลวงพ่อท่านพระครูวิสิตบุญญาพรเจ้าคณะตำบลสันทรายวัดนันตารามและท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์วัดสายมูลอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่ณเวลานี้ได้เวลาที่จะได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดธูปเทียนมงคลจำนวน9เล่มและจุดธูปเทียนบูชาพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลบูชาคุณครูบาอาจารย์หลวงพ่ออินผลอินทปโลและอุทิศบุญกุศลแด่คุณนงลักษ์กิ่วแก้วในโอกาสบัดนี้คณะศรัทธาวัดห้วยงูในพี่น้องศรัทธาสาธุชนทั้งหลายจะได้เข้าสู่พิธีขอเชิญทุกท่านได้ตั้งกายวาจาใจให้เรียบร้อยสงบขอเจริญพรเชิญคุณน้ำเพชรกิ่วแก้วคุณวัชริตซื่อสัตย์เวชได้เป็นประธานในพิธีร่วมกันจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยณโต๊ะหมู่บูชาณเวลานี้ขอเจริญพรเชิญศรัทธาทั้งหลายได้ประนมมือพร้อมกันเด้อสทปฏิบัติงานจุดเทียนชนวนขณะนี้ตัวแทนของคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วโดยลูกหลานคุณน้ำเพชรกิ่วแก้วและคุณวัชริตซื่อสัตย์เวชได้เป็นประธานในพิธีตัวแทนของบุเราท่านทั้งหลายจุดธูปเทียนณโต๊ะหมู่ปูจาเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปจะเป็นการจุดเทียนมงคล9เล่มหน้าบริเวณองค์พระธาตุเจดีย์ขอเจริญพรเชิญตัวแทนของคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วลูกหลานคณะเจ้าภาพได้จุดเทียนมงคล9เล่มที่สัตพันธ์ขอเจริญพรเชิญคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วเล่มที่1
เจริญพรเรียนเชิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปินทยาเล่มที่สองเล่มที่สามเจริญพรเชิญคุณพฤกษาทิติทาวินโชคเล่มที่สี่เจริญพรเชิญครอบครัวทันตแพทย์พงษ์เพชรกิ่วแก้วคุณเกษลาบุตรบัวเด็กชายพัชระกิ่วแก้วเด็กหญิงพรชีวากิ่วแก้วโดยครอบครัวของทันตแพทย์พงษ์เพชรกิ่วแก้วนั้นเป็นหลานของคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วได้นำครอบครัวมาร่วมบุญกับคณะญาติโยมท่านทั้งหลายต่อไปแม่จันฟองกิ่วแก้วก็จะได้มีลูกมีหลานมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองได้สืบต่อเจตนาหลวงปู่มอบหมายให้ครอบครัวกิ่วแก้วได้สร้างเจดีย์ไว้ในพระพุทธศาสนาตอนนี้30 กว่าองค์แล้วนะญาติโยมทั้งหลายของวัดห้วยงูในเฮานี่เป็นองค์ที่32นะญาติโยมเล่มที่5เจริญพรคนน้ำเพชรกิ่วแก้วและคนวัชริตซื่อสัตว์เวชเจริญพรร่วมกันทั้งสองท่านได้จุดเทียนเล่มที่5ตามลำดับมาตอนตะกี้ฮ้อนญาติโยมแดดจ้าบอกกองเขาเริ่มพิธีก็บดลงมาอากาศเย็นสบายเป็นบุญเป็นกุศลเนาะ2-3 วันก่อนเมืองฝางก็มีหมอกเต็มกว่าจะหันตะวันก็10 โมงปลายแต่วันนี้แปลก8 โมงนี่ตะวันออกละแดดจ้าเลยเปิ้นว่าเล่นคนเมืองฝางตะก่อนว่าฮับจ้างคนเท่าตากแดดถ้าอย่าแต้เนาะหนาวเนาะเล่มที่6เจริญพรเจิญคุณกัลยาคำปันขอเจริญพรได้จุดเทียนเล่มที่ภาคบ่ายนี้เราบ่มีการได้เจริญพระพุทธมนต์ละเพราะว่าครูบาอาจารย์พระสงฆ์ได้เจริญพุทธมนต์เต็มที่ช่วงเจ้านั้นสืบหูราชตาพระสงฆ์เกือบ30 รูปนะญาติโยมเจริญพุทธมนต์แต่เจ้าภาคบ่ายนี้จุดเทียนเรียบร้อยไหว้พระหับศีลเขาก็จะเริ่มตอกไม้มงคลประกอบพิธีตามลำดับเล่มที่7เจริญพรเจิญคนกิตติพลอุ่นใจแรมเจริญพรเจิญได้จุดเทียนเล่มที่7ได้มาอนุโมทนาร่วมบุญด้วยกันกับครอบครัวของคุณแม่จันฟองพรชีวานี่ได้กำไรเลยเปิ้นจุดกูเล่มเนาะ ฮะพัชระกะพรชีวานี่หลับไปแล้วกะ
พัชระกิ่วแก้วได้จุดโดยกูเล่มเลยในเปิ้นว่าแปลงดีไว้ให้ลูกแปลงถูกไว้ให้หลานการเฮียนฮู้ก็เกิดจากการกระทำนี่แหละนะเล่มที่8เจริญพรคุณเฟื่องฟ้าวิไลจุดเทียนเล่มที่8เจริญพรไปแฮมกัมนั่นหายลับเลยกับนี้ เปิ้นพอหูปเปิ้นอยู่ในหูปเปิ้นเล่มที่9ต่อเนื่องเลยโยมนะเจริญพรเชิญคุณอนุพัฒน์ตันเสรีเจริญพรเชิญเล่มที่9ออกกำลังไปในตัวหลังจากจุดเทียนมงคล9 เล่มเป็นตีเรียบร้อยแล้วก็จะได้จุดเทียนปูจากุลพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลและจุดเทียนปูจากุลน้อมระลึกนึกถึงหลวงพ่ออินผลอินทพโลและอุทิศบุญให้กับคุณนงลักษ์กิ่วแก้วขอเจริญพรเชิญทันตแพทย์พงเพชรกิ่วแก้วได้จุดเทียนปูจากุลที่หูปถ่ายพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลขอเจริญพรเชิญจุดเทียนหน้ารูปถ่ายหลวงพ่ออินผลอินทพโลขอเจริญพรเจิญผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปินทยาจุดธูปเทียนน้อมระลึกบุญอุทิศกุศลแด่คุณนงลักษ์กิ่วแก้วขอเจริญพรเชิญคุณน้ำเพชรกิ่วแก้วและคุณวัชริตซื่อสัตว์เวชเจริญพรทั้ง2 ท่านได้จุดเทียนธูปหน้ารูปถ่ายคุณนงลักษ์กิ่วแก้วศรัทธาญาติโยมเฮาที่มีไม้มงคลก็ถือไว้ตั้งมั่นที่ปูจาไว้แต่เจ้าเขียนชื่อตัวเก่าติดไว้เอาใส่ในถุงก็ดีเอาใส่ในซ่าก็ดีเกี่ยมไว้เนอะกำไว้เนอะเดี๋ยวเจ้าภาพเปิ้นจะฮือเฮาตั้งหลายตัวตอกพร้อมกันหมดเลยได้บุญด้วยกันเมื่อคณะเจ้าภาพตัวแทนของคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วลูกหลานได้จุดธูปเทียนต่างๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วเชิญทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจไหว้พระสมทานศีลพร้อมกันณบัดนี้นานว่าเลยอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิ
สันตุมะยังพันเตตินสาละเนนะสาหาปัญจศีลานิยาจามาทุติยมปีมะยังพันเตตินสาละเนนะสาหาปัญจศีลานิยาจามาตาติยมปีมะยังพันเตอิสาลเนนะสาปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสรณะคัมมานังนิธิตังอามะพันเตปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิปานาติปาตาเวละมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิทินนาตานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอาทินนาทนาเวละมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉายาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิมุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิมุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิสุราเมรยะมัจจะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิสุราเมรยะมัจจะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเยสาธุ ขอกราบนิมนต์พระสงฆ์จำนวน3 รูปได้อธิษฐานจิตปิดทองและเจิมอิฐไม้มงคลหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่จะได้นำแผ่นศิลาฤกษ์ไม้มงคลและอิฐมงคลมาให้แม่จันฟองเกี่ยวแก้วพร้อมลูกหลานได้ปิดทองต่อไปครับขอนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมหลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดพระธาตุม่อนจอมพ่ออำเภอเวียงป่าเป้า
กราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชกิติสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุเฉลิมพระเกียรติจำนวน3รูปที่หน้าองค์พระเจดีย์กราบนิมนต์ครับทั้ง3รูปครับเมื่อครูบาอาจารย์ทั้ง3รูปได้ปิดทองและเจิมเป็นที่เรียบร้อยเจ้าหน้าที่ก็จะได้นำแผ่นศิลาฤกษ์ไม้มงคลและอิฐมงคลมาให้คุณแม่จันฟองกิ่วแก้วพร้อมลูกหลานได้อธิษฐานจิตปิดทองและเจิมไม้มงคลตามลำดับไปหลังจากนั้นก็จะได้ประกอบพิธีตอกไม้มงคลวางอิฐมงคลและบางแผ่นศิลาฤกษ์ตามลำดับไปหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมหลวงพ่อได้นำครูบาอาจารย์มาเจริญพุทธมนต์ตั้งแต่เจ้าได้ดูแลประคับประคองคณะสงฆ์ในอำเภอฝางนี่เป็นอำเภอใหญ่นะโยมเปิ้นพอตั้งเป็นจังหวัดนะเนาะจังหวัดฝางเป็นศาลจังหวัดฝางเปิ้นจะรวมกันหลายอำเภอจะเป็นจังหวัดฝางตั้งแต่เวียงแหงมาเวียงแหงเจียงดาวแม่อายชัยปราการฝางเป็นจังหวัดฝางมาฝางแล้วมาได้กินส้มเนี่ยมาถึงฝางนะโยมเนาะพอครูบาอาจารย์ได้ส้มไปคนกองนี่ถึงเมืองฝางแล้วแต่เจ้าคณะเจ้าภาพได้ถวายไปภาคบ่ายเพื่อก็ตั้งใจถวายเจดีย์องค์นี้เนี่ยญาติโยมวางศิลาฤกษ์วันนี้วันที่4มกราคม2569โดยตัวแทนคณะเจ้าภาพคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วลูกหลานวันนี้เพิ่นกำหนดแล้วนะโยมโอ้เจดีย์ตันใจเนาะเพิ่นกำหนดให้แล้ววันที่12กรกฎาคมนะ2569ซึ่งวันนั้นก็เป็นวันสำคัญของครอบครัวกิ่วแก้วพอดีวันนี้ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลกันได้สร้างองค์พระธาตุเจดีย์องค์ที่32เจดีย์องค์นี้ก็เหมือน2องค์ที่ได้สร้างไปที่วัดดับภัยก็อย่างเดียวกันนะโยมเนอะวัดดับภัยนี่หลวงพ่อพระครูโอภาสปัญญาคมหลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเสมิงวัดดับภัยได้ขอเมตตาของลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่โดยคุณแม่จันฟองพร้อมลูกหลานไปบูรณะเจดีย์วัดดับภัยคือกรรมก็ถือว่าสร้างเจดีย์ในคือเมืองเชียงใหม่เป็นองค์ที่2องค์แรกที่วัดพระครูวัดพระครูนี่อยู่ในความดูแลของวัดพระสิงห์วรมหาวิหารที่วัดดับภัยนี่เป็นเจดีย์องค์ที่2ที่ครอบครัวของคุณแม่จันฟองได้สร้างในคือเมืองเชียงใหม่เจดีย์วัดดับภัยองค์เก่าเพิ่นก็มีอยู่แต่ว่าบ่เปิงใจต่อใดหลวงพ่อเจ้าวาดว่าใครแปลงใหญ่แหมน้อยใครเอางามแหมน้อยคุณแม่จันฟองก็แจ้งบอกลูกหลานไปร่วมกินตานด้วยกันโอ้คนนักคนหลายญาติโยมเนอะก็เรียบร้อยไปแล้วตานไปแล้ววันที่18ที่ผ่านมา18ธันวาคมจากนั้นก็เปิ้นก็ไปวางศิลาฤกษ์ที่วัดศรีดอนทองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนอันนั้นก็สร้างลักษณะเดียวกันครอบองค์เก่าที่วัดศรีดอนตองนั่นก็วัดสันบกับตองเจดีย์องค์เก่าก็ชำรุดทรุดโทรมลักษณะก็บ่ถูกต้องตามล้านนาเฮาคุณแม่จันฟองพร้อมลูกหลานเพิ่นก็ไปสร้างเฮือแถมที่วัดโสพนารามห้วยงูในเฮานี่ก็เป็นหน้าบุญนะโยมเนอะหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางพร้อมกับคณะสงฆ์ทั้ง3อำเภอมีฝางแม่อายชัยประการเปิ้นไปสร้างพระนอนที่พุทธมณฑลคุณโยมเชิดพงษ์กิ่วแก้วเปิ้นก็ไปร่วมบุญตัวเปิ้นก็หลวงพ่อว่าไปช่วยสร้างที่เมืองฝางสักองค์เหรอ
คุณเชิดพงศ์ก็ได้กะเมื่อได้ทุกอย่างก็มาถึงได้วันนี้เนาะบุญประสงค์กันได้กำหนดงานขึ้นมาเป็นเจดีย์องค์แรกในปี 2569 ที่ลูกหลานของคุณแม่จันฟองได้ทำบุญถวายทานในพระพุทธศาสนาขอเจ้าหน้าที่ชลบ2-3 ท่านท่านสทอยู่ที่หั่นกำกับได้นำแผ่นศิลาฤกษ์แล้วก็ไม้มงคลอิฐมงคลนำเอาลงมาที่คุณแม่จันฟองกิ่วแก้วนี่เนอะคุณแม่ได้อธิษฐานเจิมและปิดทองตามลำดับต่อไปศรัทธาเราตั้งอกตั้งใจเนอะขณะที่เจ้าภาพเปิ้นได้อธิษฐานจิตปิดทองเจิมแผ่นศิลาฤกษ์แล้วก็ไม้มงคลอิฐมงคลการประกอบพิธีนั้นก็ด้วยความเรียบร้อยงดงามถวายความการต้อนรับพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปจารย์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุสีจอมตองพระเดชพระคุณมาถึงพอดีก็นิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณได้ปิดทองเลยนะครับได้อธิษฐานเจิมแล้วก็ปิดทองเลยครับเจ้าหน้าที่เตรียมบาตรน้ำมนต์มาตัวนะบาตรน้ำมนต์ครับคาประพรมน้ำช่วงขณะที่รอเวลานี้ก็กลัวศรัทธาจะเหงาลับไปที่ไหนหลวงปู่เปิ้นจะฮื้อสวดคาถาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณฉะนั้นศรัทธาเขาไผ่ตีมีไม้มงคลอยู่ในมือก็ถือขึ้นมาประนมมือเนอช่วงที่เจ้าภาพเปิ้นกำลังเจิมปิดทองพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปจารย์ในนามคณะศิษยานุศิษย์หลวงปู่กำลังเจิมแผ่นศิลาฤกษ์หมู่เฮาทั้งหลายได้สวดบทพระคาถาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณพร้อมกันกับอาราธนาอาจารย์ท่านพระครูท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือเจ้าวาดวัดบรรพตสถิตได้นำศรัทธาได้สวดคาถาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมลาติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ ศรัทธาว่าดังๆเนอะใครมีไม้อยู่นะ ภควตาสันเทติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญิโกปัจจตังโอวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโต
กสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆติตังจัตตาลิปุริสยุคานิอัตตปุริสปุกกะลาเอสะภะคะวะโตวากสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักกินายโยชาลีกาลนิโยอนุตตลังปุญญาเขตโลกาสติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธนะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโลปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์พุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญญิโกปัจจัตตังโอวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนโตสาวกสังโฆยะติตังจัตตาลิปุริสยุคานิอัตตปุริสปุกขลาเอโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักกินายโยอัญชลีนิโยอนุตตลังปุญญาเขตังโลกาสติอิติปิโสภะคะวะสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนัญญิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยเอติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทังจัตตาลิปุริสนิอัตตปุริสปุกขลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆหุนายโยปาหุนายโยทักกินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตลังปุญญาเขตังโลกัสสติขอกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์และคณะเจ้าภาพญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายทุกคนทุกท่านบัดนี้พระสงฆ์จำนวน3 รูปได้อธิษฐานจิตปิดทองแผ่นฤกษ์แผ่นมงคลเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วพร้อมลูกหลานก็ได้อธิษฐานจิตปิดทองแผ่นศิลาฤกษ์เป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อไปจะเป็นการตอกไม้มงคลขอกราบอาราธนา
พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุดจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุสีจอมตองวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7พระเดชพระคุณพระราชกิติสุนทรที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7วัดพระธาตุเฉลิมพระเกียรติขอกราบอาราธนาครูบาอาจารย์ทั้ง3รูปได้อธิษฐานจิตตอกไม้มงคลเป็นเบื้องต้นลำดับแรกขอกราบนิมนต์ครับหลังจากพระสงฆ์ได้ตอกไม้มงคลเรียบร้อยก็จะได้เจริญพรคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วพร้อมลูกหลานเจริญพรทั้งคณะแม่จันฟองไปได้วันนี้อนุโมทนาได้เดินทางมาร่วมกับคณะศรัทธาญาติโยมวัดห้วยงูในเชิญคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วพร้อมลูกหลานคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วทันตแพทย์พงษ์เพชรกิ่วแก้วดร.สมพรปินทยาคุณพฤกษาทิติทาวินโชคคุณน้ำเพชรกิ่วแก้วคุณเกษราบุตรบัวคุณวัชริตซื่อสัตว์เวชขอเจริญพรเชิญคุณกัลยาคำปันคุณกิตติพลอุ่นใจแรมคุณเฟื่องฟ้าวิไลคุณอนุวัฒน์ตันเสรีเจริญพรได้ตอกไม้มงคลก่อนท่านละ1เล่มหลังจากนั้นก็จะได้นิมนต์ครูบาอาจารย์ที่ได้ร่วมบุญกันนิมนต์ท่านได้ตอกไม้มงคลเรียงตามลำดับจากนั้นก็เป็นศรัทธาเฮาเนอะเกียมตัวไผ่ตีมีไม้มงคลเจริญพรได้เกียมตัวเดียวรอสักกรรมรอสัญญาณหลังจากไม้มงคลตอกหมดแล้วก็จะเป็นการวางอิฐมงคลวางอิฐมงคลแล้วถึงจะวางแผ่นศิลาฤกษ์ปิดสุดท้ายกองเกียมไว้ผู้ก็ดีบอกไฟก็ดีถ้ามีก็เกียมไว้ตอนที่เปิ้นวางแผ่นศิลาฤกษ์ตอนนี้ถ้าหากว่าตอกไม้มงคลเรียบร้อยก็ขอกราบนิมนต์ได้นั่งที่พักรับรองเดิมก่อนนะครับญาติโยมคณะเจ้าภาพหลังจากตอกไม้มงคลเสร็จแล้วก็ขอเจริญพรได้มานั่งที่พักรับรองเดิมก่อนแล้วก็จะได้เจริญพรเชิญคณะศรัทธาไปตอกไม้มงคลตามลำดับต่อไปกระเดียวศรัทธาเฮาตั้งเป็น3แถวเลยนะถ้า2แถวเดียวนี่มันนานแล้วศรัทธาเฮาตั้งเป็น3แถวกำคนเล่มปักตั้งข้างเฮาก็ออกตั้งข้างปักตั้งกลางเฮาก็กลับหลังหันบ่ต้องถอดเกิบเนอะศรัทธาเตียวแล้วก็ลวดออกไปตั้งข้างเลยบ่ต้องถอดรองเท้าถ้าเฮาถอดเกิบไว้ที่นี่ปิกมาเกิบหายนั่นลำบากแถมแล้ว มาห้วยงูในเกิบหายอย่าได้ยังได้เกิบหายไปอย่างอันนั้นอนุญาตบ่ต้องถอดเกิบนะเจดีย์ที่สีดอนตองนี่เปิ้นจัดตานวันที่18มิถุนาอันนี้วันที่12เนอะศรัทธา12กรกฎาก่อนเข้าพรรษานี่30กรกฎาท่านพระครูศรีรัตนคุณก็จะได้ปล่อยหลวงก่อนเข้าพรรษาทำแล้วนี่เนาะเอาเปิ้นว่าเนาะจะปล่อยวันใดญาติโยมคณะเจ้าภาพหลังจากที่ตอกไม้มงคลเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เจริญพรได้มานั่งที่เก้าอี้ที่พักรับรองเดิมก่อนจากนั้นก็จะได้นิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ได้ขึ้นตอกไม้มงคลรูปละ1เล่มต่อเนื่องจากครูบาอาจารย์ก็จะเป็นคณะศรัทธาตามลำดับต่อไปจัดงานหน้านี้นี่สบายหน่อยญาติโยมอากาศเย็นดี
ถ้าจากนี้ไปแหมสักเดือนนี่เป็นควันแล้วนะเป็นหมอกเป็นควัน PM 2.5 อากาศหน้านี้เย็นสบายอยู่ห่มเย็นบ่ต้องเปิ่งพัดลมคุณแม่ตอกไม้แล้วก็เจริญพรเนอะเข้ามานั่งที่เก้าอี้รับรองเดิมก่อนเดี๋ยวจะนิมนต์พระสงฆ์ขึ้นไปตอกไม้มงคลตนละเล่มละเล่มเสร็จแล้วศรัทธาเขาตึงมดตึงหมู่ที่นั่งในนี่นะที่นั่งประลำนี่แหละที่เขาปูจากันแต่เจ้าก็ขึ้นไปตั้งแถวปักคนเล่มคนเล่มตั้งอกตั้งใจแล้วโดยความตั้งอกตั้งใจคุณแม่จันฟองพร้อมลูกหลานคณะเจ้าภาพเจริญพรเชิญได้นั่งที่พักรับรองเดิมก่อนขอนิมนต์ครูบาอาจารย์พระสงฆ์ได้ขึ้นตอกไม้มงคลนะครับกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูโอภาสปัญญาคมรองเจ้าคณะอำเภอเสมิงวัดดับไพขอนิมนต์หลวงพ่อพระครูสาธุกิจจานันท์เจ้าคณะอำเภอหล่อวัดพระธาตุดอยน้อยท่านพระครูสถิตสารคนวัดหนองพระขาวหลวงพ่อท่านครูอดุลธรรมโสภิตวัดปทุมมาวาดนะครับที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอฝางหลวงพ่อท่านพระครูวิสิทธิ์บุญญาพรเจ้าคณะตำบลสันทรายวัดนันตารามท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์วัดไซมูลท่านพระมหานพดลสุวรรณเมธีเจ้าคณะอำเภอวังเหนือวัดบรรพตสถิตท่านพระครูกัลยาณปราโมทย์วัดม่อนห้วยแก้วพระอาจารย์สาธิตธีรปัญโยสถาบันธรรมาภิวัตรอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางท่านอาจารย์วรรณชัยชยานันโทวัดพุทธศรีคีรีบ้านแปะจอมตองท่านพระธิการบรรพตจันทธรรมโมวัดเหล่ามนทาทิพย์ท่านชัยวัฒนาคาเสโนวัดพระธาตุดอยน้อยครับขอนิมนต์เลยนะครับอันนี้เป็นครูบาอาจารย์ที่ไปร่วมบุญร่วมกุศลกับครอบครัวของคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วท่านพระครูสุตตะกัลยาณกิจนะครับถ้ามากับนิมนต์เลยนะครับวัดดงหลวงดงเหนืออันนิมนต์เลยครับท่านพระครูวัดดงเหนือนะครับมาโดยศรัทธาอันนิมนต์ท่านพระครูศรีรัตนคุณนะครับท่านเจ้าวาดวัดโสพนารามห้วยงูในไปได้พระคุณท่านเจ้าคุณศรีศิลปจารย์จะได้ถวายทานร่วมบุญนะครับท่านพระครูวัดดงหลวงตัวเนาะท่านครูสุตตะกัลยาณกิจพระครูกันตะสุตตานุกิจอีเนาะชื่อบนกับคล้ายกันห้องบันไดก็ลงตึงดงเหนือดงหลวงดงเหนือซ้ำไปตัวหลวงเห็นเนาะศรัทธาดงหลวงวันนี้มาหลาย10 กว่ากันต่อไปศรัทธาดงหลวงเขาเก็บตัวเลยเนอะศรัทธาพี่น้องดงหลวงเจิญเลยบ้านดงหลวงก่อนเลยเจิญทุกคนเลยเอาตั้งก่อนเป็น3 คน3 แถวพ่อหลวงบัดนำทีมพ่อมาตั้ง3 แถวก่อนเอาเป็นแนวเตียวไป3 คน3 แถวเข้าแถว3 แถวเลยเนอะโดยเอาพอพี่น้องดงหลวงนี่เปิ้นไปไหนเปิ้นไปหลายเตื้อเปิ้นหูก็เลยคือเปิ้นนำก่อนงดงามนี่พี่น้องดงหลวงบ้านของอันแม่จันฟองนี่พี่น้องดงหลวงไปทุกที่ต่อไปศรัทธาที่มีไม้มงคลอยู่ในมือที่ถือไว้บ้านอย่างเกาะ
ไปเลยโยมต่อกันไปเลยจนเลยทุกคนที่มีไม้คนเข้าแถวเอาไปเป็น3 แถวเจริญพรเจริญตอกไม้ไปเอาปักไว้อย่างเดียวก็พอเจ้าหน้าที่จะเป็นคนปักคนวางแผ่นเอาปักไว้อย่างเดียวก็พอเจ้าหน้าที่เป็นคนตอกตั้งแถวกันศรัทธาตั้งแถวก่อนอันจะย่ำใส่กันนะบ่ต้องถอดเกิบใจเย็นเย็นอากาศดีแดดลมตกบ่ต้องรีบบ่ต้องฟังใจเย็นเย็นเนาะเวลาว่างก็สวดไปตัวเลยอาจารย์สถิตนิมนต์บรรยายธรรมสวดไปตัวกราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ที่เคารพอย่างสูงทุกรูปเจริญพรบรรดาศาสนิกชนที่มาจากทั่วทุกสารทิศตะวันออกตะวันตกเหนือใต้ที่มาจอมมาหอมกันที่วัดโสภารามวัดห้วยงูในวันนี้เอาทั้งหลายมีใจที่เป็นมหากุศลท่ามกลางเศรษฐกิจท่ามกลางสังคมท่ามกลางการเมืองที่มันปั่นป่วนวุ่นวายแต่ใจเฮานั้นนิ่งเป็นหนึ่งเดียวมีใจอันเดียวกันเหมือนพระพุทธศาสนาที่มีพระพุทธเจ้าเขาเป็นประธานพระองค์เดียววันนี้เรามาแสดงออกบอกถึงความศรัทธาเอามากำมาจูพี่น้องวัดโสภารามวัดห้วยงูในซึ่งในวันนี้ได้จัดกิจกรรมวางศิลาฤกษ์ในการสร้างพระธาตุเจดีย์ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานเป็นพุทธศาสนาที่จะทำให้หมู่เฮาทั้งหลายนั้นได้จ้อมหอมชิดใจกันมาอยู่ณที่เดียวพลังนี้มันจะส่งผลให้เฮานั้นจมเย็นเป็นสุขเนอะญาติโยมอันในการสร้างพระธาตุเจดีย์ถึงแม้ว่าเฮาจะมีส่วนร่วมบ่นักก็น้อยทุกการมีส่วนร่วมของเฮานั้นมันมีปารานิสงส์ผลบุญใหญ่ทำเมื่อเฮานั้นบ่อดบ่อยากปราศจากความตุกข์ความลำบากที่มีอยู่ในชีวิตของเฮาอันนี้ก็เป็นปารานิสงส์ผลบุญในการสร้างพระธาตุเจดีย์เพราะว่าเป็นที่ระลึกถึงให้เฮาได้กึศถึงพระพุทธเจ้าอีนี้เมื่อเฮากึศถึงพระพุทธเจ้าก็ต้องกึศถึงความดีของพระองค์เนอะสิ่งที่พระองค์ทำไว้มีพระบริสุทธิ์ที่คุณศีลนั้นทำให้คนบริสุทธิ์เฮาทั้งหลายก็ถือหีดหอยของพระองค์รักษาศีลกันเนอะพี่น้องเนอะมีศีลอันที่สองพระปัญญาคุณถึงเรื่องของพญาปัญญาของพระพุทธเจ้าที่เป็นเหตุเป็นผลส่วนหนึ่งพี่น้องพุทธศาสนิกชนหมู่เฮาทั้งหลายจะต้องเป็นคนที่มีเหตุมีผลอยากจะได้ผลต้องสร้างเหตุนั้นทำให้เกิดผลนั้นมาจากเหตุหนีจากตรงนี้เนาะสร้างเหตุและผลแล้ววันนี้เนี่ยเฮาทั้งหลายมาร่วมกันสร้างเหตุสร้างผลโดยการสร้างบารมีธรรมในการมาร่วมสร้างพระธาตุเจดีย์ซึ่งวันนี้มีเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพเก้าที่เปิ้ลนำหมู่เฮาได้มากินมาตานวันนี้มีคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วคุณโยมเชิดคงกิ่วแก้วผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปินทยาคุณพฤกษาทิติทาวินโชคทันตแพทย์พงเพชรกิ่วแก้วคุณน้ำเพชรกิ่วแก้วคุณเกษราบุตรบัวเด็กชายพัชระกิ่วแก้วเด็กหญิงพรชีวากิ่วแก้วคุณกัลยาคำปันบริษัทเพชรอินซีทรานสปอร์ตจำกัดบริษัทเข็มรัฐทรานสปอร์ตจำกัดซึ่งเป็นเจ้าภาพใหญ่เป็นพลังบุญใหญ่ที่จอมหอมหมู่เฮาทั้งหลายได้มาพบกันในวันนี้นะฮะที่จริงประเทศไทยถึงแม้ว่ามันจะมีวิกฤตค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็ค่อนข้างที่จะหลากหลายแต่สิ่งหนึ่งที่บ่ได้เป็นวิกฤตแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์บุญในทุกมิติทุกสมัยนั่นก็คือการประกอบบุญในพระพุทธศาสนาวันนี้ก็เหมือนกันเนอะญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเราได้มาร่วมกันสร้างพระธาตุเจดีย์ทีนี้เปิ้ลได้กำหนดวันแล้วนะ
นะว่าเดือนกุมภานะปีไหนหน้าใดอย่างใดเดี๋ยวเรามาร่วมทำบุญฉลองพระธาตุเจดีย์กันแห่งกำหนึ่งเนาะนะฮะมากินมาทานด้วยกันอันนี้เป็นพลังบุญที่มาหนุนเสริมนะเฮอหมู่เฮาทั้งหลายนั่นได้มีสถานที่ที่ยึดเหนี่ยวจิตใจพอกอยนะพระธาตุเจดีย์เมื่อใดเขาก็ระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าทีนี้คนเฮาเนี่ยถ้าใจเป็นกุศลนะอยู่ที่ไหนตั้งใดเนี่ยอย่างเนี่ยมันก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคนบะเก่าบะหลังโบราณเบิ้นก็เคยบอกว่าทำบุญไว้เตอะมันบ่เสียหลายนะจักได้สบายต่อไปหน้าใจใส่เป็นบุญใจคุณเป็นบาปนะเพราะฉะนั้นจะเนี่ยไอหยังอยู่ที่ไหนตั้งใดเราต้องทำเพื่อใจใสนะเพราะว่าใจใสมันเป็นบุญนะใจคุณมันเป็นบาปวันนี้วิธีการในการที่เรามาประกอบพิธีในวันนี้เปิ้นก็สร้างใจให้เราเป็นกุศลเนอะวันนี้ใครที่กำลังคุณมัวจิตใจเนาะบ่ม่วนบ่งันหลายเรื่องหลายราวมันธรรมดาของมนุษย์นะที่จะต้องมีเรื่องเหล่านี้เข้ามาอยู่แล้วแต่ว่าในเมื่อเราทำบุญปุ๊บเนี่ยบุญนั้นมันก็จะเกื้อกูลให้ใจเราใสเมื่อใจใสแล้วมันก็จะเป็นบุญนะใจคุณมัวเนาะมีความโลภในใจเยอะนะมีความโกรธความมิ่งในใจนักมีความหลงนะติดยึดกับโลกเยอะมันก็จะทำให้เรานั้นบ่สงบนะเพราะฉะนั้นบรรยากาศวันนี้คนนะมากันนักกันหลายร้อยชีวิตแต่เป็นไปด้วยความเรียบง่ายนะเป็นไปด้วยความประหยัดเป็นไปด้วยความที่มันเป็นประโยชน์พุทธศาสนาก็สร้างสังคมให้เป็นแบบนี้ก็คือเรียบง่ายประหยัดและเป็นประโยชน์นะในวันนี้ครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระทั่วทุกสารทิศนะในเชียงใหม่ในละปูนลำปางแป้น่านพะเยาเจียงไฮ้แม่ฮ่องสอนซึ่งเป็นพระเถรานุเถระก็มีเมตตานะมาเกื้อกูลนะให้หมู่เฮานั้นได้ประกอบบุญนะได้ทำบุญกันอย่างเต็มที่อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พุทธศาสนามีนะฮะเดี๋ยวถ้าเปิ้นแล้วเสร็จนะสร้างเรียบร้อยแล้วเราก็มาทำบุญยกยอดชัดมาทำบุญถวายทานพระธาตุแห่งกำหนึ่งที่จริงชีวิตของเราเนี่ยในการจะสร้างในการจะแปลงพระธาตุขึ้นมาองค์หนึ่งเนี่ยโอ้มันเป็นเรื่องที่ยากเกิดยากนะเพราะว่ามันใช้จ่ายสูงนะฮะค่าใช้จ่ายมันเยอะเป็นล้านนะฮะแต่วันนี้เราได้มีเจ้าภาพเปิ้นมาร่วมสร้างแล้วต้องอนุโมทนาลำดับต่อไปจะได้ถวายไมค์ให้กับท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมดำเนินรายการต่อไปขอกราบนมัสการครับเอาละเนอศรัทธาญาติโยมทั้งหลายครูบาอาจารย์พระสังฆเจ้าได้ตอกไม้มงคลเป็นตีเรียบร้อยแล้วคณะเจ้าภาพโดยคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วพร้อมลูกหลานได้ตอกไม้มงคลเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันต่อจากนั้นก็เป็นศรัทธาสาธุชนพี่น้องพุทธศาสนิกชนญาติธรรมที่มาร่วมกิจกรรมตั้งแต่เช้าจนถึงตอนบ่ายก็ได้ตั้งอกตั้งใจร่วมกันตอกไม้มงคลเป็นที่เรียบร้อยแล้วบัดนี้ได้เวลาที่จะได้ประกอบพิธีวางอิฐมงคล9ขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุสีจอมตองวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7ในนามคณะศิษยานุศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลพร้อมกับคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วแล้วก็ลูกหลานทั้งหมดได้อธิษฐานจิตวางอิฐมงคลณบัดนี้ขอกราบอาราธนาและขอเจริญพรเชิญคณะกรรมการอยู่ที่ลานพิธีก็ขอความกรุณาได้เคลียร์ลักไม้มงคลเตรียมอิฐมงคลกำเนิดขอเจริญพรเชิญคุณแม่จันฟองพร้อมลูกหลานได้วางอิฐมงคล
และจะได้วางแผ่นศิลาฤกษ์ตามลำดับต่อไปเจ้าหน้าที่ที่มีดอกดาวเรืองที่จะโปรยเข้าตอกดอกไม้ก็เก็บไว้เนอะผู้ก็ดีกองก็ดีกองสะบัดใจถ้าบะปิกเตื้อคุณครูเอานักเรียนมาตั้งไว้ตั้งหน้านี่ได้เลยเอากองสะบัดใจเกียมบรรเลงเพลงเมื่อเปิ้นวางอิฐมงคลแล้วจำนวน9 ก้อนต่อไปเปิ้นก็จะวางแผ่นศิลาฤกษ์ตามลำดับศรัทธาเฮาตั้งอกตั้งใจเนอะตอนนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุสีจอมตองวรวิหารขอนิมนต์ท่านพระครูศรีรัตนคุณตัวนะครับที่บนลานพระธาตุเจดีย์ครับขอนิมนต์ท่านพระครูศรีรัตนคุณเจ้าวาดวัดโสพนารามห้วยงูในตัวนะครับขอนิมนต์ครับวางอิฐมงคลลันเนอร์ศรัทธาญาติโยมเจ้าหน้าที่เตรียมบาตรน้ำมนต์ไปตัวบาตรน้ำมนต์น้อยไม้คาเกี่ยมไปวางอิฐมงคลแล้วเปิ้นก็จะได้วางแผ่นศิลาฤกษ์หันหน้ามาตะวันออกเนาะลูกหลานนักเรียนโรงเรียนห้วยงูก็จะได้เกี่ยมบรรเลงเกี่ยมเดี๋ยวรอสักกรรมเดี๋ยวเที่ยฟังตีเด้อใจเย็นเดียวกันลูกเดี๋ยวไม่ได้สั่งฟังตีเด้อเดี๋ยวใจเย็นหยอบก่อนเอากองไว้หั่นลบมานั่งตั้งห่มก่อนเอามาอยู่ตั้งห่มกันลูกนักเรียนมาอยู่ห่มก่อนอยู่ห่มก่อนให้เมินอยู่อิดแถมเก้าเล่มก่อนเข้าก้อนก่อนใจเย็นอยู่ตรงห่มก่อนเตรียมไว้ตอนนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปาจารย์พร้อมกับท่านพระครูศรีรัตนคุณคณะลูกหลานคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วได้วางอิฐมงคลเป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเจ้าหน้าที่ก็จะได้อัญเชิญแผ่นศิลาฤกษ์ศรัทธาเกียมปนมมือตั้งอกตั้งใจเจ้าหน้าที่ที่จะจิพุบอกไฟกองละกังตั้งมั่นไว้เนอจะได้วางแผ่นศิลาฤกษ์สร้างเจดีย์องค์ที่32ประดิษฐานณวัดโสพนารามห้วยงูในอำเภอฝางณบัดนี้ติยันโตโบติยามูเลสักยานันดันติวาอโนเอวังจะวิชัยโยโหวิชัยาสุสยากาเลอาปาลาจิตาปาลังเกสีเสปัทเวโบคาเลอาภิเสเกสัพพพุทธานังอักขาปัตโตปะโมติสุนาคาตังสุมังรังสุปปะตังสุติตังอโนสุโมโตจะสุเยตังมาจาลิสุปตากินังกายะมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากิดาปทากินานิกาตวันนาลาปันตาเตปทากิเนสาธุสาธุสาธุละอนุโมทนากราบขอบพระคุณในเมตตาบารมีธรรม
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปจารย์ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุสีจอมตองวรวิหารที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7ในนามคณะศิษยานุศิษย์พระเดชพระคุณหลวงปู่ทองณโอกาสนี้นะครับ ขออนุโมทนาเจริญพรขอบคุณลูกหลานของคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วทุกคนที่ได้ตั้งกุศลเจตนามาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลในพระพุทธศาสนาบังศิลาฤกษ์ในวิญญาณนี้ศรัทธาที่จะเอาของไปใส่รอสักกรรมเนอะสุดท้ายปุ่นก่อนเปิ้นตานแล้วกันเนาะขออนุญาตขออันเมตตากรรมเดี๋ยวรอพิธีตรงนี้แล้วหมดก่อนไผ่ที่จะเอาวัตถุมงคลเอาเหรียญเอาอย่างใส่นี่รอสักกรรมนะโยมเนาะยังบัดต้องใส่เตือนเนาะเดี๋ยวมันจะวุ่นวายไปนั่งที่เก่าก่อนขอบคุณต่อไปจะเป็นการประเคนประเคนทายทานถวายทานสังฆทานเป็นอุทิศบุญกุศลให้กับหลวงปู่ทองสิริมังคโลหลวงพ่ออินผลอินทพโลและคุณหลวงรักกิ่วแก้วจะได้ประเคนไปเลยนะเพราะว่าเราได้สุมาคตานเวนตานตั้งแต่เมื่อเจ้าละขอกราบอาราธนาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระศรีศิลปจารย์ได้ประเคนกันพระพุทธครับขอกราบอาราธนาที่ประลัมพิธีนะครับเจริญพรเชิญแทนลูกหลานของคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วเชิญทั้งหมดเลยนำโดยคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สมพรปินทยาคุณปรึกษาทิติทาวินโชคครอบครัวทันตแพทย์พงเพชรกิ่วแก้วคุณเกษราบุตรบัวเด็กชายพัชระเด็กหญิงพรชีวากิ่วแก้วคุณน้ำเพชรคุณวัชริศซื่อสัตว์เวชคุณกัลยาคำปันคุณกิติพลอุ่นใจแรมคุณเฟื่องฟ้าวิไลและคุณอนุวัฒน์ตันเสรีได้เข้าประเคนถวายพระสงฆ์พิธีจำนวน9รูปขอเจริญพรเชิญตั้งในปลำผามเปียงนี่ก็มีแถมเนอะตั้งในปลำผามเปียงนี่ก็เชิญท่านนายกคุณครูมาช่วยกันมาหมดเลยคุณครูโรงเรียนห้วยงูท่านสทท่านนายกท่านปหลวงกำนันท่านรองนายกเจริญพรตรงนี้ท่านสทท่านรองนายกมาประเคนตังปลำผามเปียงเจริญพรเชิญเลยได้ประเคนด้วยกันเอาบุญด้วยกันเมื่อประเคนเรียบร้อยแล้วก็จะได้ฮับปอนตามลำดับไปประเคนเรียบร้อยก็นั่งตีรับรองเดิมจะได้ฮับปอนตามลำดับไปศรัทธาญาติโยมก็เกียมน้ำหยาดเนอะเตรียมตรวจน้ำเตรียมน้ำหยาดจะได้ฮับปอนจากครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ก่อนที่จะฮับปอนนั้นก็ขอกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมหลวงพ่อได้กล่าวสัมโมทนียกถาและอนุโมทนากับศรัทธาญาติโยมตามลำดับต่อไปขอกราบอาราธนาโอกาสครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระทุกรูปอันมีหลวงปู่ปฏิภาณธรรมทินท่านเจ้าวาดวัดพระธาตุจอมพ่อ
เวียงป่าเป้าเป็นต้นเป็นประธานพรไปยังคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์สมพรปันธยาคุณพฤกษานิติวินโชคนายแพทย์พงษ์เพชรกิ่วแก้วคุณน้ำเพชรกิ่วแก้วคุณเกษรบุตรบัวเด็กชายพัชระกิ่วแก้วเด็กหญิงพรทิวากิ่วแก้วคุณกริยาคำปันบริษัทเพชรอินซีทรานสปอร์ตจำกัดบริษัทเขมรัตน์ทรานสปอร์ตจำกัดคณะลูกหลานของคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วทุกท่านตลอดถึงญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้มาอนุโมทนาในการวางศิลาฤกษ์สร้างเจดีย์ประดิษฐานที่วัดโสภณารามห้วยงูนอกวันนี้เป็นห้วยงูนอกห้วยงูในวันนี้ซึ่งเป็นเจดีย์องค์ที่32ที่คุณแม่ได้มีจัดสาศรัทธาประสาทะในพระพุทธศาสนาการสร้างเจดีย์นั้นเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงความอายุยืนเจดีย์นั้นจะอยู่เป็นพันปีเจดีย์ที่มีมากที่สุดก็คือเมืองพุกามมีเป็นพันองค์ญาติโยมไปที่เมืองพุกามประเทศเมียนมาก็จะเห็นผู้คนศรัทธาเลื่อมใสผู้ที่มีความสำเร็จในหน้าที่การงานกระทำอะไรสำเร็จมีการทำมาค้าขายอะไรก็มีจิตศรัทธาได้สร้างเจดีย์เป็นตัวแทนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะในเจดีย์นั้นได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุตลอดถึงอัฐิธาตุของพระอรหันตธาตุทั้งหลายนับว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นวัดโสภณารามห้วยงูในซึ่งได้รับเมตตาจากคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วพร้อมคณะลูกหลานญาติมิตรเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งในโอกาสนี้ต้องขอขอบคุณของคณะคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วและลูกหลานทุกท่านทุกคนตลอดถึงศรัทธาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่มาจากทุกสารทิศโดยเฉพาะอย่างยิ่งคลื่นสีขาวโดยการนำของท่านพระครูภิวัตรวัฒนวิกรมแต่ตลอดถึงศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่เป็นหลักก็คือวัดโสภณารามห้วยงูในมีท่านเจ้าวาดเป็นต้นเป็นประธานได้มีศรัทธามีจิตศรัทธาที่จะได้สร้างเจดีย์นี้นมนานแล้วแต่ก็มีแต่ความคิดไม่สมความปรารถนาของเราได้สำฤทธิ์ผลในวันนี้จึงเป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาเป็นอย่างยิ่งในวาระโอกาสที่เราได้ทำบุญวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ปีพุทธศักราช 2569 พระเจ้าประสงค์ครูบาอาจารย์ที่ได้มาเจริญพุทธมนต์ร่วมเป็นสักขีพยานขออนุโมทนากุศลเจตนาของท่านเจ้าภาพตลอดถึงศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายที่มาประกอบกิจทำบุญในวันนี้ตั้งกาลนจิตอุทิศส่วนกุศลถวายแด่พระเดชพระคุณหลวงปู่ทองของเราตลอดถึงญาติมิตรพี่น้องวงวานที่ได้ลาละดับขันจากโลกนี้ไปให้ทุกท่านได้มีส่วนรับรู้ในการทำบุญสุนทานและก็ให้โชคให้ชัยให้เราทั้งหลายอยู่ดีมีชัยทุกท่านทุกคนโอกาสนี้ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณของพระสงฆ์บุญบารมีของครูบาอาจารย์มีครูบาเจ้าศรีวิชัยเป็นอาทิตลอดถึงหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองที่เราเคารพนับถือจงมาดลบันดาลให้เราและท่านทั้งหลายได้มีความสุขทางกายทางใจประกอบไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการคือมีอายุวันนะสุขภาระ
มีปฏิภาณธนสารสมบัติธรรมสารสมบัติทุกทิวาราตีการเหมือนกันทุกรูปทุกท่านทุกคนด้วยเถิดยะถาวาริวังหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวัสเมชตุสัพเพปุเรนตุสังฆปายันโทปนารโสยะธามะนิโชติรโสยะธาวิวาจันโตสัพพะโรโกสันตุมาเตภวะตุอันตรายโยสุขีกายโยโกภวะสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพโกวินาสันตุมาเตภวะตุอันตรายโยเกียเทคายโยโกภวะสัพพิติโยปัลโลอังโกวินาสันตุมาเตภวะตุอันตรายสุขียเทคายโยโกภวะอภิวาทนาสิสนิจจังโพธาปัจจายโนจัตตารโอมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะรังโสยติธรรมโมจะอายังทัสสิโตเปตานะโพชาจักตาลาภลัญจะภิกขุนามานุปเทนังตุมอิปุญญังปัสสุตังอนาปกันตินาตยาดุภาเวนรัตนาตยเตสัสสะกโรกะปยาเวราโสกาสันตุจุปัตอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตจยสิทธิธานังราพังโสทิงภะคยังพลังสิริอายุจวันโนจะโพกังบุตรจยัสสวะสัตวาสาจะอายุจะเชวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคารังอันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาสัทธาโสทิงภวันตุเตภวันตุสัพคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมาเบอนัสสัทธาโสทิงภวันตุเตตุสัพพมังคารังรักตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสสัทธาโสทิงภวันตุเตสาธุสาธุสาธุเชิญทุกท่านได้ตั้งจิตสงบสักกำหนึ่งเพื่อที่จะได้อุทิศบุญน้อมถวายเป็นกุศลอุทิศให้กับหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลอุทิศบุญให้กับหลวงพ่ออินผลอินทพโลและอุทิศบุญกุศลภายแผ่ไปถึงบรรพบุรุษญาติพี่น้องของเฮาคนดงรักกิ่วแก้วซึ่งท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ล่วงลับไปแล้วอุทิศบุญกุศลน้อมอุทิศพร้อมกันณบัดนี้
กราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ทุกรูปและอนุโมทนาศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านตอนนี้ไปตั้งอกตั้งใจวันตาน้อยพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลน้อมระลึกนึกถึงคุณของหลวงปู่เสมือนว่าหลวงปู่มานั่งเป็นประธานกับหมู่เฮาทั้งหลายทุกที่ทุกทางเน้อวันตามิพันเตสัพพังอาปะลาทังคามะทะเมเตมะญากะตังปุญญังสามินาอนุโมทิสามินากะตังปุญญังไมหังทาตพังสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิหันหน้าไปตั้งพระเจ้าประสงค์ที่เจริญชัยมงคลคาถาครูบาอาจารย์เชิญทุกท่านได้ตั้งอกตั้งใจวันตาน้อยขอขมาครูบาท่านอาจารย์วันตามิพันเตสัพพังอาปะลาทังคามะทะเมพันเตกัตตังปุญญังสามินาอนุโมทิตัพพังสามินาไมหังตาตพังสาธุสาธุอนุโมทามิอายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุสาธุสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงปีใหม่นี้ทุกคนเนอะสาธุจบพิธีกลับบ้านได้ญาติโยมทั้งหลายนะครับแจ้งไปยังรถนะครับที่มานำคณะสัทธานำพระสงฆ์มานะครับขอเงินท่านนั้นนะครับมารับส่งนะครับกับเข้ากันจีเนอร์ที่กองอำนวยการบอกว่าท่านอย่ามารถโดยสารหรือรถตู้นะครับเพื่อท่านไปกินกันต่างกันแล้วกันเนาะนะครับก็เลยโดยโทรไปก้อยแก้เนอร์นะครับต่างคณะสัทธาบ้านเฮาก็มีส่งกับเข้ากันจีเนอร์ท่านไว้กินกลางต่างนะครับแจ้งไปยังรถตู้รถรับพระสงฆ์รถคณะสัทธาที่มาจากต่างวัดต่างตำบลต่างอำเภอต่างจังหวัดตอนนี้ขอรบกวนโชเฟอร์ไปรับส้มและเข้ากันจีนที่กองอำนวยการนะครับโดยด่วนนะครับจะเฮือหนึ่งชุดถ้าเลยหัวโทนนะครับเลิกไปเปิดนะครับเลิกช่วงนี้ฟังเปิดเตื้อ นะครับวันนี้ในนามของคณะสัทธาบ้านโสมนามุเรนัยนะครับขอบคุณครับพี่น้องนะครับที่มาร่วมบุญกุศลวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านโดยนะครับบางท่านมาวันค่ำบางท่านมาเกินวันบอกว่าจะเป็นต่างพี่น้องนะครับในเบอร์ฝ่าแม่ชปการพี่น้องมาจากต่างจังหวัด
นะครับตั้งหลับปูนลำปางเชียงใหม่นะครับขอขอบคุณท่านนักตัวนะครับนอกขัดตกบกพร่องประการใดก็ขออภัยท่านตัวนะครับย้ำแห่งความเรื่องรถที่มากับพระสงฆ์หรือว่ารถมาจากหมู่วัดต่างตำบลต่างอำเภอต่างจังหวัดขอรบกวนโชเฟอร์ไปรับส้มกับข้าวกันจีนนะครับเพื่อนท่านไปกินกลางต่างนะครับเนาะรถเลยโดยโทรไปก่อนเนอะไปเปิดให้หน่อยนะครับรบกวนตัวนะครับ แม่บ้านครับฟังพี่เตือนเนอร์เอาช่วยกันร้อนนะครับเก็บถ้วยวานจานจรที่เลี้ยงส่งเลี้ยงคณะสภาส่วนป่อบ้านชรบก็รบกวนท่านสอนเก้าอี้ตัวเองนะครับแม่บ้านนะครับแม่บ้านเนอเจอการเก็บถ้วยวานจานจรตัวเองชรบป่อบ้านคนหนุ่มคนกำรบกวนท่านสอนเก้าอี้ตัวเองนะครับช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเนอชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาฟังธรรมะจากหลวงตาเสริมชีวาให้สุขสดใสยึดมั่นหลักธรรมคำสอนไว้ให้ขึ้นใจความดีรีบทำกันไว้หญิงชายอย่าได้นายนี้เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวาทำบุญด้วยจิตศรัทธาบุญพาให้เราสุขีจะทำการใดนำใช้ในสิ่งดีทำบุญให้ทานวันนี้ไม่มีใครว่าใครชังสมัยก่อนประทับใจปู่ย่าตายายวันพระไม่เคยเบื่อหน่ายจำได้ไม่ลืมสักครั้งเหตุใดวันนี้มีคนเข้าวัดน้อยจังอยากให้ก่อนอีกครั้งฝากความหวังกับคนรุ่นใหม่เชิญชวนทุกท่านเข้าวัดเข้าวารับศีลรับพรหลวงตาเสริมคุณค่าให้กับจิตใจกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญท่านใดที่จะเอาน้ำมนต์มาเอาทั้งเพเนอะน้ำมนต์เอาตั้งไว้หน้าศาลาเนี่ยเนาะหน้าศาลาหลวงพ่อเนอะหน้าศาลาหลวงพ่อเลยน้ำมนต์ไผ่ก็ได้เนอะแม่บ้านช่วยการถ้วยวันจันจรคนหนุ่มคนกำซ้อนโต๊ะเก้าอี้ตัว เรื่องนี้ไม่
ต้องอายใครว่างจากการงานเมื่อใดเชิญชวนท่านไปทำบุญกระทำความดีเรื่องนี้ไม่ต้องอายใครฝากเพลงเชิญชวนหญิงชายอย่าอายเรื่องการทำบุญ
ดดังลำน้ำที่ฟื้นภัยกันคงต้องช้ำแน่นอนต้องจอดเรือขอลาแม่กาดางามมองก่อนหลวงพ่อโสธรจงดลใจยอดชูเจ้าอยู่แห่งไหนอยู่ใกล้หรือไกลสุดภูได้ฟังเพลงร้องน้องจงชูที่จะคอยพะทูอยู่ที่บ้านประคองคนงามที่ตามพ่อปองน้องเจ้าดังเงาก็คอยปกป้องพ้องไทยเดินตามเจ้าหันมาทำยิ้มให้ดวงใจเหมือนดังโดนดีดกรีดชื่อตาหากลมเจ้าคงเหมือนดังคงมีติดตาเหมือนดังข้าติดฟังเตือนแก้มแดงเหมือนดังนองแพงนองเรือบ้านเรือนของเจ้านั้นอยู่ที่ใดโอ้นวลน้องขอจองตัวเจ้าอยากเป็นแฟนนุ่งเยาว์ได้หรือไม่จะส่งน้องถึงเรือนก็กลัวจะโดนไล่หวังว่าเจ้าหัวใจน้องคงไม่มี